และอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตะกี้เนาะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา6 นาฬิกาถึง7 นาฬิกาท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทครูบาเจ้าของรายการธรรมะจากยอดดอยนะก็ได้เข้ารายการมาพบมาปะอธิบายอาการที่ท่านอาจารย์ได้สร้างปรมีโดยการสร้างพระธาตุเจดีย์อยู่บนหม่อนดอยบอกก่อนชื่อดอยยังบอกฮู้แต่ตอนนี้ก็คือได้ประดิษฐานได้สร้างเจดีย์ที่งดงามองค์หนึ่งในพุทธศาสนาในพื้นที่ล้านนาทางเหนือของเฮาบนหม่อนดอยแห่งนี้คือชื่อว่าพระธาตุเจดีย์พุทธสีคีรีฉะนั้นหม่อนดอยแห่งนี้ก็จึงได้ชื่อเหมือนกับเจดีย์พระธาตุที่อยู่ประดิษฐานอยู่บนยอดดอยอันสูงสุดแห่งนี้สถายอดดอยหม่อนดอยพุทธสีคีรีเนอะเอามาแหมน้ำอุ่นน้ำเย็นสาธุสาธุสาธุโมซัมเบียงเนาะเป็นชื่อกาแฟเป็นหมู่บ้านเนาะนี่เนาะหมู่บ้านโมซัมเบียงลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโททุกปีได้นำกาแฟสดขึ้นมาเปิดโรงทานที่นี่เนอะศรัทธาอีแม่อีป่อครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ได้ขึ้นถึงเดินทางมาถึงที่บนยอดดอยแห่งนี้เรียบร้อยแล้วแวะเวียนเข้ามากาแฟสดรอท่านอยู่เนอะปกติเข้าไปใน7-11หรือว่าเข้าไปในอเมซอนเนาะกาแฟนี่ทดสอบกาแฟก็ตกอยู่แก้วหนึ่งเกือบจะ100 บาทนะแต่ที่นี่วันนี้ศรัทธาญาติโยมคุณภาพคับแก้วแต่ว่าราคานั้นเอาบุญอย่างเดียวเนอะเพราะเอามาเป็นโรงทานให้กับท่านอาจารย์ใหญ่เป็นบุญเป็นกุศลที่ลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างเนื้อสร้างตัวก็เพราะกรรมสั่งสอนคำแนะนำของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้ทำกาแฟซึ่งมีชื่อเสียงของตังบนดอยของเฮาโมซัมเบียงเนาะเป็นชื่อของกาแฟเป็นชื่อของหมู่บ้านของเปิ้นตุยมาจากแม่ลาน้อยเนาะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ได้ทำอาชีพนี้ได้ผลิตกาแฟได้ปลูกเองได้ทำเองได้จำหน่ายเองทุกอย่างทุกขั้นตอนกาแฟรับรองคุณภาพเนื้อสถาเพราะมีการนำไปประกวดแข่งขันกันที่จะได้มาตรฐานตอบทานไม้ถ้าจะมดมันดับเอง2 ครั้งแล้วทานไม้เนอะทานไม้มดหรือว่าเป็นยังไงพอมันมดไป2 รอบละเป็นเรื่องของไม้บ่ได้ต่ำสายเนอะไอเจพอหันมันออฟว่ะถ้าจะมดไฟ มดแหงไม้ก้านตู้เจ้าวันนี้กูจะคือเจ้าก้านไม้ไม่หมดครับสัญญาณก็คงจะขาดไปบางช่วงขอบคุณเนอะตั้งแผนกแสงสีเสียงเนาะแต่คืนก็ติดตั้งไฟเรียบร้อยให้แสงสว่างบริเวณงานแล้วก็ได้นำเครื่องเสียงชุดเล็กนี่ยังบ่ใจชุดใหญ่เถอะถ้าชุดใหญ่ของเปิ้นนี่อลังการงานสร้างตึมเนอะถ้ามีงานปล่อยหลวงนี่เอามาแน่นอนตอนนี้ก็ชุดเล็กนะควบคุมดำเนินการโดยทีมงานลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมจากปากทางเจริญดอยหล่อไอเจช่างเทคนิคของคลื่นสีขาวประจำสถานีวิทยุคลื่นสีขาวที่อำเภอดอยหล่อวัดปากทางเจริญก็ได้มาดูแลช่วยเหลืองานที่นี่เนอะแต่คืนก็มานั่งรับขี้ข้างอาตมาหันนั่งจัดรายการเจควบคุมอยู่ฟังอยู่นั่งรับด้วยกันหันเจนี่เป็นคนที่หุ่มเรื่องของการเผยแพร่โดยเฉพาะดูแลเรื่องเครื่องเสียงกา
ระบบการถ่ายทอดนี่สุดยอดเนอะศรัทธาเสียใจอยู่อย่างเดียวเวลาโทรนี่มันหับสายบ่ได้ของเจเจต้องโทรกลับนะมีอย่างเจเจมีอย่างครับคิดถึงมาได้วะกล้าคิดถึงเขาเสี่ยง3 บาทก่อนนะมันคือเขาโทรกลับทุกครั้งเลยนะศรัทธาเดี๋ยวจะปรับมันกำก่อนแต่ว่าล่นไปหาจิขี้ข้างเขานึกว่างูเอาเขียดมาแลกเหล้าอย่างอันตุลุงทองว่าเป็นเจเจวะเอาตังมา100เอาไปอย่างซื้อทานวะ ซื้อทานใส่ไม้อาจารย์นั่นน่ะจะได้อู้ไม้วะมันเก็บกาดทานเฮาเฟ้นเนาะก็เจเจเนี่ยเป็นคนดีศรัทธาเป็นคนที่มีน้ำใจครูบาอาจารย์พุ่นเวียงเป่าเปิ่นบ่ได้ออกอากาศโทรไปหาเฮาพุ่นว่าอาจารย์ติดต่อกำลังจะได้สัญญาณมานะวะจำเป็นต้องเช็คคือเปิ่นติดต่อคือเปิ่นเป็นคนที่เอาใจใส่สถานีคลื่นสีขาวของเฮามาโดยตลอดศรัทธาอนุโมทนาบุญกับเจเจวันนี้มาดูแลควบคุมนะเสียงต่างๆนี่ต้องเปิ่นเงียงหูฟังหันฟังนี่ไปปั๊บไปดูแลทั้งหมดเนี่ยขอบคุณเจเจโมซัมเรียงกาแฟเปิ่นบอกว่ากาแฟลวกไอ้หรอก็เผ่าพันธุ์เชื้อสายเดียวกันลูกหลานเฮาก็เป็นลวกคนหนึ่งเหมือนกันเชื้อสายของหมู่เฮาเนอะอันนี้โมซัมเรียงกาแฟจากบนดอยบนยอดดอยผลิตเองเป็นกาแฟอินทรีย์นะสถาเปิ่นบ่ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ใส่ยาผ่านมาตรฐานผ่านอย.ผลิตส่งต่างประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวเวลาขึ้นไปแอวบนดอยเปิ่นจะไปจิมกาแฟประทับใจก็สั่งออเดอร์ไปขายที่ บ้านที่เมืองของเปิ่นต่างประเทศในประเทศไทยตอนนี้ศรัทธาญาติโยมเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วพี่น้องตังจอมตองก็มาพี่น้องตังแม่แจ่มพี่น้องตังหลายที่เนอะกัลยาณิวัฒนานี่มาถึงตะคืนละแม่ลาน้อยก็มาถึงตะคืนแล้วเนาะปาศรัทธาญาติโยมจากลำปางมาแต่ว่าฝั่งไปจองที่นอนตังลุ่มปุ่นฝั่งไปนอนอย่างล่ำเหลืออีแม่ไปจองอย่างเตื้อโอ้บ่ได้ทันแล้วนี่ป้อมมีที่นอน ตอนยกชัดธาตุนั้นศรัทธาคนมานักศรัทธาปัตตะโรคนนอนตังลุ่มเนี่ยยัดกันยังแหลบป่ายังเปิ่นแหลบปะทูในเข่งแหลบกันนอนแหลบกันหั่นปัดโตตึงแม่ยิงปวดใจบางพ่องก็เปิดลงสีกลางฉะนันปันปื้นอยู่ตังลุ่มนะโยมแม่น้อยอินยาสีแม่เพนณลำปูนติดตามอาตมาขึ้นมาร่วมบุญกฐินของครูบาอาจารย์ที่บนดอยฝั่งไปจอง แจ้งว่าเจ้านี่รายงานแล้วเหรอโอ้เที่ยวนี้สบายอาจารย์นอนอยู่2 คนวะหมู่นั้นเปิ่นมีคนนอนวะโอ้เปิ่นมาตอนเจ้านี่แม่เปิ่นบ่ได้ฟังหยังแต่ตอนที่งานยกชัดพระธาตุนั้นจำเป็นต้องมาเตรียมงานกันมาช่วยงานครูบาอาจารย์เปิ่นถึงได้มานอนกันนี่นักเนาะศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาจากตั้งเมืองฝางตอนนั้นนะเมืองฝางก็มาตั้งเชียงใหม่ก็มีตั้งลำปูนก็นักก็หลายมานอนด้วยกันนี่โยมแม่จงดีเขานี่มา2-3กันรถตู้แต่เที่ยวนี้คืองานกฐินนี่มันตรงกันหลายวัดหลายว่าวันก่อนก็ไปทอดกฐิน300 กองที่พุทธมณฑลโยมแม่ญาติโยมตั้งหลายก็ป้ากันเดินทางมามันห่างกันบักกี่วันศรัทธาเมื่อวันที่8นี้ถ้าจะจวนเปิ่นขึ้นมาแหมก็จะลำบากโอ้กาใจตอนนี้บอกว่าจะเป็นกาหอมกฐินก็ปอนักปอหนาแล้วก็ซ้ำเรื่องของการเดินทางมีค่าใช้จ่ายการถการเรือต่างๆการถที่จะเดินทางก็ต้องรวมกันแชร์กันออกนะก็เลยว่าบ่เป็นหยังส่งจิตส่งใจมาหาครูบาอาจารย์เนาะตะกี้ก็โทรเข้ารายการมาหลายท่านหลายคนมีเยอะสถานที่ฟังรายการแล้วก็ส่งกำลังใจมาโดยบ่ได้โทรมาในรายการอย่างพี่น้องต่างเมืองฝางนี่จะฮู้กันดีโยมพี่น้องจากต่างปูนนะแม่มีชัยพินโยภาสเขาแม่สาธุอีแม่สาธุมาถึงแล้วจากไหนเอ่ยจากแม่โจ้ประมาณละห้วยโจจอมตองอ๋อห้วยโจเปิ่นอยู่ไกลอีแม่จากห้วยโจจอมตองพะเลิดก็ถึงแล้วอีแม่ว่าเนาะจากห้วยโจนี่เนอะห้วยโจจอมตองมาถึงแล้ว
ศรัทธาพี่น้องจากแม่ลาน้อยนะกาแฟลวนะกาแฟโมซัมเบรียงนะได้เดินทางมาบริการกาแฟสดตลอดงานบัลไลบัลเลิกเนอะอันนี้เตรียมวัตถุดิบมาเต็มที่พุ่นเอาศรัทธาเลิกกันพุ่นมูนี้จะได้เก็บของก๋วยเตี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วก็ตะกี้หันเปิ่นมาต้มน้ำตั้งแต่5 โมงป่าย6 โมงแล้วหมู่เฮาที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยดูแลตอนรับขับสู่ศรัทธาญาติโยมที่จะมาจากตังลุ่มถ้าจะใดก็กินข้าวกินปลากันเฮียก่อนก๋วยเตี๋ยวนี้เอาก่อนเปิ่นเลยเนอะเล่นน้ำเก้าไปเลยเพราะว่ากำเดียวถ้าคนตังลุ่มมาเฮาก็บัดตันแล้วเฮาจะดูแลด้านอื่นก็ฝากพี่น้องหมู่เฮาขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะโดยเฉพาะบ้านศรัทธาวัดพุทธศรีคีรีลูกหลานของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทตึงแม่ยิงตึงปวดใจแต่ว่านี่อิดกันเนอะศรัทธาที่นี่ศรัทธาเปิดมีอาชีพหลักในการทำการเกษตรบ่ค่อยจะมีเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นสักเท่าใดอย่างข้าวโพดนี่ถ้าเปิดมาฮับซื้อก็จะต้องหีบในการเก็บเนาะเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตไปงานไปการที่ไหนก็บ่ค่อยได้ไปกันแล้วเปิดเอามือกันศรัทธาวันนี้ให้นี่วันนี้ให้นี่วันนี้ให้นี่บ่มีเวลาว่างท่านอาจารย์นี่มาเตรียมงานที่จะต้อนรับคณะกฐินจัดสถานที่ตะวานี่บัดได้เนอะศรัทธา อาจารย์ว่าตันบ่ตันบ่หัวอีหรอแต่ว่าติหันอยู่นี่ก็คือ100%เรียบร้อยเนาะสถานที่ต่างๆที่ท่านอาจารย์ได้จัดเตรียมนี่เรียบร้อยหมดแล้วศรัทธาบอกว่าจะเป็นศาลาเป็นซุ้มเป็นอะไรอย่างต่างๆที่จะทำให้โรงทานเพิ่นเอาของมาจัดมาวางไว้ก็เรียบร้อยหมดแล้วฉะนั้นศรัทธาบ่ต้องเป็นห่วงโอเคครับศรัทธาพี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเนอะเรียบร้อยหมดแล้วเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวเจเปิดเพลงไว้สักกรรมศรัทธาทางบ้านฟังเพลงรอไปก่อนเนอะอาจารย์นิมนต์ว่าไปฉันเจ้าก่อนอีหรอบอกศรัทธาฉันบอกศรัทธากิน ตู้เจ้าต้องไปฉันก่อนนะไปฉันเรียบร้อยก็เดียวเผื่อตั้งรุ่มเปิ่นขึ้นมาก็จะได้บ่มีปัญหาเนาะศรัทธาเปิ่นมาก็จะได้เต็มที่ได้ได้จากันที่นี่ตอนนี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้เดินทางมาจากปากกลางเจริญแล้วก็ตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนพิธีกรลักษณ์นะหรือว่าโฆษกเก้าของงานในวันนี้ก็กำลังเดินทางมาอาตมาเป็นน้องนุ่งสุงซองมาเตรียมงานรอครูบาอาจารย์แล้วเจเปิดเพลงรอไปก่อนเนาะเจริญพรวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสมเด็จจอมมุนีชินสีมหิดสอนชนะพรหมบินทรชื่อว่าท้าวพระกาพรหมรุ่งฤทธิ์สิทธิเดชเรื่องพระเวทวิเศษสมสู้รบพระโคดมเอกอุดมไตรโลกาดังหิ่งห้อยที่ด้อยแสงมาขันแข่งพระสุริยาต้องย่อยยับอัปปราเป็นเพียงแท้อย่างแน่นอนสมเด็จพระพุทธทรงชนะและสั่งสอนด้วยญาณคาถาพรของสมเด็จพระศาสดาขอชัยมงคลจงเกิดผลสมปรารถนาแก่ท่านด้วยเดชานุภาพชัยมุนินทรเอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนสารเตมทันติปานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธินามัยยนโรสปัญโย
สริญอัญเชิญมา ผู้ใดได้สวดฟังนอนหรือนั่งภาวนาระลึกถึงพระคาถาเป็นประจำทุกวันวานผู้นั้นจะเปลืองทุกข์มีแต่สุขเกษมสารปลอดศัตรูหมู่ภัยพานและกำจัดอันตราย ผู้ที่มีปัญญาภาวนาสาธยาย จะมีใจถึงสุดคือนิพพาน มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังพระผู้มีพระภาคมากด้วยพระกรุณาหวังสุขชาวประชาสรรพสัตว์ทั่วสากลบำเพ็ญบารมีอเนกมีมากเหลือล้นลำบากตรากตรำทนเนิ่นนานพ้นจะประมาณสิ้นสีอสงไขยยิ่งกำไรแสนกับการบรรลุโพธิญาณตรัสรู้สัจธรรมมรรคผลอันสูงสุดเป็นพระพุทธผู้เลิศล้ำโปรดสัตว์ตรัสแนะนำให้กระทำคุณความดี เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันตัวปัวทิยามูเลสักยานางนันทิวัฒโนสัจวาจาดังกล่าวมาข้างต้นนี้ชัยมงคลจงเกิดมีแก่ท่านนี้โดยเร็วพลันพระองค์ทรงมีชัยณภายใต้ต้นโพนั้นเจริญสุขหฤหันแก่สากยะประดามีวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอัปปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเลขอท่านจงชนะดังองค์พระชินสีมีชัยมารไพรีณแท่นที่ใต้ต้นโพไม่มีใครได้ชนะดุจดังองค์พระพุทโธบารมียิ่งพินโยเหนือแผ่นพื้นปฐพีพิเศษเกสาพระพุทธานังอาคาปะโตปโมทเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปะปาตังสุหุติตังได้พุทธาพิเศษเป็นองค์เอกชินสียอดยิ่งจอมมุนีบรรดามีแต่ก่อนมาพระองค์ทรงเบิกบานโปรดประทานพระศาสนาพระสงฆ์ทรงสืบมาตราบเข้าถึงปัจจุบันเป็นฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีมีครบครัน
กลางคืนและกลางวันดีด้วยกันดังกล่าวมา สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตถังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพัตตเถปทักขิเนและยามดีมงคลศรีศาสนากราบไหว้ให้ทักษิณาในพระสงฆ์ทรงคุณดี กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนำวิธี บูชาพรหมจารีประเสริฐสีทุกประการพระธรรมประทักษิณเวียนขวาสินตติยวานเคารพแบบโบราณได้รักษาประเพณีทำแล้วผ่องแผ้วจิตบุญสำริดพิสิทธิ์สีสุภผลมงคลดีสมใจหวังดังต้องการภวตุสัพพมังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภะวันตุเตสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารอภิบาลทุกทิวาและราตรีอานุภาพพระพุทธจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทินขอสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารถวยเทพอภิบาลทุกทิพาและราตรีอานุภาพพระธรรมจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทินขอสัพพมงคลชื่นกมลเกษมสารถวยเทพอภิบาลทุกทิพาและราตรีอานุภาพพระสังฆจงชนะหมู่ภัยรีขอสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านเทินากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายมิต้องใช้สายธนูกำราบ
ราบศัตรูทั้งหมู่มารและเสนา ดื่มดำอมฤตรสจะตุบทยอดศาสนาอริยสัจจะทำมาทรงแกล้วกล้ากว่าปวงชน ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา28 พระองค์มีพระชินสีสืบนุสนตันห้างก่อนเป็นต้นยิ่งใหญ่พ้นพระมุนีเชิญเสด็จพระพุทธาประมวลมาทั้งหมดมีประทับจอมกระหม่อมนี้รักษาศีสถาพรสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทาวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสัพพะคุณากโรเชิญเสด็จพระพุทธเนื้อศีรษะสโมสรพระธรรมลำบวรสนิทนอนณดวงตาพระสงฆ์ทรงพระคุณเกื้อการุณมากหนักหนาสถิตชูฮัลโหลสวงอกข้าอยู่รักษากับนมัสการพระประธานนะเมื่อพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับวันนี้วันที่10 ตุลาเป็นวันทอดกฐินสามัคคีของวัดพระธาตุพุทธศรีคีรีนะครับคณะศรัทธาก็ทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะครับคณะศรัทธาที่ประสงค์ที่จะบริจาคสมทบทุนการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ก็มาที่กองอำนวยการที่ผมอยู่ที่นี่นะครับคณะศรัทธาปริญญาลาบัวตีเนาะกว่าช่วยบาคณะศรัทธาลาจีเนาะละแฮเตสิญาตลอดตักแลที่ว่ากันนี้กว่าช่วยกุเนาะบาคาเลตลอดตักแลแล้วตาฮาลอกดีกดานเมติสิญาได้แต่ออกุเนาะตาฮาลอเนี่ยโอ้โหแต่ก็ยังบรรยากาศเรก็เตอร์ลอเนาะลาปูคีตนิคินีเนี่ยแต่จูกันเนี่ยที่ด้านนอกมีอันแต่ก็ยังกว่าอะไรไปเลยเนี่ยดูพลายก็วอกลอกว่ามุขก็ที่พลาก็วอกลอเราเนาะวันนี้บรรยากาศดีมากฟ้าเป็นใจให้กับพวกเราที่ทำที่มาทำบุญทอดกฐินสามัคคีแม่น้อยใส่ซองก่อนครับใส่ก่อนย้อนเลยครับย้อนเลยครับเอาลูกย้อนเลยตั้งจิตอธิษฐานดีๆได้อกุศลเยอะได้กุศลเยอะเชิญครับเชิญจู้ๆเนี่ยครับ
อ๋อแม่น้อยห้วยโจ้ครับแม่น้อยห้วยโจ้ร่วมทำบุญสมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดพระพุทธศรีคีรีติลดินิเซกเลยเหรอได้หรอกอะอ๋อน้องสาธุร่วมทำบุญสมทบทุนการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดพุทธศรีคีรี300 บาทน้องสาธุเป็นบุตรพ่อมึงพ่อค่ะเป็นลูกสาวของพ่อหนานชิเนาะครับเนาะมาร่วมทำบุญสมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดพุทธศรีคีรี300 บาทขออนุโมทนาสาธุคณะสัตยาที่มาจากที่กายเนาะจะเล่าให้ฟังว่าวัน2 วันหลายวันแล้วไม่ใช่วัน2 วันเป็นร่วมอาทิตย์ปุ่นอะมืดแล้วก็ฝนมาตลอดพอตั้งใดก็บหารวันนี้ก็เป็นวันที่แดดออกเป็นวันแรกของที่นี่นะครับฟ้าสดใสนักเยอะเราก็สามารถที่จะมองทิวทัศน์แถววัดได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับบอกว่าภูเขาบอกว่าบ้านเรือนของคณะสัตยาที่อยู่ใกล้ๆวัดนี่ก็สามารถพอหารได้กู้บ้านเลยเพราะว่าพระธาตุพุทธศรีคีรีนี่อยู่เนินที่สูงกว่าบ้านเรือนของคณะสัตยานะครับกุปีคณะสัตยาจะมานักปีนี้ก็บ่แน่ใจว่าจะนักเหมือนกุปีก็ยังบ่แน่ใจเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีฝนฟ้าที่ตกลงมาอย่างที่ว่ามืดฟ้ามัวดินเลยนะครับนอเขาก็บ่สามารถที่จะบอกกึดเลยนะครับว่าจะมีแดดออกในวันนี้นะครับก็นัดจ่ายกันอยู่พอสมควรว่าคณะสัตยาที่จะมาร่วมทำบุญกันในวันนี้นี่จะโดนฝนแต่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยฟ้าเป่งก็โล่งแดดออกตั้งแต่เช้าเลยนะครับคณะสัตยาที่กายก็ยังมาบ่ถึงเรื่องนะครับเนาะก็คาดว่าจะมานัดอย่างกุปีนั่นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันกฐินในวันนี้ที่วัดที่นี้และก็ที่อื่นอาจจะโจรกันโดยแล้วก็คณะสัตยาอาจจะมาน้อยเหลือกุปีกาอย่างใดก็บ่แน่ใจเตื้อนนะครับเนาะแต่ที่แน่ๆก็มาแน่ก็นักพอสมควรแน่นอนละนะครับเนาะคณะสัตยาที่มาจากที่อื่นที่ว่าจะต้องการทำบุญสมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดพุทธศรีคีรีถ้าบอกที่ยังบอกเคยมาที่บอกฮู้ว่าจะต้องการที่จะบริจาคจตุปัจจัยที่จะสมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ก็มาที่กองอำนวยการที่ผมกำลังอู้อยู่นี่ครับนะตู้บริจาคก็มีที่นี่นะครับก็เรียนเชิญคณะสัตยาทุกท่านที่มีจิตศรัทธาที่จะร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดพุทธศรีคีรีในวันนี้ก็มาร่วมบริจาคที่ผม
กำลังอู้อยู่ที่นี่นะครับเนาะชื่อเนี่ยครับ แม่ทำบา ฮะ แม่ทำบา อ๋อแม่คำปาหุยโจครับเอาครับหย่อนเลยครับแม่คำมาอ๋อแม่คำมาไม่ใช่แม่คำปาขอโทษโดยอู้ผิด ชรบหรืออากว่าแชร์คณะสถาคีเนาะแล้วนี้กว่าแชร์บาคีละคอบาก็เลยรถเนี่ยเกิดภาราญาเนาะเด้อกว่าแชร์บาคีรถรับส่งคณะสถาก็มีอยู่นะครับถ้าคณะสถามานักๆแล้วก็รถที่จะขึ้นมาทางที่นี่หมดนี่ก็คาดว่าอาจจะบ่มีที่แต่ว่ารถต่างบ้านใกล้เฮือนเคียงนี่ก็มีบริการขึ้นมามาขึ้นมารับส่งที่นี่นะครับก็รถสุดตัวก็จอดไว้ทางลุ่มมีชรบคอยดูแลอยู่จะแนะนำคณะสถาที่มาไก่ที่ยังบอกหูที่ดีก็ถามที่ชรบก็เฝ้ารออยู่ที่ตังลุ่มฮั่นละก็จะแนะนำก็จะหารถขึ้นส่งนะครับมีหลายการอยู่จะมีป้ายเขียนติดไว้ข้างรถหรือว่าหลังรถนั่นนะว่ารถรับส่งนี่นะครับเนาะจะเจ้าจะอีไผ่ที่มักกาแฟก็มีคณะสถาต่างบ้านอะไรอย่างก็มากินที่นี่ได้ครับมีบริการกาแฟสดกาแฟที่บ่มีการผสมน้ำตาลบ่มีอะไรอย่างก็ผสม Coffee Mate กาแฟสดๆเลยมีบริการนึงคณะสถามาชิมมากินการยังบ่อ่านเลยนะครับมีนักเดือดแล้วผมก็กินมาเรียบร้อยแล้วลามคันนาด
คณะสถาที่มาจากที่อื่นที่กายนะครับเนาะผมขอประชาสัมพันธ์ให้กับคณะสถานเนาะถ้าจะปล่อยทุกข์อย่างมื้อนี้ก็มีห้องน้ำทางข้างศาลาสีเขียวเนาะหลังคาสีเขียวเนี่ยถึงซ้ายถึงขวามีครับแต่สำหรับคณะสถานที่แวะเข้าไปเข้าไปชมพระธาตุกับห้องน้ำห้องท่ากับหลังวัดพระธาตุเจดีย์ก็มีนะครับนี่ก็ขอประชามสัมพันธ์ให้กับคณะสถานที่มาที่อื่นที่กายที่ยังบ่เคยมากับหูไว้โดยว่าห้องน้ำห้องท่าก็มีพร้อมสำหรับคณะสถาที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับตั้งเลยครับตั้งตรงไหนได้ที่นี่ก็ได้ได้ครับได้ครับโอ้ยโจจอมตองก็มากันหลายคนนะครับ3 ลำรถก่อนโอ้อนุโมทนาสาธุครับครับเอาที่ดอกนี่หมองามดียาวมียาวกับครับเนาะตั้งเพก็มีอยู่จากเนี่ยครับเดี๋ยวเปิ้นก็จะแห่แวดครับแวดพระธาตุแล้วก็มาครับโอ้แต่ว่าฝนตกกับที่บ้านน่ะอ๋อวันก่อนครับแต่ที่นี่ก็เหมือนกันฝนก็หายุตัวแต่บ่มีแดดเตื้อวันนี้อากาศดีอ๋อครับครับเนาะได้สาธุครับเขียนเรียบร้อยนะครับเนาะแม่เขียนซองที่นี่ก็มีนะครับไผ่ที่ต้องการซองก็ใส่ซองก็ได้ครับซองมีเปลือกวันนี้มีแดดอากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเข้าช่วงหน้าหนาวพอดีเท่าที่ผมพอพยากรณ์อากาศประกาศไว้ว่าปีนี้จะหนาวเมินเหลือกุปีว่ะจะหนาวแต่นี่ธันวากับมกราเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาละความเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาคลุมภาคเหนือแล้วภาคอีสานจะเริ่มหนาวเข้ามาดิกะไปเดียว
แบงค์แบงค์ซาวเนี่ยจะหรือก็เดือดบ้าหรอเนาะตัวดีแต่คันนี้เนี่ยกว่าอันนี้ค่ะก็มีคณะสถาปนิกแล้วปกตินี่เขาเลยเสียเจนเนาะอีกค่ะโอ้ยโอ้ยเอ็ดโตเว้ยนี่คนเลยเราวะนี่บะแม่คนเลยตีโทรพายคนเลยเกี่ยพัดอัวก็ตีก็อัวลาตีลาตีตีตีดาก็ดาลาเลยเนาะกว่าเลยก็จานนี้ตีอาเซตีจกาเซนี่ค่ะจะจำเป็นบาดเราอุปเลยตีเป็นเนื้อเสเลยหรอแล้วแต่จิตศรัทธาเนาะกฐินมันต้นกฐินมีหลายต้นเพิ่นถามว่าจะต้องใส่ให้ครบกุต้นกาบ่จะเป็นครับ แล้วแต่จิตศรัทธาจะร่วมทำบุญเสียบต้นกฐินต้นเดียวก็ได้2ต้นก็ได้3ต้นก็ได้จะเสียบกุต้นก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาของคณะศรัทธาแต่ละคนเดี๋ยวคือทุบบันนี้เนี่ยสุรเชษปาแนวเลยเนี่ยสุรเชษปาเกเรที่หมอนี่ไม่น่าหูโอ้บ่เป็นหยังครับฮะเอาเมียแค่นี้แต่ก็คณะศรัทธาก็คนแลพี่ในเจเนี่ยอุปเลตอะไรอากีคนแลเชปาเอาเมียเขาจะอะไรเขาจะต่อได้กี่โอเคใช้ข้อสิกเลยหรอgara-gara lo balik ke Mabu Sekota Ciaนี่มาบูสกอเลยอีถูกก็เตะเราเดียกู้ก็ถูกเซกันแล้วเนาะไปกันต่อพระต้นกะทินิวก็บ่ครบต้นกับบ่เป็นหยังนะครับเนาะถ้าครบก็ซ้ำดีนะครับเนาะแล้วแต่จิตศรัทธาของคณะศรัทธาแต่ละคนที่จะร่วมทำบุญนะครับบ่ต้องไปฝืนความรู้สึกพอใจที่จะทำบุญเท่าใดกับตาอ่านอยู่ที่เฮาการประมาณเฮาก็ต้องประมาณตัวกล่าวนะบ่ได้บังคับการทำบุญพอใจที่จะทำบุญ10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาทได้หมดบ่กำหนดว่าจะต้องทำตาอันตะอีนะครับพระพุทธศาสนาเปิ้นบ่ได้บังคับการทำบุญมันอยู่ที่จ่ายของคณะศรัทธาแต่ละคนพึงพอจ่ายเท่าใดก็ตาอ่านแต่ที่แน่ๆก็คือทำบุญแล้วได้บุญกันกู้คนนะครับเนาะยืนบ่ไหวก็มานั่งที่นี่ครับ ที่นั่งมีว่างกันเลอะครับ
ถ้าจะเดี๋ยวผมไม่แน่ใจท่านอาจารย์เปิ้นจะทำพิธีกันกี่โมงครับท่านอาจารย์คณะสถานเปิ้นถามบ่ได้ยินครับอ๋อบ่ายโมงครับคิดจิตเดี๋ยวปึ๊กเลยจ้าเลยท่านอาจารย์อาจารย์บ่ายโมงครับทำพิธีบ่ายโมงทางครับอันนี้คณะสถานเปิ้นจะแลกอันนี้ครับเอาครับ จ้าสาธุโอ้โคศกบ้านเฮาม่วนดีนะเปิ้นอู้ภาษาเปิ้นด้วยภาษาเฮาปอนน้อยนั่นนะเป็นน้อยนะนี่นะเป็นปอนักเป็นน้อยมาเพนเด้อไข่มาเอิ้นหาอาจารย์สมชาติอยู่ตังใดอยู่นี่แล้วไปไอเอาต้นมาเฮาต้นเราปอน้อยเอาต้นมาเฮาต้นเฮาจะปักก่อนขอต้นสีเหลืองนี่บ่สีนี้อีแม่ปักต้นเนอะจะปักต้นโดยอันนี้ต้นยึดเป็นต้นลำปางก่อนใครจะปักโดยลำปางมาเพะ ศรัทธาญาติโยมฝากสตังมา อาจารย์หอมฮือแม่จิมเนอะหอมฮือแม่จิมเนอะแล้วอย่างใดนี่หอมตั้งอากาศนี่แปะวะแปะตั้งอากาศให้อาจารย์สมชาติหอมก่อนช่วยกะอีแม่นั่นจะปักให้ตัวอีแม่จะปักให้ตัวเนอะอีแม่เอาตังออก1,000 บาทปักต้นแหลกเลยใบแหลกโยมแม่มีก็แบ่งปันเอาแบ่งปัน1 ใบไปหิวกะอีทใส่กันกะไปอีทใส่กันปุ้นถ้าหิวก็ไปกินนั่นก๋วยเตี๋ยวปุ้นเนอะศรัทธาญาติโยมเพิ่นฝากหายฝากหอมมาเนอะจดจื่อผ่องบ่จดจื่อผ่องศรัทธามันตันแต่ว่าเอาหอมเติมหอมเผื่อศรัทธาไปเอาแบงค์500 2 ใบเนอะใครมันต้องถามนะว่าอันหอมเพื่อแม่แล้วยังบัดเดี๋ยวนี้ล่ำตีหอมไปล่ะล่ำตีฮับมาแล้วเนี่ยหมูหูกับล่ำมาแล้วพี่น้องอีแม่พี่น้องบ้านห้วยบ้านโจห้วยโจมา3 กันรถนะมา3 กันรถอุ้ยอายุ94 ปีอุ้ยอย่างก็อุ้ยเป่งเนี่ยแข็งแรงอยู่นะโอ้สาธุอุ้ยเป่งต้องมาฉลองด้วยกันนะปีหน้าปลายปีถ้าจะตันอยู่เดี๋ยวถ้าเขาถูกหวยถ้าจะเลี้ยวแหมหน่อยเดี๋ยวถ้าถูกหวยงวดนี้นี่ก็จะเฮงสลาละ เขาไขแล้วก้นมาอ่านวันที่24ตายละเห็มได้มา24ตายละเนี่ยได้มานี่ปักคิดลงหลังคาหัวลงวะตกหลังคาน่ะ4 เมตรขึ้นไปอันเพี้ยวหลังคามันอุกเปิ่นจะมีกระถินหลังคามีกระขี้เงียขึ้นไปถูลงกระถินวันที่8ที่ผ่านมาละอันเปิ่นว่าตาอันตีนมันอันตามันอยู่กับตีนวะอันตีนเตียวไปอย่างเอ็นอันนี้ย่ำไม่อันนี้ย่ำมันกระเบื้องบ่มลงไปบนเอาหัวปุ่งลงหยอกบอกไฟพ่อมลงไปปุ่นดีว่าจากเส้นน้อยเดียวก้องแขนนี่ไว้อีแม่ก้อนมาอันได้ยินกระจืออันน่ะเสียงบ่ได้ยินละเนาะน่าก็เลยเห่งจะอันปล่อยหลวงเร็วๆนี่ ถ้าตกแหมจะถ้าเรียบร้อยไปแล้วเทวดาเปิ่นขี้ข้านครับนะไผ่จะปักต้นโดยพี่น้องลำปางเนาะเดี๋ยวได้100,000 ปลายปันปะ2,000 ปลายแล้วนี่มาอีแม่ไหนแต่กี้จะปักโดยไหนมาเลยแม่น้อยอินยาสีกับแม่อันเพ็ญเนอะเดี๋ยวมาปักด้วยกันด้วยเนาะศรัทธาญาติโยมติฝากหอมทุกบาททุกสตางค์เนอะอาตมาเอามาปักต้นให้แล้วเดี๋ยวจะเขียนเจอแห่ญาติธรรมญาติโยมคลื่นสีขาวร่วมบุญกับพระมหาสมชาติชาตปัญโยรายการสารธรรมยามค่ำตะกี้มีคนถามมาว่าอันกฐินเปิ่นจะตอดกี่โมงเนอะศรัทธาบ่ายโมงถ้าจะเอาตอนเจ้านี่มันจะชุกละหุกกับครูบาอาจารย์ที่เปิ่นเดินทาง บางห้องก็เดินทางมาจากต่างลุ่มเนอะปักต้นได้เลยแม่อธิษฐานเลยแม่ต้นอยู่นี่เนอะต้นเฮาอยู่นี่แม่โอ้ปักปุ่นก็แล้วไปห้อมหัน
ปักเห็นไหมบ่เอาลำไยคอเขาจะแห้งเอาไปเก็บไปหน้ากากกินได้ตอนเจ้านี่เดี๋ยวคอมีเสียงนะโอ้ปักโดยลำปางขอให้ถูกหวยรางวัลที่1เนอะถ้าปักซาวให้ได้2 ล้านถ้าปักซาวให้ได้2 ล้านเนี่ยไฟจะปักโดยมาเลยพวกปักต้นอื่นโดยเนอะสถาต้นอื่นปักต้นใดก็ได้ขอลดเสียงเสียงไอเจบ่อยู่นี่ก็ลดเสียงไม่ลงสักหน่อยเสียงมันจะลู่หอนวิดยินดีต้อนรับกับศรัทธาญาติโยมอีแม่อีปอทุกท่านทุกคนพี่น้องห้วยโจพี่น้องแม่ลาน้อยพี่น้องแม่ม่อนแจมพี่น้องตังใดแห่มหลายตีหลายแห่งเนอะบ้านห้วยโทกห้วยละบ้านโทกหัวจ้างพี่น้องตังเถินมาถึงแล้วก็บ้านเดียวกันเนอะเถินถ้าจะมาถึงแล้วไผ่มาถึงอยากกาแฟสดแต่เจ้าอาจารย์สมชาติโฆษณากาแฟสดว่าล้ำอีหลักลองไปดูเลยถ้าบัดเจียเนอะเป็นกาแฟสดโมซัมเรียงเป็นลูกศิษย์ลูกหาศิษย์กลกุติของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเปิ่นประกอบธุรกิจทางด้านของกาแฟของเปิ่นนี้ศรัทธาญาติโยมรับรองคุณภาพเพราะว่าผ่านมาตรฐานตั้งการของอย.เนาะของอย.เพ่อีป่อสิงคำมาเพ่ป่อสิงคำมาซ้อหามหาสมชาติตนได้วะ ไปหันใส่อ้วนอึ่งปึงแบบใจกล้าอีโลมหาสมชาติเปิ้นนุ่มอยู่นะเสียงเปิ้นม้วนนี่เราในวิทยุมาหันตัวจริงอันนี้ใจก้ำใจบ่ใจติ๊กอีปอปักนี่ต้นเฮานี่เนอะปอเนอะต้นนี้มาปักนี่ปอสิงคำบันสับแพรกจอมตองของเฮานี่ฟังรายการวิทยุบ่มีโทรศัพท์โทรวันนี้คืนมาโดยเสียงมาพอหน้าเหี่ยกำลอยนะเป็นพี่อ้ายเฮาไป4 ปีอีปอ65เนอะเฮานี่16 ปี เฮา16 ปีเอานั่งอีแม่นั่งแต่เฮาหนาวไปเลยเฮายืนเอาอีแม่จะหอมนี่ได้ยินเพิ่นว่าสาวได้2 ล้านกะสาธุอีปอบุญรักษาอันนี้คนลำปางหลังคาขอปังหูปันหายน่ะหายแล้วบัดเดียววันที่15สาธุขอบคุณปอสิงอายุว่าล่าสุด100 ปีเด้อสาธุถ้าจะถึงโยก้าถ้ำขึ้นหลังคาไปขึ้นอ่ะมันได้แต่โหแล้วบ่ขึ้นก็มีไผยะนะนะขอบคุณปอสิงคำนักเนอะขอบคุณหลายปักนะไม่ตั้งหน้านี่ก็ได้ไอ้แม่หน้าเฮานี่เดี๋ยวเขียนจืดติดเดี๋ยวให้ไอ้เบิ่มเขียนจืดติดจิมเอาปากกาเมจิกให้อาจารย์ก็ได้ไอ้เบิ่มเดชาเนอะพระมหาสมชาติชาตะปัญโยพร้อมกับญาติธรรมคลื่นสีขาวไผ่ปักโดยพี่น้องลำปางปักซาวได้2 ล้านแต่ว่าต้องไปซื้อหวยแหม100นะใบละ100นะชื่อหวยกำเพราะว่าปักซาวนี่จะถูกหวยรางวัลที่1แม่อุ้ยจะได้ไปย้อมผมนี่มันสีขาวหมดเนี่ยย้อมผมขาวหมดเนี่ยคนอายุยืนเนอะไผ่จะปักโดยปักเนอะปักซาวได้2 ล้านเนอะกะบุญกะถินไปวัดละ30เนาะ2 วัดเนาะสาธุนะป้อนะป้อสิงคำดีใจขนาดป้ากันวันนี้เนอะคำนี้ตังวิทยุจะหาว่าป้อสิงคำอยู่ตังได้วันนี้ขจายเนอะขจายฟังสาธุป้อสิงคำแม่น้อยอันนี้เปิ่นหอม2 วัดละ30เนอะวัดแม่ไทยกับวัดผาแมววัดแม่ไทยกับวัดผาแมวเอาเก็บไว้ให้จิมเขียนไว้ให้ปอสิงคำสมจิตอินทรวิจิต100ปักแล้วนี่ไผ่แหมแม่บนเตชะนันแม่คิมเดชานิวันติเรียบร้อยแล้วปักเฮือแล้วเนอะอนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้าน
ศาลาเหมือนนายทรงวุฒิความแก้วคำพร้อมครอบครัวอ้าวปักเลยน้องเอาอันกระดาษ A4 มาเขียนติดครับพระมหาสมชาติชาตปัญโยพร้อมขึ้นสีขาวสัตยาโยมแม่อุ้ยโอ้แม่อุ้ยแบ่งปันไปจกออกเตอร์นะระวังตกนะอุ้ยอยู่บ้านแม่โจกะห้วยโจโอ้ห้วยโจมจะแม่โจโลห้วยโจห้วยโทกห้วยละห้วยโจจอมตองนี่เนาะแม่เนาะจังฟังเลยกันได้ยินก็ล่ะมหาสมชาติหู้จักอยู่กะฮะแต่มหู้จักกันแต่เนาะโอ้ยแม่โทมจ้ะนั่นได้2 ล้านมันไปไหนฮะเข้าตีอาจารย์นี่มดศรัทธาปักตรงใดก็ได้ถ้าปักของเขานักเขาก็จะมีกำลังใจหน่อยกันเนาะเนอะศรัทธาพี่น้องแขกผู้มีเกียรติญาติโยมทุกท่านทุกคนขึ้นมาบนดอยนี้นะก็ขอใจเสียงประชาสัมพันธ์ที่นี่ยินดีต้อนรับกับเฒ่าแก่อีป่ออีแม่ทุกท่านทุกคนกฐินที่พุทธศรีคีรีที่นี่อยู่ปัจจัยของใกล้เนาะห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่หลายกิโลแล้วก็ขึ้นมาบนดอยนี่10 กว่ากิโลนี่ปตทใจเวลาเป็น30 นาทีกว่าจะมาถึงที่นี่แต่ว่าก็ปัจจัยอุปสรรคสำหรับศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจขึ้นมาโอ้ยมอนรวมกับมหาสมชาตินี่สาวได้2 ล้านนี่สาวได้2 ล้านเอาปักเลยมหาสมชาติลำปางเนื้อสาธุแม่อุ้ยมอนปักนี้เอาปักเลยอยู่ตั้งหลายแพ่อุ้ยมอนเอาอุ้ยมอนจะได้อายุยืนแล้วเอาปักโดยการอุ้ยมอนได้เป็น10 ล้านเบิ่งกันได้เป็น300ก่อนนะเอาเลยไอ้แม่เอากี่ล้านก็เดี๋ยวจะไปเริ่มเชื่อหวยนะ แม่ปักคือล่ะแม่ย่าน้อยอียาสีปักคือมอนครับมอนเจ็บมือโอ้อนุโมทนาบุญเนอะชัยยาสิทธิท่านังลาพังสดถิงพระขยังสุขังแพะของอุ้ยมอนอยู่แพะแม่อุ้ยแม่อยู่ลายแพะแม่มาลายแพะศรัทธาห้วยโจดูต้องใส่ซองเขียนจดหมายใส่ซองเรียบร้อยเนี่ยบนขนาดนะสาธุเนอแม่เนอพี่น้องห้วยโจนะวันนี้ปีนี้วันที่16นี้เนอะรางวัลที่1จะออกที่บ้านห้วยโจเนอะบอกว่าคนใดพอหน้านี่นะพอหน้าอิ่มบุญถ้าจะสักคนอะดิ้มดีจะตรงอุ้ยหมอนเป้งนี่ดิ้มดีอุ้ยหมอนเป้งจะได้นะเนอะถ้าอุ้ยหมอนเป้งได้นี่ถาดแล้วเลี้ยวผมหน่อยอุ้ยบอนไปอธิษฐานได้กี้จะปั่นเกิงอีลูกเนาะปั่นกับพระธาตุเกิง1มาเดี๋ยวนิดได้นะถ้าได้รางวัลที่1สักนี่เนี่ยป๊บบ่เนี่ยอย่างละจะให้อาจารย์ไปฮับเอาคนเดียวให้อาจารย์ไปฮับเอาเลยเขาเหมาจะแล้วพระธาตุในกรรมละเนาะอยากจะปล่อยหลวงเร็วๆซะนะปล่อยหลวงประมาณถ้าบ่พิษเป้าหมายเนาะถ้าศาลาเปิ่นทำงานตามที่ได้อูจากันไว้ก็จะเสร็จประมาณปลายปีถ้าปลายปีเสร็จก็จะได้ปล่อยหลวงกันนั่นน่ะถ้าไปปุ้นก็จะให้อาจารย์วรรณชัยไปฮับเอาไปขึ้นคนเดียวเลยจดเลยถ้าอาจารย์สมชาติถูกรางวัลที่1ให้อาจารย์วรรณชัยไปฮับเอาใบไปขึ้นคนเดียวเอามาแปลงพระธาตุขึ้นแล้วเหตุกรรมนะสถาบุญนี่ต่อไปเถอะทำไปเถอะเนอะอันใดจ้าอันนี้ถวายส่วนตัวแล้วนี่ป่อจำนงแม่แก้วจันกันทวังนึกว่าไผ่อีแม่มาก็ไผ่มีไหนล่ะอีป้อมมากะไหนทั้งใดบัดใจอีป้ออยู่ปุ่นกะนั้นกะมากตะกี้นะกะกับรถสีดำตะกี้นะกะจัดหลายคนรถตะกี้การป้อมานั่งได้ไหมนั่งให้เขาก็ว่าคนนี่ปะไหนที่น่าคุ้นมันใจว่าเป็นอีป้อแล้วอันนี้ยมแม่น้อยลูกลำปางมาตัวนี่อันนี้คนละปูนแม่เพน
อันนี้ก็เนี่ยตีตามลำตัวญาติธรรมอีปออีแม่สาธุมาส่งแล้วเนาะอุ้ยมอนโอ้ไปหาจัดมันนี่เป็นน้องขวางเปานี่โทรเก่งเนอะโทรศัพท์เก่งแม่อุ้ยแก้วกันทะวังเจ้าถ้าเนี่ยกันทะวังนี่แหละถ้าโทรไปก็ถามหาอีป้ออยู่ไหนนั่งยิ้มอยู่เนี่ยกะอย่าเนี่ยผู้บ่าวเปิ้นอันนี้ก็ปีน้องจอมตองก่อนนะแม่บ้านห้วยโจนี่ปีน้องห้วยโจจอมตองมาก่อนเนาะสาธุโอ้เนอะอันนี้ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองแม่นางคำอ้ายนะแม่นิดแม่นิดแม่ลาโยนิดตลอดถึงพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ให้หอมมาอาตมาได้มาปากตนเหือเรียบร้อยแล้วเนอะไงปอได้กาแฟสดอยู่ตังเพศเนอะเจ้าโยยาได้ยาสาธุได้หันนายาแล้วสาธุโอ้ดีใจไม่อยากแก้วกันถ้าวังที่แรกว่าจำได้ไปแล้วอาจารย์มาลงมาเอาตังคนเดียวเนอะน่ะโอ้เจ้าเดี๋ยวจะโทรหาแม่ดวงดีนารัตะกำก่อนสบายดีอยู่กะเจริญปอนเนอะเอาปักต้นใดก็ได้ถ้าปักต้นนี้นี่ได้ตัวพี่น้องลำปางเนอะปัก20 บาทได้2 ล้านแต่ว่าซื้อหวยเอาคนเดียว ว่าได้ซื้อหวยว่าได้ซื้อฮื้อนะปักได้2 ล้านมันได้อย่างไรก็อีแม่ซื้อหวยคนเดียวกันศรัทธาญาติโยมเนอะเอาละตอนนี้ศรัทธาพี่น้องก็เดินทางกันมาเรื่อยๆเนาะกฐินทานเป็นทานที่ทำตามการเหลือเวลาแห่งกี่วันอีแม่วันนี้วันที่10ก็4-5 วันเนาะ5 วัน5 วัน1 2 3 4 5นะวันที่15ก็หมดแล้วกฐินปีนี้อาตมาภาพได้พร้อมกับศรัทธาญาติโยมได้เป็นเจ้าภาพกฐินคือกับวัดวาอารามต่างๆ8 วัดศรัทธาญาติโยม8 วัด8 วาด้วยกันเนอะก็ยังค้างตียังบ่ได้ไปตานกับเตื้อสัตว์ตู้อีป่อยังบ่ได้ไปตานเปิ่นกับเตื้อแห่ม3 วัดวัดแม่ไทยนะวัดแม่ไทยวันที่12นี้แล้วก็วัดผาแมววันที่15วัดบันทุ่งของหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานวันที่14ศรัทธาแห่ม3 วัดด้วยกันกับลูกนี้ไปก็ต้องไปเตรียมดาควากฐินที่จะไปวัดแม่ไทยศรัทธาพี่น้องทุกท่านทุกคนติหายหอมฝากท่านอาจารย์ทำบุญจิมถวายส่วนตัวของอาตมาบ่ได้ไปใจอย่างเอามาทำบุญอย่างเดียวกฐินอย่างเดียวช่วงนี้บัดเดียวนี้จะซื้อหวยสัก2-3 ใบเนาะอันนี้ออกอากาศเป็นอย่างก็ถ้ามันบุ้มรางวัลที่1นี่จะให้ท่านอาจารย์วรรณชัยไปเป็นคนขึ้นเอาคนเดียวเอามาสร้างพระธาตุให้แล้วเหตุกรรมมีหลายอย่างที่ท่านอาจารย์มีจินตนาการในการสร้างให้มันงดงามสวยงามศรัทธาแต่สิ่งที่ขาดก็คือปัจจัยตอนทุกปีได้กฐินมาก็สร้างต่อได้กฐินมาก็สร้างต่อตอนนี้ติศรัทธาหันพระธาตุเจดีย์ที่นี่นั้นสร้างมา10 กว่าปีแล้วนะบัดใจได้วันนี้วันวาเนอะตั้งแต่ฐานรากขึ้นมาลงตั้งลุ่มไปเป็น5-6 เมตรทำฐานเฉพาะฐานอย่างเดียวนะศรัทธาทำกันเป็นปีนะเสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมาตั้งบนกว่าจะได้อิฐศิลาแรงมาเป็นวัตถุดิบในการติกอเป็นจั่นขึ้นมานั้นไปเสาะถึง3 จังหวัดให้ศรัทธา84,000 ก้อน84,000 ก้อนพอได้มาก็ได้ก่อเป็นรูปเป็นร่างติศรัทธาญาติโยมได้หันอยู่ในขณะนี้ได้ยกชัดได้บรรจุหัวใจพระธาตุหลายจุดเนอะศรัทธาญาติโยมตั้งแต่ยอดลงมาถึงตั้งส่วนกลางได้บรรจุพระพุทธรูปหลายพันองค์อยู่ในหั่นแต่ละองค์นั้นศรัทธาญาติโยมถ้าตีเป็นราคานี้มันบ่ได้เอาสตังค์มาตีเป็นราคานี้คงตีเป็นราคาแบบเป็นสตังค์บ่ได้เปิ้นเรียกว่าหาค่าไม่ได้ก็คือมันนักกว่าราคาที่เป็นตัวเลขท่านอาจารย์ได้เรียกว่าได้รับ
ได้รับการบริจาคเนาะสิ่งที่จะเอามาทำเป็นพระพุทธรูปได้ไปปะไปพบด้วยตัวเองได้เอามาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปที่งดงามพระพุทธรูปยกก็ดีอย่างต่างๆนี้ที่ได้ทำอย่างงดงามเอาไปประดิษฐานเอาไปประดิษฐานไว้บรรจุไว้ในเจดีย์พระธาตุเจดีย์นี้หลายองค์เนื้อศรัทธาที่บอกว่าประเมินค่าบ่ได้มันเป็นหลัก100 ล้านพันล้านบ่นะถ้าจะตีเป็นก้าในอนาคตไปหน้านั้นนะตลอดถึงแก้วแหวนเงินคำพระธาตุต่างๆก็ได้เอาบรรจุใส่ไปในหัวใจพระธาตุ ได้ยกชัดของพระธาตุเมื่อปีที่ผ่านมาหลายคนก็คงจะได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันอาตมาภาพก็ได้มาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ในวันนั้นปัตตศาลานี้ป้อมมีที่นอนเนื้อสถาจันลุ่มของศาลานี้ที่นอนยาวเหยียดแต่ว่าบปอจะให้คนได้มานอนวันนี้นะงานกฐินวันนี้ก็ได้เข้ามาดูว่าโอ้ตังลุ่มนี้ บ่มีไผนอนนักเต่าใดประมาณสัก10 คนหันจะได้ตอนที่ได้ยกชัดพระธาตุในบรรตึงบ่มีที่นอนกันเลยศรัทธาเพราะอะไรอย่างก็เพราะว่าศรัทธาญาติโยมครอบครัวคลื่นสีขาวลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทมาจากหลายที่หลายแห่งศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเพื่อนได้ปากันมาช่วยการช่วยงานของท่านอาจารย์ที่นี่เรียกว่าคลาคล่ำไปด้วยนักศีลนักบุญวันนี้นะถึงจะเป็นกฐินน้อยๆกฐินที่จัดอยู่บนดอยไกลตังในหัวในเวียงมายากมาลำบากแต่อีพ่ออีแม่ตั้งหลายลองกึดกอยพอว่าวันนี้คณะนี้เวลาเจ้าอยู่ก็ยังมีศรัทธาญาติโยมมากันเป็น100 กว่าคนแล้วเนาะควายขึ้นมาจะมีแหมกี่คนแม่ยายประกายคำอย่างคำสมใจอ้ายเนาะยายประกายคำสมใจอ้ายบ้านอย่างไหนโอ้หนองอาบจ้างเป็นน้องห้วยโจเนอะโอ้มาแล้วต้นเล็กบะเล่นน่ะโอ้หลายปันเนอะศรัทธาสาธุอีแม่บุญรักษาอีแม่เนอะอาตมาภาพและครอบครัวขึ้นสีขาวก็ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาโดยเปิ้นแหมกองนึ่งแหมกันนึ่งเนอะพร้อมกับศรัทธาที่เปิ้นได้เดินทางมาเนาะที่นี่ตัวตลอดถึงศรัทธาที่เปิ้นฝากให้ฝากพร้อมมาจากตั้งบ้านฝ่ายฟังอยู่ที่ไหนเปิดสายสกรรมบอกไอเดชานี่วันที่ไอเบิ่มโทรศัพท์ของตุปีของอาจารย์เสียบไว้ที่อันหลังโต๊ะหมู่บูชาเนอะเอามาฮื้อจิมลุกน้องเจถ้าอยู่ตั้งในโทรศัพท์ตุปีเสียบอยู่ที่หลังโต๊ะหมู่บูชาติดกับ power bank หันเนอะเอามาฮื้อจิมเผื่อศรัทธาเพื่อนโทรมาเนาะบางน่าจะมีหลายคนละโทรมาฝากให้ฝากหอมแต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่เฮาบ่ได้ฮับโทรศัพท์เนอะตะกี้เอาชาร์จไว้เนาะถ้าใครจะให้จะหอมเพิ่มเติมมาจากตั้งบ้านตั้งจองจะประกาศชื่อเสียงเรียงนามแม่สุขคำป่าแล้ว100 บาทสุภัตราคำป่าแล้วแหม100 บาทโยมแม่การจนาชัยนรินทร์นะจากลำปางก็ฝากหอมมาตั้งแต่วันก่อนแล้วหลายท่านหลายคนเนอะเปิดฝากให้ฝากหอมมาก็ต้องขอบคุณที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเนาะให้หอมปัจจัยสมทบในกองบุญกองกุศลกฐินสามัคคีติพุทธศรีคีรีในวันนี้บุญกุศลที่อาตมาภาพได้อย่างใดศรัทธาญาติโยมก็ขอให้ได้เต้ากันเปียงกันเหมือนกันกู้คู่กู้ท่านกู้คู่กู้คนเด้อยายพรร้องวัวแดงถ้าบอกหอมนี่บอกฮับนะวันนี้นะยายพรเจริญปอนมาจากเจ้าหอมแต่หือ ตักหอมดับปิงยายพรมาแล้วพระเอกของงานตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนตุลุงผมคอแห้งล่ะตุลุงผมคอแห้งเห็นล่ะตุลุงไปไก่ไปมันได้นะไปไหว้ผ้าก่อนกะเดี๋ยวเอาไม้ไปส่งเพื่อนตุลุง
ยายพรเนอะแต่อีกก่อนเนาะจ้าขอบใจยายพรยายพรฟังว่าตั้งเสียงเสียงตั้งเชียงใหม่ชัดเจนเลยเนอะท่านอาจารย์มหาวะขอบใจยายพรเป็นอย่างสูงเนอะท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผอคลื่นสีขาวท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนหรือวัดตุลุงยองเดินทางมาถึงแล้วเนอะสถาเฮือเปิ่นได้กราบได้สาได้ทักทายปราศัยกับท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก่อนกระเดียวตุลุงเปิ่นจะได้มามาจาเนาะมาพบปะกับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญในวันนี้ตลอดถึงศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองตัวต่างเจ้าภาพอีปอเดินกายกันได้เฮ้ยปอดมวันเนี้ย แต่อีแม่สาธุปอดมแม่นง ปอดมพุทธวงศ์อย่า มาแล้วเนาะอีปอมาแล้วขอบคุณอีปอเด้อแม่ย่าจันเดือนใสแม่เดือนเพนทิมวังแม่อมลาแม่อมลามาวันนี้ไปเป็นจ้างฟ้อนอยู่วัดพระนอนขอนตานบุญขอบคุณกับศรัทธาสาธุชนคนดีทุกท่านทุกคนเนาะครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาใจคำว่าครอบครัวเพราะว่าเฮาร่วมกิจกรรมด้วยกันมาเมินมานานแล้วตั้งเรื่องในหลายๆอย่างเนาะที่ครูบาอาจารย์ได้กึดล่ำตำสร้างปาญะปาธรรมหมู่เฮาครอบครัวขึ้นสีขาวก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันมาโดยตลอดวันนี้ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะผอขึ้นสีขาวซึ่งถือว่าเป็นลักเฮกับทางคลื่นสีขาวได้ทำกิจกรรมอันดีงามเพื่อพระพุทธศาสนาเป็นการเผยแผ่พระธรรมคำสอนเจริญปอนอีแม่อีปอนนั่งเลยเนอะตามอัธยาศัยนั่งในปลัมผ่ำเต้นตรงนี้ไผ่ยังบ่ได้ฉันบ่ได้กินกาแฟกำเตือนเนอะกาแฟสดมีอีแม่หอมฉุยอยู่ข้างๆนี่เนอะก๋วยเตี๋ยวก็มีเนอะก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางด้านหน้านี่เหมือนกันเนอะก๋วยเตี๋ยวนี่วันนี้วันค่ำบริการเต็มรูปแบบศรัทธาญาติโยมได้ดูแลตัวเองไปหาแม่ค้าเพื่อนได้ไปหาแม่เลี้ยงใจดีเศรษฐีใจบุญที่ลงทานก๋วยเตี๋ยวได้เลยเปิดบริการตลอดงานเนอะฟรีตลอดงานวันนี้พ่องก็มาถึงป๊บวิ่งเข้าไปหากะลำบุญ ลูกกะลำกันอยู่ปุ่นนะเอากะลำขึ้นรถก่อนเดี๋ยวมันจะมดก่อนกะลำกับบะน้ำแก้วบะฟักแก้วมูติมาตวาตันใดกำตันหูเนอะเก็บไว้เหียเนอะเปิ่นจะเอาเจี๊ยวะ ถ้าตั้งในปุ่นเรียบร้อยกะเดียวศรัทธาจะได้พบปะกับครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนหรือว่าตุลุงยองที่เมื่อเฮาหู้จักกันวันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นโฆษกพิธีกรประชาสัมพันธ์เอาเสียงมาเป็นพุทธปูจาธรรมปูจาสังฆปูจาเอาเสียงมาร่วมพัฒนากับครูบาอาจารย์ที่นี่โคสกะหรือว่าโคศกนะศรัทธาก็จะได้บุญอย่างเงี้ยเนาะนำกินนำตาลนำศรัทธาญาติโยมมาร่วมบุญร่วมกุศลกันไปอูจาไปศรัทธาฟังอยู่ตั้งบ้านจุ่มอกจุ่มใจเกิดปิติขึ้นฝากให้ฝากหอมมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมีความสำคัญถ้างานใดบ่มีโฆษกมันดับปิงเนอะศรัทธาต้องมาแหมหนึ่งกันรถละเต็มเหยียดมาเลยอันนี้รถเปิดไปฮับจากตังลุ่มมาเนอะพี่น้องเมืองเถินมาถึงแล้วยังเมืองเถินเอาโรงทานมาเนาะตู้ลุงทำไรฉันกำเตือกก๋วยเตี๋ยวมีเนอะ ตู้ลุงก๋วยเตี๋ยวมีกาแฟสดมีกาแฟสดตู้ลุงฉันกาแฟมาแล้วยังเดี๋ยวจะสั่งกาแฟไว้รอตู้ลุงละตู้ลุงเดินไก่ติ๊กๆเราเฮ้ยกะเดียวเขาจะเดินไก่ตู้ลุงเหมือนกันปั่นกันเนอะศรัทธาวันนี้ก็จัดรายการมาตั้งแต่ตีห้าเนาะก็สิ่ง
นะศรัทธานี่ก็กาแฟโมซัมเลียงอีแม่เก็บไว้กำกับบุญจะหายกาแฟเขาเปิ่นเอาถวายเนอะอีปออีแม่ตั้งหลายภัยที่จะร่วมบุญร่วมกุศลต้นใดก็ได้เนอะต้นกล้วยนี่มีไผ่ปักกำจัดนี่ต้นกล้วยนี่เปิ่นเอาฮือปักต้นปักสตังเนอะศรัทธาอันนี้ปักใดเนอะปักติดต้นกล้วยนี่ปักง่ายเนอะปักง่ายเนอะติดต้นกล้วยเดี๋ยวถ้าปักติดต้นนะต้นสตังหมู่นั้นเรียบร้อยแล้วก็มาปักติดต้นกล้วยแหมเนาะตอนนี้ท่านอาจารย์ใหญ่มาแล้วท่านอาจารย์พระอาจารย์ชัยวัฒนาคเสโนเดี๋ยวจะได้ฮือทักทายกับศรัทธาสาธุชนต่างหลายท่านอาจารย์มาจากจะมาตั้งแต่ตะวาบุละเนาะแต่ว่าเปิ่นมีงานที่อำเภอดอยหล่อเนาะก็ได้ไปงานแต่คืนก็มอบหมายให้อาตมาภาพจัดรายการแตนวันนี้ก็จะให้อาจารย์ทรายมืออาตมาละนะถวายมอบเวรประเคนไม้ถวายครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพครับสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอแนบใจไว้สาถวายความเคารพในเมตตาธรรมท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านเจ้าวาดวัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้เนาะตลอดถึงพระเถรานุเถระทุกตนทุกองค์เจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเด้อขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยเพิ่นได้มาทำหน้าที่แต่ว่าแล้วดู ได้มาอำนวยความสะดวกในด้านเสียงถ่ายทอดให้พี่น้องศรัทธาต่างบ้านได้ฟังตัวขอบคุณเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงตัวเนอน้องเจเจเร่งแต่น้อยก็ได้นะเร่งเจเจเสียงยังเบาอยู่นะแล้วตอนนี้ศรัทธาญาติโยมที่มาแล้วแม่เอาอย่างเอาจำได้จำได้ถ้าเขียนให้ตรงอ่านก็ได้นะเนี่ยกะโอ้ตะกี้มันบัดดังดีเฮ้ยเอาละตอนนี้เสียงมาแล้วเอาญาติโยมก็มากันเป็นลำรถนะไม่หนีบแบงค์มินี่นะโยมเด้อมีกาแฟสดโดยมาวันนี้ก็มาส่องขบวนรถของไอ้เก่งโดยการนำของปดมพุทธวงศ์ของแม่จันเลือนใสแล้วก็แถมตู้นี่ก็รถไอ้แก้วจากหนองพระขาวหรือว่าตามไม้เนาะแต่ก็ขึ้นมาบนนี่แหละมาพร้อมกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้นำทีมมาแล้วหงตาลก็มาแล้วญาติโยมพี่น้องโดยเฉพาะกับพี่น้องตังบนดอยเขานี่เนาะเปิ้นใส่ชุดประจำเผ่าพี่น้องปักไกยอบุกเดียวเตรียมลำรถเอามาแถมศรัทธาจะร่วมบุญกุศลมาตอนนี้เรียกว่าร่วมกันทำสร้างจะได้สร้างพระธาตุเจดีย์วัดพุทธศรีคีรีให้แล้วเสร็จไปเนี่ยเจาะใส่เก้าเจาะใส่หัวมีหลายต้นได้ต้นกฐินนี่นะก็เอาต้นใดก็ได้ปักเข้าไปพี่แม่เขาจะปักเข้าไปตะกี้ท่านโฆษกประจำบ้านเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็บอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดกำลังหันตะวันเป็นวันแรก ถึงวันนี้มันบดมันมืดฝนโปรยปลายแต่วันนี้หันเป็นตะวันเป็นวันแรกเบิกฟ้าเบิกบุญเบิกบุญบารมีละศรัทธากำลังทยอยกันเข้ามาถ้าจะตานต้นนะหัววัดหัววาท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทเปิ้นนั่งนักอยู่หันละฮือศีลฮือปอนญาติโยมตัวลุงมาถึงแล้วก็ตานเลยบ่ได้ภาวะพะวงตานแล้วก็แล้ว
จะได้ช่วยเปิ้นเต็มที่เนาะไปใครอยากกินกาแฟสดก็ตำปุ้นอาจารย์มาหาว่าเปิ้นมีกาแฟสดเปิดเป็นโฮงตาลด้วยเอามาตอนนี้ญาติโยมด้านหลายตอนนี้ว่างแล้วจะร่วมบุญกุศลปักยอดองค์กฐินต้นกฐินกันในวันนี้ก็เจิญได้จะทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าโดยเฉพาะวันนี้นี่ญาติโยมเปิ้นกินเปิ้นทานเปิ้นวันนี้วันดีมันซุบตัดกันหลายที่จ้ะซุบตัดกันหลายที่แต่ก็เขาก็แบ่งใบกันไปเนาะตั้งพื้นราบตั้งลุ่มพวกก็มีหลายวัดหลายวาบอกว่าจะเป็นวัดหนองเหียงอาจารย์พระครูวรธรรมนาถก็มีกฐินวานิชโดยบอกว่าจะเป็นวัดอาจารย์เนนลักษณ์ปัญโยนันท์นะต่างปุ้นเวียงหนองล่องบนนึกก็วันนี้ละนะหลายวัดหลายวาที่มันซุบตัดกันวัดสันขยอมโดยอาจารย์แจ้งสุทธิจิตโตแล้วก็ที่วัดใหม่เชตวันตุลุงโอโดยว่าจะรอพระเจ้าโดยเนาะหลายๆวัดวันนี้เนี่ยถ้ามีการมีงานเพิ่นจะเล็งเอาเป็นวันจะเป็นวันนี่กะวันเสาร์วันอาทิตย์หยุดราชการเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ขยับขยื่นเคลื่อนย้ายมาตอนนี้นะโยมเด้อเนาะไปก็ได้ของดีของฟรีไม่มีในโลกปักยอดปักบ่ายพาตนาเอาดื้อตั้งกรรมกรรมผาตนายกมือวานสารมือไหวยกมือไหวไปมือสาจอใส่เก้าจอใส่หัวโมตนางานบุญกฐินนี้เป็นบุญแปลกนะบุญแปลกอย่างใดเพราะว่าวัดไหนจะฮับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเตื้อเดียวจำกัดดูเจ้าโดยต้อง5 ตนขึ้นไปนะอันนั้นสดาญาโยมเป็นงานบุญที่แปลกแล้วก็อานิสงส์มีนักหนาป่าปานต้นกล้วยนั่นก็แม่นแล้วแม่ปักเลยปักยอดปักปลายร่วมบุญกุศลโฮงตาลนั้นก็เริ่มมากันท่านอาจารย์มหาเปิ้นก็เอาโฮงตาลมาโดยนะต่างปุณณกัลยาณิวัฒนาหลังจากที่ศรัทธาญาติโยมนะร่วมบุญกุศลปักยอดแล้วก็ตามอัธยาศัยจะมานั่งตังหลังนี่ก็ได้เด้อแต่กี้กายมานี่หันนั้นกองอันนั้นนะจะเป็นนั้นกองอันกันลำกันญาติโยมทั้งหลายญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกุศลกินทานกันไปแล้วก็ริภัยจะไปขึ้นพอซื้อเข้าเนอะขึ้นไปพอไอ้พอมอย่างตุลุงเราไปพอทะเลหมอกทะเลสาบอากาศหนาวได้กะอย่างที่ท่านมาหาเพิ่นว่าอากาศมันเย็น10 กว่าองศาก็มอกกำปอเนาะยกมือไหวไปมือสายอมมือวาสามือไหวอันนั้นกองบรรเทาทุกข์เนาะเจ้าหน้าที่ต่างงานคุณหมอเพิ่นมาวัดความดันโดยจะไปเช็ควัดความดันขึ้นหัวใจเช็ควัดความดันก็ไปลองวัดผ่อนเรื่องขึ้นหัวใจก็ดีความดันสูงความดันต่ำเจ็บหัวโมตานี่ก็ว่าได้แจกยาอยู่กะมาตอนนี้แม่จะอ้อมอย่างมาร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันจะปักยอดปักป่ายทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าขอคุณหมอสัก2-3 คนกะหมอพี่น้อยซ้ำใกล้ตู้ลำโพงโดยมันน่าจะเดือดเนาะจะขยับขยายเพราะนั่นก็เนาะตั้งไออินบอกนะอินไออินดีเจน้องเจขึ้นมาได้วันนี้แหละมาอยู่กะแต่กะน้องเจเพิ่งเสียงเพิ่นสุดยอดเจใจฮอนไหลแก่นสาธุเนอะปักยอดเลยเนอะจะฮับไม้หีบไม้หนีบแบงก์กอดทางนี้เนอะ
ญาติโยมที่จะร่วมรำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้า อุทิศบุญกุศลด้านนี้แผ่ภายยายบุญไปหาญาติกาวงศาก็ได้เด้อเนาะเบอร์นันตะกี้ได้ยินอาจารย์มหาสมชาติเพราะว่าจะแห่อยู่นะแห่อัฐบริวารบริขารกฐินโมดเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้พายจะไปอนาจุดปฐมพยาบาลรอหมอก่อนแม่เดี๋ยวรอหมอขอหมอมาหลายท่านบ้างเนาะเอาพ้นนานจะเอาอย่างมาไหมมีนี่ไหมบอกไหมนี่ก็แจกฟรีนะขันมีสตางค์หีบแบงก์ตามเจตนาเด้อพ้นนานเด้อแต่กี้หันพ้นนานจะห้วยสะแพทย์มากำแขนตู้ลุงซุกสู้ฟังถึงวันนะพี่น้องห้วยสะแพทย์โอ้สมณเณรมาอยู่โดยตู้ลุงพ้นจันหลายตนเด้อแต่ว่าจะเป็นอำเภอปุ้นท่าสองยางอำเภอศพเมยนี่หลายตนหลายองค์อยู่ที่วัดปากตางเจริญตัวแต่ก็ลูกหลานนะเต้อเปิ้นด้อยโอกาสหลวงพ่อทรงห้ามทรงเฮียนหมดอะนะปักยอดปักป่ายยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกศะอาหางวันตาขอบุญกุศลตังมวลรอท่าเมื่อหมดเวลาชีวิตขออธิษฐานเป็นต่างสายติบยามเมื่อดับจิตนั้นไปบนก็เจ้าพี่นายน้องอย่าได้ถอยหนจุคนช่วยกันห่วมสร้างนึกเอาไปเป็นขัวสะเป่าขี่ข้ามฮื้อถึงต่างสวรรค์จัดนี้พี่น้องหมู่เฮาอย่าได้หลีกลี่ช่วยกันก่อสร้างต่างบุญนะเพื่อช่วยกันยกกำจูอุดหนุนศาสนาคุณพระพุทธเจ้าขอเตจะบุญกุศลเป็นเงามาบางห่วมหับนึกไผได้ทำบุญนั้นก็อย่าได้อาภัพหื้อมั่งมุนด้วยเงินคำอายุถึง100ตั้งมั่นสัจจังขอสมดังกรรมผาธนาเจ้า จะแลกสตังค์ใบก็ได้นะโยมนึกใบซาวนี่นะ มาที่คณะเจ้าหน้าที่แต่จะหอม100นี่มันก็จะนักล้ำไปนะเอาสตังค์มาน้อยจะปักให้สักซาวเพื่อก็จะทอนนี่80 ได้ทั้งนั้นนะเนาะเอาพอจะเช็ควัดความดันก็ไปที่คุณหมอนึกอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งเน้อศรัทธาญาติโยมขอรักษาสุขภาพเอามาพอนะพี่น้องตังบนดอยนี่นะสุขภาพเปิ้นดีเปิ้นกินพักกินไม้จีนกามเนี่ยเปิ้นใครจะกินกันเนอะพอเราคนเปิ้นก็ห้างดีเปิ้นใจตุ้ยนี่พอเราพี่น้องปากกยอนี่นะหุ่นดีบาดเจ็บไข้ได้พยาธิหยังป้าเปิ้นนานคนนึงเปิ้นอายุ60 ป่ายเปิ้นบอกว่าอีป้อนี่มันเคยไปหงยาสักตื้อถ้าเจ็บเป็นเย็นอุ่นมาก็รักษากันแบบปื้นแบบสมุนไพรนี่เปิ้นบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่อย่างมันจะสุขภาพดีจะมีความสุขเต้าเฮามีความสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนาะแต่ว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงให้อย่างแล้วเนี่ยเราสุขอย่างอื่นตัวมาเนอะเอาแล้วเนอะพี่น้องโหนตาลมาแล้วสำหรับโฮงตาลมาแล้วก็ถ้าจะเอาปอนก็นิมนต์ตุปี้เป็นมาแล้วเด้อจะเอาปอนโฮงตาลดูอันนั้นก็คนมาติ๊กมีแผ่วดุ้งบ่ได้อันนี้ละอ่อนหัวจักละกาดุ้งฝัดเข้านี่นะเนี่ยของหายากคนเฮาบากรนี่เกิดมาปุ๊บนั่นต้องนอนดงนะนอนในดงนะมันจะเป็นเคล็ดลับอย่างใดบ่ฮู้เนี่ยศรัทธาญาติโยมเนาะได้มาห่วมกินห่วมทานคืนมหาชนคืนพี่น้องบ้านใกล้บ้านไก่ภาคพื้นลาบก็กำลังทยอยกันมาเนาะเนี่ยคนหนุ่มคนกำนักเฮ้ยตอนนี้นะทางพี่น้องปากกยอเป็นคนหนุ่มคนกำวัยทำงานละเด็กละอ่อนก็หลายที่เปิ้นมากันนี่นะคนเฒ่าคนแก่เฮาก็ดี
ที่มาแล้วก็ดีน้อมเจริญปอนเด้อวันนี้ต่างคณะพระสงฆ์อันเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในอำเภอจอมทองก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีอันนี้เปิ้นเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมทองนะแล้วก็อาจารย์ท่านพระครูสุจิตปัญญารัตน์ท่านพระครูเปิ้นได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอจอมทองวัดบ้านแปะนึบึดเปิ้นก็จะขึ้นมานึศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาเลยปักเลยป้อนันนะยกมือไหว้ไปมือสาเนาะสาธุขอบุญกุศลปกปักรักษาเอาเลยแม่เอาหีบนี้นะใครก็ได้ของดีมานี่แล้วปันใหญ่ปันสูงด้วยบึดไอติมมาแล้วละบึดไอติมจะมาแล้วเปิดโรงทานไอติมเนี่ยมาหีบนี้เด้อปุ๊บเขียนกันด้วยมาดึงก็ปักเลยเนี่ยนะนะยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกษาก็ขออัญเชิญยังเทพไทยตังมเหสขาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาลาดเวสสุวรรณคุดหนักน้ำปรมัยไอสวนเจริญบอนตลอดถึงนางนาถไทยธรณีสลีกุตตะอามาตเนาะตนจำบุญตนจำบาปตนจืดจำน้ำหยาดหมายตาลเจิญมาปัตตาโมทนาใหม่เอาส่วนบุญกุศลที่ปอดที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติโยมได้ห่วมรำบุญรำกุศลกันในวันนี้แล้วก็นำเอาข่าวสารบุญข่าวสารกุศลอันนี้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ไปกับดาวมัตตวานตนเป็นใหญ่อยู่ในสวงสวรรค์แห่งห้องเนาะขอให้พญาอินตาท่านไทยจนได้มาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อของญาติของโยมท่านสาธุชนทั้งหลายขึ้นไปไว้ในสุวรรณปัปปตาหลับเงินหลับคำสนามจำจือไว้เนอะตกน้ำก็อย่าได้ไหลไฟลามก็อย่าได้ไหม้เนาะอันนั้นวัดตังใดโบนื้อตุพี่นำมานะโทพี่น้องลูกหลานตามตัวยัดหลายเฮ้ยเมื่อมาแล้วก็หาที่ตั้งที่วางบึ้ดเขาจะแห่อยู่นะต้นองค์กฐินนี่ แต่ว่าโหวัดที่มาแล้วจัดการเลยก็ปุ้นเนอร์ที่ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนั่งนักปั่นศีลปั่นปอนตั้งในศาลานี่วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์นะประธานเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีนะจากเฮียเล็กเนอะเป็นเก้าเป็นประธานเป็นประธานสงฆ์เป็นประธานกฐินปีนี้กันเนาะเฮียเล็กหลังจากได้เปิ้นสร้างวิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะมามั่มมึกคือพระธาตุเจดีย์พุทธศรีคีรีของอาจารย์มหานี่ของอาจารย์วรรณชัยนี่แล้วเสร็จเลยนะเอามากันได้เลยล่ะปันใหญ่ปันสูงนั่นล่ะเด้อละอ่อนได้หอมถึง100ดูขอให้มีสติพยาปัญญาเหมือนเจ้ามโหสถมีความอดเหมือนเจ้าเตมิยะเด้อศึกษาห้ามเฮียนหนังสือหนังหาเก่งๆนั่นล่ะเด้อขอให้ได้เป็นเจ้าคนในคนเป็นตำรวจเป็นทหารรับราชการถ้าหากว่าเอาไหนบ่ได้ไหนก็ขอให้ได้มาบวชเป็นตู้เจ้าอย่างตู้ลุงก่อนนี่มันสบายด้วยประการทั้งปวง บ้านห่มต้องเจ้าคอมต้องซื้อปนสูงนะปันใหญ่ปันสูงให้มีอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสอาทิตย์นั่งได้นโยมเนอตอนนี้หงตาลกำลังทยอยกันมาใจเย็นๆกันเนอหมอเพิ่งกำลังโทรหาเจ้าหมู่เพิ่น ถ้าว่าไผ่จะได้เช็ควัดความดันเสียท่าลำพงมันมีไกลเนอไออินนะเพิ่นจะบะหูเรื่องก็เป็นอย่างเนาะอันนี้ก็ได้กันไปก็เป็นการกระตุ้นที่เพิ่นมาทำบุญเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่จะบุญกุศลงานบุญกฐินนี่เป็นบุญสามัคคี
สามัคคีอย่างใดก็มากันหลายที่หลายต่างในภาคพื้นล่ามเอาลายต่อไปเอาบัตรคิวไอ้กะ ไปหงยานี่บอกโอ้ยเขารอบัตรคิวได้หงยานี่เขาไปพอคนหงยานี่ได้หันรูปปัธรรมหลายอย่างแม่เกิดแก่เจ็บตายมันมีหงยาทั้งหมดอ่ะ เอาปักยอดปักปลายกันไปเด้อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายงานบุญกฐินนี้จะมีไปถึงวันที่15หรือวันเดือนยี่เป่งพอดีตึกเที่ยงคืนเดือนยี่เป่งเด้องานบุญกันโอ้ล่าอ้อมเขียวหวานมาจัดลำนะพวกโอ้ใส่น้ำพึ่งกันเนี่ยเดี๋ยวเอาไปตั้งวางดังใดก็เดี๋ยวพอนี่แหละหงตาเนี่ยกันนั่นกินนั้นกินอันนี้ดีๆด้วยโอ้อันนี้พี่น้องใดเคยหันนี่ นะครับเจิญเจ้างานบุญกุศลปฐมพยาบาลมีหลากหลายพี่นัดอาชีพมาด้วยก็โฆษกภาคปกยนะพี่นัดอาชีพนี่โธ่เป็นจบปริญญาโทก่อนนี่เป็นทุเจ้าเฮียนศึกษาห้ามเฮียนเป็นพ่อค้าไม่ขายไปแล้วก้าเนาะเป็นข้าหบดีไปแล้วบุตรก็มาเปลี่ยนกันเนอะโฆษกภาคปกยจนกันได้นายโยมเนอะดูโอ้บุกเดียวเต็มลำรถแต่ไปฟังเอากระลำด้วยกะมาดึงบะเสียงเพื่อนมา2รถดำก่อน อันนี้ยังดีนะฟักมนยังมาด้วยนะอีแม่อันบ่ฟักมนกามจากการนี่นะโต้มันตัดกำลังดีกะลำนี่ก็มันก็ดีทำอย่างนั้นนะเขาพาเป็นโคบเอากับดิบนะเหมาะเฮ้ยเอากับดิบละเอาลำเลียงกันมาโอ้อันนี้มาจากพุทธกันเนี่ยกัลยาณิวัฒนาอาจารย์มหานิคมก็เนี่ยโอ้อันนี้หนองพระขาวมาแล้วนึกโอ้คุณแปะเนาะมาจากคุณแปะมาแล้วเปิดเอาโฮงตาลมาตัวนี่พี่น้องฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมจ้าตาตุจ้าเก่งมากเลยเนาะปันใหญ่ปันสูงเด้อตุจ้าไปจะห่วมรำบุญถวายตานไว้ภายภาคหน้าตานไปหาตังญาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเผ่าปันวงศาญาติโกโหติกาญาติสนิทมิตรแก้วสหายคำนะที่เขาเจ้าทั้งหลายได้มรณากากาศมรณะตายไปนะมัดแม้นว่าเขาเจ้าทั้งหลายบางบางทีนั้นไปสลัมคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามก็จักได้มาปัตตามาโมทนาใหม่เนาะฮับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่พ่อที่แม่ที่พี่ที่น้องที่ญาติที่โยมร่วมบุญกุศลกันในวันนี้นะฮะมีเพิ่มเติมมาแถมเอาไปจะตอนนี้คุณหมอจะว่างแล้วนึกไปจะไปต่อคิว ไปต่อคิวได้งานบุญกฐินนี่เป็นงานบุญแปลกแล้วก็สถาเป็นสังฆทานเปิ้นจะบาเจาะจงผู้ใดพระสงฆ์รูปใดที่เปิ้นคัดสนในเรื่องผ้าเนาะก็คือเปิ้นก็จะได้ตกลงกันในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ว่าตุเจ้าตนใดที่มีจีวรอันค่ำค่าอันเก่านี่นะเปิ้นก็จะได้เลือกสรรตกลงกันเพราะว่าตังกฐินนี้เปิ้นว่าล่องลอยมาโดยนภาอากาศแล้วก็ตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์บ่ได้จำเพาะเจาะจงกะภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาบ่ได้เด้อและเปิ้นจะตกลงกันว่าพระภิกษุรูปใดมีสติพยาปัญญานี่นะแล้วก็ที่เปิ้นตุกหรือเปิ้นนี่นะเปิ้นก็จะตกลงกันเองเนาะแล้วว่าถ้าว่าเฮาได้รับกฐินแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้เพื่อจะมีการสวดการกฐินด้วยนะโยมนะมีการสวดกฐินด้วยเพราะฉะนั้นนี่คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมเดินทางมาแล้วก็มาการทางนี้พอทิวทัศน์หันเขาหันดอยจัดทีได้
อันทางท่านโฆษกประจำเพิ่นบอกว่าการลังหันฟ้าเปิดกันวันนี้นะฟ้าเปิดวันนี้กุดเตื้อนี้มันจะมีเมฆมีหมอกมีฝนปลอยฝนตกสิ ฝนตกสิเพราะฉะนั้นก็วันนี้เบิกฟ้าเบิกบุญบารมีท้องฟ้าหมดใสไวยะขนาดแดดอย่างนี้ยังฮ้อนยังหนาวอยู่นะ ยังหนาวอยู่ท่านอาจารย์มหาเพิ่นบอกว่าถ้าว่าไผ่มายำเจ้ามันได้เสื้อกันหนาวมานี่แล้วโอ้จบข่าวไอ้หลงมันหนาวฉะนั้นตอนนี้อากาศอุ่นแล้วนึศรัทธาญาติโยมเอามากันพี่น้องศรัทธาญาติโยมดูอันนั้นก็ปกเอาหนอมาขนาดได้ไม่ใช่กันเฮ็ดลำล้อหนอลำรถ อยู่เมืองไทยครับต้องกวกกันในน้ำมีป่าในนามีข้าวปืนดินนั้นมีแม่แมงมันนี่ดอก น้องเจว่าครูบาเปิ้นปลูกงั้นจะใครทั้งปิ้นแล้ววะบะมีฝนบะมีละเอาเลยแม่เขามาจะมาร่วมทำบุญถวายทานนะองค์กฐินปีไหนมีเตื้อเดียวอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
ลุงนมัสการครับ ไหว้สาครับ เนี่ยครูบาอาจารย์ก็เริ่มทยอยกันมาเนาะสดาญาติโยมเอาบุญรักษาครับไหว้สาครับพี่เนี่ยเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์เนาะกัลยาณิวัฒนาการแม่แจ่มการที่ไหนเปิ้นก็มากันแต่กินตานหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายอยากได้สบายเกิดสุขไปหน้ามาคือถึงอาจารย์วรรณชัยเกือบจะถึง20 ปีนะที่เปิ้นค่อมวอดในวงการไม่ใช่วงการบันเทิงนะวงการจัดสถานีออกจากคลื่นวิทยุเปิ้นว่าสมัยแต่ก่อนนี่ถ้าลงดอยต้องเอาขอบบกไปโดยวะเวลาว่าฝนตกน้ำท่วมน้ำถากมันไหลไปนะดินมันไหลไปก็ต้องแปลงหนตั้งด้วยวะบางตัวบางทีนอนกลางตั้งก็มีความที่ว่ามั่นคงในการเผยแผ่ธรรมนะเอาเลยพี่เอาไม้หิบจะเอาซองเป่าก็ได้เนอะพี่ซองเป่าเขียนชื่อก็ได้อันนี้เนาะความพยายามนะในความทุ่มเทในการอุทิศตนอุทิศตัวนะอาจารย์วรรณชัยนี่เปิ้นได้เผยแผ่แล้วก็ขยายอันศาสนาเฮาโดยเฉพาะแต่ก่อนพี่น้องปากยอนี่เปิ้นก็จะนับถือทั้งเจ้าทั้งผีแล้วก็ทางอาจารย์ท่านอาจารย์วรรณชัยเปิ้นก็ได้ไปนะพบปะไปเทศนาธรรมให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่จังที่มันเนาะเอามาเลยสถานนักศิลป์นักบุญสาธุชนจะมาฮับเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันกฐินเป็นต้นมาบึดจะแห่อยู่นึหรือว่าโหวัดที่มาแล้วจัดตานเลยก็อาจารย์วรรณชัยชยานันโทนั่งนักฮือศิลฮือปอนได้โปรดเมตตาฮือศิลฮือปอนก็ถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์อาจารย์สมหวังกัลยาโนจากวัดม่อนห้วยแก้วได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงแล้วอันนี้เปิ้นก็ตานไปเรียบร้อยละนะกฐินวัดเปิ้นก็ออกรายการกัน3 เกาะ 3 ตนอาจารย์พระครูสาธิตสารคุณวัดหนองผาขาวอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์นะวัดม่อนห้วยแก้วก็อาจารย์วรรณชัยชยานันโทนี่อยู่ไกลเลยเพิ่นน้อยมาอยู่พี่ดูโอ้หนทางนี่มันจะของใกล้ได้ตุลุงก็แหม16 กิโลจะเข้าเนี่ยจะเข้ามาถึงวัดนี่นะก็นั่งไปประดมก็อู้ไปตุลุงก็ยีบรับไปเป็นกรรมโอ้ยจะมานานเผวเป็นว่าไก่นะแกด้วยอาจารย์วรรณชัยนี่เพิ่นกำเดียวก็ถึงไอ้นะเพราะว่าเพิ่นเกยต่างเนาะเอาลงทานกาแฟสดเปิดแล้วจ้านะต้นตะกี้ทางงานโยมเพิ่นมาให้ถวายแก้วนะว่าตัวตาเป่งลึงเฮ้ยตะกี้นี่ฟูฟิจะรับลูกเดียวนะเดี๋ยวนี้ตาเป่งลึงเอาแล้วเอาญาติโยมจะปูดจุ่มปูดจาใส่กันใส่อันขันดอกก็ทางในเพิ่นเด้อขันดอกไม้ขันแก้วทาง3พุทโธอะระหังธัมโมปัจจตังสังโฆยะติตังโอ้โฮงตาลไอติมมาแล้วไอติมสวยก็เดียวจะเปิดก็เอาปอนเนี่ยกันนึก็เดียวเอาปอนเนี่ยกันแล้วก็เปิดเลยปุดตัวไอติมนี้เปิดไปเพราะว่าไอติมนี่ละอ่อนมันนักได้ตามธรรมดานี่อันหนึ่ง5 บาท10 บาทกันนะวันนี้กินฟรีเพราะว่าเป็นโฮงตาลหาที่ตั้งที่วางนึทางท่านพระอาจารย์วรรณชัยว่าโฮงตาลเพิ่นแป่งหารไว้เรียบร้อยนะถ้าไผมาก่อนก็จองเลยเพิ่นเขียนชื่อติดตัวเนอะ มีชื่อติดตัวก็ต้องพอที่ตั้งที่วางเนาะมากันแล้วศรัทธาญาติโยมร่วมกินร่วมทานด้วยทานละปรมีบุญจะเกิดขึ้นได้เมื่อเฮาฮื้อทาน
ตานบาทตานเฟืองตานสลึงก็ดีให้เฮาได้เจาะใส่เก้าได้เจาะใส่หัวโมทนายกมือ10 นิ้วญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศลไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาให้ท่านนั้นหายพ้นเสียจากยังป่าประเคราะห์ภัยตัวร้ายต่างหลายเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามนะก็เมื่อรับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวก็เมื่อเกี้ยวเมื่อกินนี่นะคือมันหอมมันหายได้ตกไปตามเส้นไหมไหลไปตามเส้นไฟแล้วก็นำมาเสียยังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจอยู่ก็ให้มีใจไปทันใดก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อป่าแปะข้าศึกศัตรูหมู่มารทั้งหลายอิปันมาหาปันได้มีเพิ่มเติมมาเนี่ยแม่สมพรนันพนักพี่น้องบ้านน้ำดิบเนอร่วมทำบุญมาแถม100 บาทนะฮะโดยประสานบุญมาทางท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยนะเพิ่นเขียนมาคือตุลุงนี่เอาเลยเจ้าพี่ซองกับมินิเนอร์จะเขียนที่เอาไว้สาธุพี่ครับจะร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันเช็ควัดความดันคุณหมอว่างแล้วนึถ้าหากว่าจะร่วมทำบุญปูจานะปักยอดต้นองค์กฐินก็ขอเชิญกันได้นะโดยเตจะบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาบางพ่องก็เอาหงทานมานะได้กินได้ทานร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกันญาติโยมที่ได้จะได้เปิดโรงทานแล้วก็ถ้าหากว่าจะได้ปั่นปอนนี่ก็เดี๋ยวก็จะได้ให้พระคุณเจ้าเนาะไปปั่นปอนด้วยกำลังบางพ่องก็เตียวขึ้นมาก็มีนะบางท่านบางคนนั้นก็ได้นั่งรถมาแต่ว่ารถที่เขามานี่เพื่อนก็เอาจอดวัดตังลุ่มบ่แล้วก็รถไถเพื่อนมานะจะขึ้นรถไถนะเพราะจะมีรถกันนึงวิ่งขึ้นมาโอ้ฟักแก้วให้หวานนะฟักแก้วฟักทองบางท่านบางคนนั้นก็เอาเข้าเอาของเข้ามาโดยอนุโมทนานะโยมเนอะปักยอดกันทางนี้นะหลายต้นบางคนว่าอันจะปักต้นใดก็ได้เอาต้น2 ต้นหรือว่าจะปักถึงหมดนะก็ได้10 กว่าต้นนะพี่หนานไปว่านะถึงหมดถึงเสียงนะ10 กว่าต้นถ้าซาวนี่ก็200 ป่ายถ้าว่าเอาใบ100ก็ปันป่ายก็เป็นอย่างเนาะขึ้นมาดอยตึงเตื้อได้สร้างบุญบารมีร่วมกันนะงานบุญกฐินโดยเฮียเล็กนะเปิ้นเป็นประธานในวันนี้ด้วยเชิญนะเจ้าเนอศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพก็กับท่านอาจารย์ท่านมหาสมชาติก็จะได้แบ่งเบาภาระสลับซับเปลี่ยนกันไปก็ยินดีกับท่านมหาเปิ้นมาเมื่อตะวาแล้วนะเปิ้นก็มาแปลงที่ถ่ายทอดหันถึงภาพถึงเสียงด้วยถ่ายทอดไปทางสถานีวัดไฟหินโดยสถานีวัดห้วยตองซักโดยหลายที่หลายทางเนาะแผ่พายกระจายเสียงให้พี่น้องได้ฟังกันทางบ้านทางยองโอ้อันนั้นต้นขวดตาลข้าวโพดมาแล้วตั้งลุ่มนี่แต่กับไผ่ย่ำหันดอกบัวตองนะเป็นว่ามันดอกใหญ่เหมือนกันหรือตัวลุงมาหันปุ๊บโอ้อันนี้มันดอกคำพูจู้เลยเนี่ยว่าโดนว่าไปใจอยู่ได้ตัวลุงอันนี้การที่พุ่นเมารถกันไปไม่ห้องสอนบ่ไหนนี่ เป็นว่าอันนี้มันเป็นดอกอันนี้กับดอกบัวตองเนาะอันนี้เพิ่นว่าเอาใส่จะนักไหนนะโอ้ก็งามดีแล้วดอกที่น้องเพิ่นตือมานี่อันนี้เป็นดอกไม้1,000 ปี ดอกไม้1,000 ปีก็มีเนอะดอกบัว1,000 ปีได้มีหลากหลายเนาะศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายเอาพระจะให้จะหอมเจริญอาจารย์ยกมือวานสานมือไหวไอ้เบิ่มกำลังจะถ่ายสดไลฟ์สดกันไปเนาะตั้งหลังนี่นั่งได้นะโยมตั้งด้านหลังนี่นะตั้งศรัทธาตั้งพี่น้องลำปางพี่น้องหนองพระขาวหนองพระขาวตะวาเพิ่นตานไว้ละเรียบร้อยเนาะองค์กฐินตะวานี่พร้อมกับวัดปักตังเจริญ
บ้านที่เก่าก็มีหลายที่เนาะสดาญาติโยมหลวงพ่อข่าวเดี๋ยวนี้ถ้าจะมาแล้วหันโชเฟอร์สารถีคนขับรถ คนขับรถทางท่านบุญมีทองเพนโชเฟอร์สารถีคนขับรถเฮาของท่านพระครูสัทธิสารคุณมีนี่เลยนะโยมเนอะญาติโยมที่ได้ร่วมกินร่วมทานไปแล้วก็ดีขออนุโมทนาพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีปักต้นใดก็ได้นะโยมเนอะมาดึงหม้อแกงเดียวกันเอามาใช่สุมาเนอะมาดึงที่เดียวกันหมดอะนะ มันยามเนี่ยจะทำบุญถวายทานไว้ไปปักหน้าก็ดีเอาไม่พอนะอีแม่เขาในพี่น้องปากยอนะเพิ่นแข็งแรงได้ขึ้นดอยได้สบายเพิ่นจะตุ้ยนะอย่างลูกลุงเขาเนี่ยอย่างเจ๊เด้อลูกกำลังได้สาวป่ายโกกานาโมแล้ว เตียวไหวเววุ่นนะนั่นกะประกาศไปแล้วนะโอ้ยดอกไม้เปิ้นงามเนาะดูบุกเดียวเต็มลำรถมาเต็มแล้วพี่นาเลยก้อยๆจอดเนอะนี่รถไทยคนขึ้นมาทางบนดอยเปิ้นว่าส่งก็ขึ้นนะลงนี่ลงเองครับหมูนี่ อนุโมทนาเนาะท่านมหาพร้อมหรือยังสลับซับเปลี่ยนกันท่านมหาเนาะคนนักมาติ๊กๆแล้วมอบเวียนประเคนไม้ไปทางอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยกันต่อไปนิมนต์ครับสลับให้ทุลุงได้พักดื่มน้ำอุ่นๆกำเนื้อสถาพี่น้องบันโทกบันห้วยละเดินทางมาถึงกะแมลิมีตังใดแมลิบันโทกมาถึงแล้วก็เนาะพี่น้องจากโทกทุ่งหัวช้างนะทุ่งหัวช้างพี่น้องจากอำเภอเถินก็มาเนาะท่านอาจารย์วรรณชัยนี้เปิ่นไปดูแลลูกศิษย์ลูกหาโปรดศรัทธาญาติโยมพื้นที่บุญดอยหลายพื้นที่นะศรัทธาท่านอาจารย์นี้เมื่อก่อนเปิ่นเป็นพระธรรมจาริกไปทั่วเนอะไปเผยแผ่ไปให้ความรู้กับคนที่เปิ่นยังบ่รู้จักพุทธศาสนากำเตือหลายพื้นที่หลายตีหลายแห่งบางครั้งบางทีก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่เป็นชาวคริสต์ชาวศาสนาอื่นๆท่านอาจารย์ก็เอาหลักการวิธีการของทางพุทธศาสนานำไปให้เปิ่นได้รู้จักเนาะปัจจุบันนี้ก็มีหลายคนหลายท่านตีแต่เดิมทีบ่ได้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างแท้จริงอย่างท่องแท้ก็ได้บ่ได้มานับถือพระพุทธศาสนาบ่ได้นับถือพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าเป็นรัตนะอันประเสริฐได้แต่นับถือพูดผีอย่างต่างๆตามบรรพบุรุษมาปัจจุบันนี้หลายพื้นที่ที่ท่านอาจารย์เปิ้นได้ธรรมจาริกไปเผยแผ่บางที่บางแห่งไปประจำโยเป็น20 ปีศรัทธาสร้างลูกศิษย์ลูกหาประสบความสำเร็จหลายคนบางคนเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นปหลวงเป็นปกำนันเป็นสอบต.บางพ่องเป็นปเลี้ยงเอียงคำประกอบธุรกิจประสบความสำเร็จวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทได้เดินทางเอาหงตาลมาร่วมงานกฐินทานของวัดพุทธศรีคีรีที่นี่หลายคณะด้วยกันอย่างคณะที่อยู่ตั้งข้างอาตมานี้ได้เอากาแฟเป็นกาแฟสดมาออกโรงทานมาตั้งแต่วาแล้วศรัทธาทุกปีที่มีงานบุญที่นี่ทางลูกศิษย์ลูกหากลุ่มนี้จะต้องมาอันนี้กาแฟก็ว่าอย่างน้ำชากะโอ้กาแฟโอ้หลายรอบวันนี้สงสัยจะเมากาแฟ จางตึ้งมาได้เขาเอามาเตรียมติ๊กๆนะกาแฟนี้จะเนี่ยคือนอนมารับแหมคืนแล้วกันแต่คืนนี้นอนให้อีคนเดียวอยู่หลังพระพุทธรูปนี่ศรัทธาอากาศมันหนาวผ้าห่มผืนเดียวเอามาอยู่มาเซาะผ้าห่มแหมผืนหนึ่งไปห่มก็ได้นอนแล้วก็ปวดแขนตกหลังคามาวันก่อนสีจะยกได้และแขนวันนี้แขนเลยแขนล้าหมดศรัทธา
เนื่องจากว่าช่วงนี้โหมงานไปจ่วยงานครูบาอาจารย์หลายตีหลายแห่งแล้วงานของตัวทำให้แขนตีตกหลังคาเนี่ยเกิดอักเสบบริเวณหัวไหล่นอนจะใดก็บ่ม่วนแต่คืนนี้จัดจำอาจารย์เปิ้นว่าเวลาให้จัดรายการตี 3ถึงตี 5ถึงแจ้งเลยอีนะเอาอันสะดุ้งตื่นโอ้ตี 3ปลายแล้วตี 3 9 นาที10 นาทีท่านอาจารย์ตากมาว่าจะได้ดักแซบรับอยู่กะ ตื่นบัดตันเปิ้นอาจารย์ก็เลยเอาเทปใส่เข้าไปเหี่ยก็เลยได้พักผ่อนแหมน้อยบ่ได้สักหงีบให้เนาะสะดุ้งมาแหมก็ตี 5แหมนั่งจัดรายการให้ศรัทธาญาติโยมได้รับฟังแต่เจ้านี้หลายท่านตยเสียงขึ้นมาบนดอยเพ่ป่อสิงคำนะบ้านสะแพรกนี่ตยเสียงขึ้นมาได้ทราบว่าอาจารย์สมชาติมานี่ก็เลยขึ้นมาพอไปซ้อหาแต่เจ้าไปซ้อหาตนผอมๆเลยก็มีลำปลุกอันนี้แม่นก็อีวะพอบอกแม่นพบตกใจนึกว่าตัวน้อยเดียวเนอะศรัทธาเนาะบ่เป็นยังหู้จักกันในวิทยุก็เหมือนกับเฮาได้หู้จักกันแล้วเนาะบางครั้งบางทีบ่ได้หันหน้ากันก็ได้ฟังน้ำเนียงเสียงปากกันน้ำเนียงเสียงธรรมที่อาตมาจัดรายการก็เหมือนครับได้หู้จักกันนะได้หู้จักกันไปในตัวบางคนมีโทรศัพท์ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าเต็กจะได้ก็มตันอาจารย์ว่ากำลังจัดเต็กอยู่หมอนั่นโทรเห็นแล้วจะลังจัดเต็กอยู่หมอนั่นโทรเห็นแล้วอีแม่เลยมตันเล่มได้อู้กับอาจารย์ก็ได้มาหันกันแล้วเนาะทุกปีเนื้อศรัทธาถ้าบัดติดปัญหาก็จะมาช่วยงานครูบาอาจารย์แบบนี้ทุกปีเพราะอย่างก็เพราะว่าอาจารย์เปิ่นมีเรียกว่าเป็นมีบุญคุณกับอาตมาภาพไปช่วยการช่วยงานของอาตมาภาพช่วยโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาเนาะเมื่ออาจารย์มีการมีงานมีกินนิทานถ้าบัดติดอย่างที่มันจ้วนกันเกินไปมันวันเดียวกันเกินไปก็ต้องมาหาท่านอาจารย์ทุกครั้งอันนี้ก็ปีนี้ก็ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะมาหับปากกับท่านอาจารย์ก็ได้มาแล้วตามความตั้งใจดีว่าวันที่24ตกหลังคาคอมันยังอยู่หัวมันยังอยู่ถ้าคอมันหักเหี่ยหัวมันแตกเหี่ยน่ะอ่อนไหลเหี่ยจบข่าวบ่ได้มาอันนี้ก็ได้มาสร้างบุญกับครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนจะได้ไปเจ็บเป็นเย็นอุ่นอย่างเนอะเราได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับครูบาอาจารย์ก็ขอเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากับศรัทธาพี่น้องทุกท่านทุกคนขออำนวยพรให้ทุกท่านที่เดินทางมาถึงบนบ่อนพุทธศรีคีรีอยู่ดีมีสุขให้ได้มีอายุมันขวัญเมือนจักหิก่อปันมาจักหาก่อปันได้มาแล้วพระเอกพี่น้องบรรลิเปียแม่ลิบันโทกนี่ลูกหลานเพิ่นแล้วนี่น้องแม่ลิอีแม่มาก่ออีแม่ฝากกระซองมาอีแม่ไม่ได้มาล่ะช่วงนี้รับปิงนะบอกค่อยสบายก็ได้น่ะบ่ได้ไปเอวหาอีแม่เพราะว่าบ่โทรหาเลยก็อยากจะไปเอวหาอันแข็งแรงอยู่ผลยาลำไยนึกว่าไปห้องยาผลยาลำไยเดี๋ยวจะไปตยหายายปิ่นลำไยอีแม่เนอะขอบคุณหลายๆนะเป็นแม่เลี้ยงกะเดี๋ยวจะไปเบิกตังค์แม่เลี้ยงก่อนเดี๋ยวจะไปหาออกว่าสาแล้วเอวได้แล้วจะไปหาอีแม่จะไปนอนป่าเจ้าบ้านเฮาแหมสักคืนก่อนเจ้าสาธุเนอะพี่น้องบันทกเนาะพี่น้องบันห้วยทกห้วยละเนอะอันนี้ก็เป็นสายบุญเป็นครอบครัวเป็นลูกหลานเป็นญาติพี่น้องกับครูบาของเฮาอาจารย์วรรณชัยชยานันโทอาตมาภาพนี้ก็ได้ติดตามลำตัวได้เดินทุดงไปผ่านบ้านเปิ้นสถาไปนอนที่ป่าจ้าบันห้วยละเนาะก็เป็นบ้านเกิดของท่านอาจารย์วรรณชัยว่าท่านอาจารย์เป็นคนที่หั่นเป็นคนที่หั่นไปสร้างบุญแผ่บุญหลายที่หลายแห่งตั้งเมืองลี้เมืองเถินตั้งแม่แจ่มเนาะอมก๋อยไปทุกที่เปิ้นลำบากที่ไหนตนบุญของเฮาก็เตียวไปถึงเดินทางไปถึงที่หั่น
ตัวน้อยเดียวนะศรัทธาท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทแต่ใจนั้นตรงกันข้ามกับร่างกายเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงใจกว้างใจใหญ่นะเป็นจิตใจของผู้มีเมตตาสมควรที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไปช่วยการช่วยงานครูบาอาจารย์ไปช่วยอบรมลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานในอยู่บนดอยคนที่บ่มีโอกาสอยากจะมีโอกาสทางการศึกษาอยากจะห้ามจะเฮียนก็ส่งห้ามส่งเฮียนบางคนได้เป็นคุณหมอจบปริญญาโทจบปริญญาเอกก็มีการเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพุทธศาสนาศรัทธาจะหันว่ามันมีโอกาสได้สร้างบุญนักได้ช่วยคนหลายอย่างท่านอาจารย์วรรณชัยรูปเดียวองค์เดียวได้ช่วยคนบ่ฮู้กี่เต่าใดศรัทธาญาติโยมโยมทุกคนก่อนที่จะมีธาตุเจดีย์อย่างนี้ก็เกิดขึ้นจากความดำริริเริ่มความตั้งใจของท่านอาจารย์วรรณชัย
ซึ่งได้กึดว่าจะสร้างอายังที่มันสำคัญมีความจำเป็นแล้วก็อายุยืนยาว สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาศรัทธาญาติโยมอาจจะอยู่ได้บ่เมินเพราะโครงสร้างต่างๆมันจะผุพังชำรุดไปตามกาลแต่ถ้าเป็นธาตุเจดีย์ต่างๆนี้จะอยู่เมินอยู่นานอยู่ยั่งยืนนานก็เลยได้ปากันเนี่ยกันสร้างโดยการทำเป็นธาตุเจดีย์ที่มีวัสดุอุปกรณ์ที่มีความมั่นคงแข็งแรงเจริญปอนแม่โอ้การน้ำกับไฟเนาะอุ้ยมอนชื่ออย่างก็แม่แก้วปัญญาไวเนาะโอ้จดชื่อไว้ก่อนแม่ย่าแก้วปัญญาไวได้ถวายเป็นการน้ำกับไฟให้อาตมาภาพเป็นกาติได้ทำหน้าที่เผยแผ่เดินทางวะแม่แก้วปัญญาไวแม่ย่าแก้วปัญญาไวเนอสาธุขอบคุณแม่ย่าแก้วปัญญาไวเป็นอย่างสูงนะศรัทธาญาติโยมเนปักไปต้นใดก็ได้ถ้ามันเต็มแล้วปักติดต้นกล้วยก็ได้เนต้นนี้เป็นต้นกัลปะพฤกษ์ต้นสตังเหมือนกันเนศรัทธาถ้าสมมติว่าต้นสตังที่มีอยู่มันเต็มตั้งปุ้นก็ว่างอยู่เนปักต้นใดก็ได้เข้าไปที่เดียวกันเนาะอาตมาภาพและศรัทธาญาติโยมที่ลำปางแล้วก็ครอบครัวคลื่นสีข่าวที่ฟังรายการที่อาตมาจัดอยู่ฝากปัจจัยมาก็เอามาปักเฮเปิลฝากมาบางคนก็100-200บางคนก็400-500ตอนนี้ได้ปักเฮเปิลเรียบร้อยแล้วเนอะแต่อาจจะไม่ได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามครบทุกคนเนาะก็ขอประกาศเป็นคร่าวๆอย่างอีกกันแล้วกันว่าที่ฝากที่ให้ที่หอมมาอาตมาก็ได้นำปัจจัยที่ฝากมาได้ปักต้นปัจจัยต้นสตังค์กระเดียวก็จะได้ยกเป็นบริวารกฐินทอดถวายพร้อมกับคณะตังเจ้าภาพคุณโยมเล็กซึ่งเป็นงามล่ะเสื้อชุดพื้นเมืองชุดเผ่าชุดพื้นเมืองเปิ้นทางในปลัมผามเต้นก็มีตีนั่งอยู่พอสมควรเนาะถ้านั่งในศาลาเต็มก็ปลัมผามเต้นนี่ก็ได้เนอะถ้าจะเข้าไปทางในก็สะดวกดีเนาะเก้าอี้ก็ติดตั้งไว้ก็แขกพี่น้องหมู่เฮาเข้าไปนั่งได้เลยคนเฒ่าคนแก่พี่น้องจากตังลุ่มจากตังจอมตองจากตังเจียงใหม่ตังลำปางก็มาเนอะปีนี้กฐินนี้พี่น้องตังเมืองฝางบ่ได้มาเนาะเพราะว่ามันตรงกันโอ้ยสาธุยังบ่โอ้แหมบ่ได้มาแล้วนะเกือบบ่ได้มาแล้วประธานเนาะอันนี้ตัวใหญ่เลยตัวเบิ่มเลยตัวเบิ่มเลยวันนี้คุณโยมเล็กบอกว่าประธานบ่ใช่ผมนะท่านอาจารย์ผมนี่เป็นผู้นำผู้นำประธานแห่งกรรมคุณโยมเล็กเนอะเปิ่นบอกชื่อประธานเปิ่นกรรมตอนนี้ถ้าจะมากันแล้วนะคณะของคุณโยมเล็กท่านประธานคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทรมังกรและครอบครัวคุณวรังคณาคุณคณาศิระและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลและครอบครัวคุณณภัสสรคุณสิทธิชัยพลวิทย์คุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกรุณและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตตารุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูสิริศิลป์และครอบครัวคณะเปื้อนโรงเรียนบางบัวทองนะที่เป็นเปื้อนสมัยเรียนของคุณโยมก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในการครั้งนี้นะอันนี้คือคณะของทางประธานเปิ้นมีกันหลายครูหลายท่านหลายผู้หลายคนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอันนี้เปิ้นเรียกว่าคณะผู้ใจบุญคณะศรัทธาผู้ใจบุญที่ร่วมโดยช่วยกันในการทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์
ศรัทธาอีแม่อีปอทั้งหลายที่เขาแปลกใจกันว่า โอ้จะได้มีกินมีตานมีการมีงานของท่านอาจารย์วรรณชัยทำไมคนถึงมานักมาหลายนั่นก็เพราะคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ นั่นก็เป็นเพราะที่อดีตการจัดก่อนหรือว่าจัดไหนบอกว่าที่เขาได้เกิดร่วมบุญด้วยกัน ได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันมามันถึงทำให้เฮาจัดนี้ได้มาพบมาปะกัน มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันอีกคราวครั้งหนึ่งคำรบหนึ่งตอนนี้ทางบรรดาคณะเจ้าภาพท่านประธานและคณะผู้อุปถัมภ์ทั้งหลายก็เดินทางมาถึงกันแล้วเนอะทยอยกันมาแล้วเนาะคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทระมังกรและครอบครัวก็มาแล้วคุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกลุลและครอบครัวคุณวลังคณาคุณาศิระและครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตราลุ่งนิรันดร์พรและครอบครัวคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลและครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูศิริศิลป์และครอบครัวคุณณภศรคุณสิทธิชัยพลวิทย์คณะเปื้อนโรงเรียนบางบัวทองเนาะก็ได้ทยอยเดินทางกันมาถึงบางพ่องบางคนมาพักอยู่ที่เชียงใหม่นี่ตะวามาแล้วเนาะบางพ่องก็เดินทางมาลงเครื่องก็ได้เดินทางขึ้นมาที่ม่อนพุทธศรีคีรีของเขาในวันนี้เป็นศรัทธาสายบุญที่อุปถัมภ์การก่อร่างสร้างแปลงอย่างพุทธศรีคีรีธาตุเพื่อจะเฮือสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเฮือกับอนุชนรุ่นหลังได้ไหวได้สาได้กราบไหวสาต่อไปวันนี้บนม่อนดอยพุทธศรีคีรีนี้ได้มีคณะศรัทธาสายบุญขึ้นมากันคราคร่ำแต่ละท่านแต่ละคนบางพ่องเป็นชนเผ่าเผ่าโน้นเผ่านี้ก็เป็นสัญลักษณ์ได้แต่งตัวเพื่อเป็นเกียรติแก่เผ่าของตัวเองเนาะแต่งตัวในชุดพื้นเมืองชุดเผ่าก็ทำให้เราได้สังเกตว่าเฉพาะวันนี้ติขึ้นมานี่หลายหมู่บ้านหลายชาติพันธุ์เราได้ขึ้นมาแต่ว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันเนอะศรัทธาจากกี่ชาติพันธุ์ก็ตามมีป่อองค์เดียวกันมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันได้นับถือป่อองค์เดียวกันเราก็ถือว่าเป็นญาติธรรมโดยกันมดเขาบอกว่าจัดก่อนเขาเกิดมาเป็นคนเมืองเป็นคนไทยเป็นฝรั่งมังค่าอย่างใดแต่จัดนี้เขาเกิดมาในผืนแผ่นดินเดียวกันได้มีโอกาสมาสร้างสมบุญญาบารมีร่วมกันบนม่อนดอยพุทธศรีคีรีกับท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์ของเราท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทมีศรัทธาญาติโยมมาถามตั้งหลังนี่ว่าท่านอาจารย์พระครูบรรยงมาก่อนี่นะพระครูบรรยงว่าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมหรือว่าท่านอาจารย์บรรยงศรัทธาผอคลื่นสีขาวรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อท่านอาจารย์มาแต่เจ้าแล้วนะลบอยู่ตังในศาลาบนเนอะถ้าไผ่ไข่หันอาจารย์ก็ซดไปพอศาลาเตะนะต้นนุ่มๆนั่นน่ะต้นนุ่มๆนั่นน่ะอยู่ตังในหันเนอะท่านอาจารย์อยู่ในจะไปไหวไปสาบางพ่องก็ถามว่าแม่จะไปถวายการน้ำกับไฟเพื่อกับท่านอาจารย์เข้าไปหาเปิ้นใดเนอะศรัทธาท่านอาจารย์ใหญ่อยู่ตังในเนาะท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระครูสถิตสารกุลซึ่งเป็นสหธรรมิกสหพรหมจารีของท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทก็ได้เดินทางมาร่วมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วศรัทธาไปกราบไปสาครูบาอาจารย์ได้เนอะเป็นอยู่ตั้งในกันเนาะตั้งนอกนี่ก็มีศรัทธาญาติโยมทยอยกันมาเรื่อยๆวันนี้บ่ฟังบ่ฮีบอย่างเนื้อพี่น้องทั้งหลายเนื่องจากเวลาของเขายังมีเหลืออยู่พอควรจะมีการแห่ขบวนกฐินเวลาประมาณเที่ยงเกิงนะเพราะว่าเวลาบ่ายโมงก็จะเป็นเวลาที่เฮาตานตอดกฐินบ่ายโมงตรงเนอะบ่ายโมงตรงวันนี้ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้เมตตามาเป็น
พิธีกรพิธีการฮื้อตยนะช่วงพิธีการศรัทธาจะได้พบปะกับครูบาอาจารย์เปิ้นในช่วงนี้ก็จะเป็นอาตมาภาพและก็ตุ้ลุงยองได้ช่วยกันอ่านฟังภาคภาษาพื้นเมืองพ่องบ่ปอน้อยเนาะเอาพื้นเมืองพ่องเนาะเอาภาษาพื้นเมืองพ่องเนาะ อู้เสียงในฟิล์มพ่องเนาะใจปากกยออู้พ่องผู้พ่วยโพเนาะคณะศรัทธาเลอโลบาเลอกันแลมาบูสกอตาเลอก็เสียบตะบุตะบาบาคะเลอจตุปัจจัยเลยเจเน่เนาะต้นกฐินเนี่ยโอเลโอวอดิเนาะบากาเฮซอระดิสิญญาบากันแลเตเราเพิ่นแลกันแลเสียเพิ่นแลกันแลปากเพิ่นแลนี่แล้วเลอโจอีเนาะเลอจะเตดาก็ที่ต้นกฐินเนี่ยว่างนี่โอก็อัตุติชีอับแหละโอวีมาบุสกอมาบาสกอบาคาเลกฐินแต่นี่ใหญ่อีนี่เจก็ชีก็บานี่มีเวลาเลท่านอาจารย์วรรณชัยนี่ก็เตทอโคไคนี่แกทอตะกีที่บ้านเนาะมาบูสกอมาบาสกอเชิญมือลาละก็แกทอละโชละเคลเจอีใครมจ่าจะซีจะทอได้ก็แกทอประกาศศรัทธาว่าคีเดตุเจ้าว่าคีพระคณะโมเฮตุลิเดนตุลุประกาศนะที่จะนิมนต์ตุเจ้าว่าคีแล้วคณะศรัทธาว่าคีแล้วตาโมแล้วเดินต้นกฐินประชาสัมพันธ์เนาะขอประกาศคณะศรัทธาบ้านป่ากล้วยแล้วก็พร้อมท่านสุรัตน์เนาะประเดี๋ยวนี้ของมาถึงแล้วเวทีว่าจะถวายตังวัดพระธาตุศรีคีรีก็ขอเชิญเข้าไปที่ศาลาได้แล้วนะครับคณะศรัทธาวัดป่ากล้วยนะครับเรียนเชิญครับแห่ถือดีเนาะคณะศรัทธาราศีแห่ถือดีหรอราศีแล้วเพลปาแล่เนี่ยกว่ากระเรือรบาดดีบ่าชอลอยถือหรอถูกแห่ดีหรือถูกดีเนาะแล้วอาบัวตีเกะซีเกะแล้วก็โลบาชอทอเนาะนี่ต้นกฐินพี่เนี่ยโอ้โหดีเนาะว่างโอ้โหถูกได้ชีบแหละถูกโปรแกรมเมตเจอวันนี้สกวีถูกพัดโดดิคีถูกดิชอลเซกันแล้วหรอเนาะแห่ถืออีนี่คณะศรัทธาแห่ถือหรอแห่อาทอตลอดพัดเลยเนี่ยที่说เราเนี่ยเจอก็เลยเยอะทีไงกว่าเก็บพลายที่บ้านคุณสาเลยสู้หรอเนาะได้ที่สนามเลยว่าอะไรเดี๋ยวก็เจอแล้วตะบูตะบาแห่มาบูสกอมาบาสกอบาคาเล็กกฐินสามัคคีแล้ววัดพุทธศรีคีรีแต่นี่ไงนี่ก็มันนี้หรอเนาะคณะศรัทธาในแห่ก็มันนี้หรอแต่ที่นี่ไงแห่ในชมสาระแห่เดลเลอร์ที่บ้านแห่ตือเดลเลอร์ที่บ้านนี่แห่ถือดีหรอเนี่ยคณะศรัทธาเลอมุเจคีเมกแห่ดิจ้าจะได้สิญญามันจะแห่ถือนอลิขวาตาปราจะได้สิญญาจะบ้านเนาะมีแต่แห่ระบาดหรือระบาดด้วยคณะศรัทธาเลอตาโมวาสักกาเตกาแฟนี่โอ้เนาะศรัทธาเลออะไรบริจาคเวดาเลอตะบุตะบาดานี่ไงเนี่ยโอคล้อหรอเนาะโรงทานเนาะเนี่ยโอ้ก็เลยหล่อตะหมวซาเมตะหมวซาทีตะหมวซาก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยโอ้ตะนอเพื่ออ๋อเนาะมากะกะแฮก็ต่อบะเมต่อบะทีที่บาเนี่ยโอ้ดิคือเลยหรอครับประกาศเพิ่นกำเพิ่นฝากครับอันนี้คุณมานพพุทธวงศ์นะครับขนส่งโรงจักรจังหวัดเชียงใหม่ 5,000 บาทนะครับเป็นลูกศิษย์เด้อครับถวายพระอาจารย์อ๋อครับคณะศรัทธาเนี่ยแห่ถือที่เราเนาะเดือมือเดือขวาเดือชี้เดือปรีเดือดูเดือชี้เดือพ่อมือเดือพ่อขวาเดือซับกาดนอนดาย้ำบอดนอตะบุตะบาใจนอบะโลบาเลยให้มาบุญแห่ก็ดูก็กาเดือพ่อมือเดือพ่อขวาเดือซับกาดเดือย้ำบอ
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวพอสานเนาะให้มาบุษกอมาบาสกอเกก็เตอมีเวดาเลญาโจเนี่ยผมมาบุษกอบาดาลีแต่นี่ใหญ่แต่โจใหญ่เป็นมาบุษกอเราที่ดอแลตุกอลซาดีดอกแค่ขอโจดอนเนี่ยบาดบ้านเนี่ยตุกอลซาดีมาบุษกอได้ใหญ่เนี่ยตุกอลซาวีมาบุษกอได้เนี่ยก็บาตุกอลซาที่ถือเราเนาะนี่คือตัวสุญญาปานี่บุษกอมาบาสกอได้นี่บุญนี่บาเกก็เตอตะบุตะบาเฮราทอดตื้อเฮราทอดตื้อล่ะเห็นเนาะแต่เชื่อก็ต่อโอ้ก็ดีเนาะเลอะกระตือแต่เชื่อก็ต่อแล้วก็มาบูต้นกระถินนี่แต่เชื่อก็ต่อโอ้ก็ดีบาชาได้คณะสัตย์เฮตุตื้อดีแล้วจีกแล้วเนี่ยเฮตุตื้อดีว่าเนี่ยโคตรนอดีเนาะ ปิดไม้สักกำมีรอยปลายเนาะ มีร้อยใบ เพราะว่าต้องพอสตาร์ทให้ผม300 2กรัมผมมาทำรุ่นมาแล้ว เปิ้นถ่ายทอดอยู่โคโชกครับ อู้ปฏิติครับ ตัวเต้กว่าหนอปีที่ ลุงต้นลุงยองนี่หนีไม้แต่เปิ้นถ่ายทอดอยู่ต้นลุงท่านมาหาปอยที่โยมเปิ้นอยู่อะเปิ้นถ่ายทอดออกที่อยู่ต้นลุงมาเปลี่ยนเปิ้นกาม เขียนดีๆลูกเขียนดีๆ เสนเตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว ขอเชิญพระโสภิตสิริฤทธิ์มหินสอนดุจดังดวงทินกร ผม ส่งแสงพัน ผมหมวดชัยพรฮะเจริญพรตอนนี้กับนะครับนึโอ้ต้นกระถินผ้าป่ามากันแน่นหนาเด้อโฮงตานกาแฟมีตอนนี้เด้อโยมเด้อกินแล้วตาเป่งลึง ไปคันรับก็เตรียมได้รับอ่ะเด้อสุมาเด้อญาติโยมตอนนี้กำลังมากันแน่นหนาเด้อเดี๋ยวไก่ลำพงเลยเด้อไก่ลำพงเดี๋ยวหอนหน่อยนะเจเด้อเดี๋ยว
ได้ตีได้ตังนะจุดนี้เด้อท่านผู้หมวดชัยพรเดี๋ยวมาอ่านรายชื่อนิกรรมเนอะสายตาเปิ้นดีความจริงก็เสียวเดียวกันเนี่ย แต่เปิ้นรออยู่เนี่ยเจว่าเปิ้นถ่ายทอดอยู่ใช่ปะขออู้ไปเรื่อยๆ ท่านมหาก็ไปปั่นปอนโฮงตาลตอนนี้เจริญพรท่านผู้หมวดนะ ครับขออนุญาตนะครับกับไหว้สากับนมัสการท่านครูบาวรรณชัยนะครับชยานันโทพระเถรานุเถระนะครับทุกองค์ทุกรูปรวมทั้งคณะศรัทธานะครับที่ได้เดินทางขึ้นมาในวันนี้นะครับเพื่อที่จะกระทำพิธีทอดกฐินนะครับวันนี้ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านเฮียเล็กนะฮะท่านอนุพงษ์แซ่ตั้งท่านก็ได้นำคณะสายบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับมาจากหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพใหญ่นะครับเป็นเจ้าภาพใหญ่อย่างที่ได้มีการประกาศประชาสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับมีรายชื่อเลยก็วางไว้ต่างหน้าเลยนะแม่เนาะเราจะได้อนุโมทนาร่วมกันวันนี้ผมมาช่วยตุ้ลุงหนันก็ ไม่ได้เจอกันหลายนัดนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายนัดวันนี้ได้มีโอกาสได้มาใกล้ชิดกับตุ้ลุงแหมครั้งหนึ่งซึ่งก็จะได้ประชาสัมพันธ์งานบุญนะครับรวมทั้งประกาศรายชื่ออนุโมทนาบุญไปยังคณะศรัทธาที่ได้ร่วมกันถวายนะครับหมายมีนายถนิมนะครับนางเทียมจันตะยานะนะครับอยู่อำเภอลีร่วมถวายกฐินนะครับจำนวน100 บาทนะครับนายสนิทนะครับขออภัยตอนนี้ถนิมอันนี้ถนิมอีกท่านหนึ่งก็คือนายสนิทนางศรีสรัญญานะครับปินตะปานะครับจากอำเภอลีนะครับร่วมถวายท่านละ100 บาทนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเจ้าภาพใหญ่หลายๆท่านที่เป็นลูกศิษย์นะครับของท่านพระอาจารย์วรรณชัยนะครับหรือว่าครูบาวรรณชัยเนี่ยก็ได้เดินทางขึ้นมากันครบครันเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าภาพเดิมๆที่เคยขึ้นมาร่วมบุญก็อย่างเมตตากรุณาหากว่าไม่ได้มาด้วยตนเองก็ฝากมานะครับฝากมาหอมนะครับมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ในครั้งนี้นะครับหมายมีเด็กหญิงนาวรัตน์ถาบุญเลิศนะครับนางหนูลีถาบุญเลิศนะครับร่วมถวาย500 บาทอนุโมทนากับเด็กน้อยสาวน้อยตัวนะครับกับคุณแม่หรือว่าคุณพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับรวมทั้งเด็กหญิงอภิญญารักษ์ถาบุญเลิศนะครับร่วมกันถวายทั้งสิ้น500 บาทนะครับนายสว่างนางเชิญตะสิงห์นะครับบ้านวังดินใหม่อำเภอลีนะครับร่วมถวายจำนวน100 บาทนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านวันนี้ลงทานมากันมากมายเช่นเคยนะครับวันนี้ทางบรรดาลูกๆของผมรวมทั้งสายบุญจากบ้านท่ามะโออำเภอตำบลสองแควอำเภอไดหล่อก็ขึ้นมาวันนี้นับแล้วน่าจะประมาณ20 ป่ายเนาะ20 กว่าคนนะครับก็มีลงทานมีทั้งตำส้มมีทั้งขนมมาเลี้ยงนะครับเด็กๆบนดอยแล้วก็เลี้ยงคณะศรัทธานะครับลงไปจิมกันเนอร์นะครับเป็นตำส้มรสเด็ดนะมีทั้งตำไทยตำเมืองนะครับก็ให้ได้เลือกรับประทานกันในช่วงพักเที่ยงนะครับโดยวันนี้นะครับก็จะมีพิธีหลังจากฉันเพลแล้วนะครับก็ประมาณสักเที่ยงครึ่งนะครับเราก็จะเริ่มนะครับนำนะครับบริวารกฐินทั้งหลายทั้งปวงนะครับไปตั้งขบวนกันที่บริเวณหน้าพระธาตุนะครับแล้วเราก็จะแห่นะครับโดยเจ้าภาพใหญ่ก็จะแห่โดยมีกฐินสามัคคีก็คือเจ้าภาพร่วมนะครับก็นำต้นเงินต้นคาเดินแห่กันได้นะครับเราจะมีภาพที่สวยงามด้วยนะครับหลังจากที่เราได้ตั้งขบวนกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้นำมาสู่ที่บริเวณศาลาบำเพ็ญบุญหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้นะครับเพื่อที่จะประกอบพิธีถวายกฐินก็น่าจะประมาณบ่ายโมงนะครับประมาณบ่ายโมงไม้มีนางจีนใจแวนนะครับใจแวน
พร้อมครอบครัวนะครับ53/67ตลาดลี้อำเภอลี้นะครับร่วมถวาย1 ซองโอ้ยินดีกับพี่น้องชาวลี้นะครับวันนี้มากันนักกันหลายนะครับก็ส่งมานะครับถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ให้ประกาศอนุโมทนานะครับเราก็พร้อมที่จะเป็นสื่อนำท่านนะครับนำรายชื่อของท่านนะครับมาร่วมอนุโมทนาให้ฟ้าดินนะครับให้คณะสัตยาได้รับทราบรับรู้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางนะครับได้รู้ว่าท่านได้มาร่วมบุญกับงานทอดกฐินในครั้งนี้นะครับครอบครัวแม่จำนงนะครับบ้านกองพนะนะครับจำนวน50 บาทนะครับหมายมีครอบครัวแม่น้องเบ้นนะครับครอบครัวแม่น้องเบ้นกองเพชรจำนวน100 บาทนะครับแล้วก็ยังมีแม่เกศรมาริวันนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดมาริวันมาร์ทนะครับพร้อมครอบครัวจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนจำนวน1 ซองด้วยกันนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับวันนี้เจ้าภาพใหญ่ก็เฮียเล็กท่านเป็นนักบุญนะครับท่านเป็นนักศิลป์นักบุญก็ทำกฐินหลายวัดนะครับในพื้นที่ของดอยหล่อแล้วก็จอมทองรวมทั้งพื้นที่อำเภออื่นๆด้วยกันนะครับวันนี้คุณมานพพุทธวงศ์นะครับขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ท่านมีภารกิจทอดกฐินที่บ้านท่านนะครับวันนี้ท่านก็เลยฝากซองมาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์วรรณชัยซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับได้ขึ้นมาทำบุญที่นี่บ่อยๆนะครับวันนี้ก็ฝากให้กับผมนำปัจจัยมาจำนวน 5,000 บาทนะครับที่จะได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ในงานกฐินปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็น้อมเรียนเชิญท่านที่ยังไม่ได้ปักยอดอยากจะทำบุญเป็นรายบุคคลนะครับไม่ได้ทำบุญเป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่คณะท่านจะมาเป็นบุคคลก็มีซองนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วก็จะได้เขียนรายชื่อนะครับเขียนรายชื่อประกาศอนุโมทนากันนะครับเราได้เห็นบรรยากาศบนดอยนี้ปีหนึ่งก็อย่างผมนี่ก็มาประมาณ2 หรือ 3 ครั้งนะครับงานกฐินนะครับเราสายบุญด้วยกันนะครับในกลุ่มคลื่นสีขาวนะครับโดยเฉพาะวันนี้พระอาจารย์ที่เป็นนักเผยแผ่ธรรมะของคลื่นสีขาวนะครับก็ท่านก็จะรวมพลังนะครับรวมพลังในสายคณะสงฆ์นะครับขึ้นมาหลายท่านเท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็มีท่านพระครูสถิตสารคุณนะครับท่านพระอาจารย์ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลน้ำดิบนะครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนท่านก็ขึ้นมาแล้วนะครับก็คงจะได้มาร่วมนะครับพิธีส่วนพระอาจารย์ที่เผยแผ่ทางสถานีวิทยุอีกหลายท่านนะครับก็จะมีใช่ครับใส่ซองได้เลยครับเขียนแล้วก็ใส่ซองนะครับซองจะเป็นซองขาวหรือซองกฐินนะครับที่ทางวัดได้เตรียมไว้นะครับท่านพระครูกัลยาณปาโมทนะครับเจ้าวาดวัดม่อนห้วยแก้วนะครับท่านก็มาประจำแล้วนะครับท่านพระมหาสมชาตินะครับท่านเดินทางมาจากจังหวัดลำปางก็ได้เมตตากรุณาได้มาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์บอกบุญนะครับแล้วก็มาพูดคุยพบปะนะครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวปากกยอทางด้านบนแล้วก็คณะนักศิลป์นักบุญที่มาจากต่างพื้นที่นะครับตอนนี้ก็มาสลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่นะครับผมก็จะได้มาช่วยตรงนี้นะสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะได้น้อมกราบนิมนต์นะครับคณะสงฆ์ที่ท่านเก่งนะครับในด้านประชาสัมพันธ์ก็จะได้หมุนเวียนกันมานะครับบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับบอกกล่าวกันสำหรับงานในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันเรียกว่าวันทรงชัยนะครับวันฟูของชาวเหนือเราตรงกับวันอาทิตย์ที่10 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ขึ้น10 ค่ำเดือน12กฐินก็จะหมดในวันเพ็ญเดือน12ก็คือ
15 ค่ำวันเพ็ญ15 ค่ำก็จะตรงกับวันที่ 15 นี้นะครับก็จะเป็นวันพระฤหัสนี้ที่จะถึงนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกฐินกันอีก 4-5 วันนะครับกฐินปีนี้ก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับเราก็จะมาพบกันใหม่ในปีหน้าถ้าหากว่าต่างวัดต่างๆนะครับมีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพเสนอตัวนะครับมาเป็นเจ้าภาพนะครับตามวัดตามวาต่างๆก็วัดนั้นก็จะได้ตั้งกองกฐินกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะหมดปีนี้จะหมดวันที่15หรือวันพฤหัสนี้นะครับวัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้นะครับถ้าใครเคยขึ้นมาในช่วงแรกๆนะครับเมื่อสัก10 หรือ 20 ปีที่แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับต้องเรียนว่าพระธาตุพุทธเจดีย์นะครับที่เราได้เห็นนะครับก็ได้บรรดาศรัทธานะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วนะครับมีกินก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับใครมีโรงทานอะไรก็จดรายชื่อมาเลยนะครับมีรายชื่อมาเดี๋ยวจะได้อนุโมทนาเนาะท่านอนุโมทนาประกาศนะครับขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้นำโรงทานจะเป็นน้ำเป็นอาหารนะครับสำหรับครอบครัวลูกๆของผมก็จะมีตำส้มนะฮะตำส้มมามีขนมมานะครับเดี๋ยวลองไปชิมฝีมือกันนะครับมีหลายๆแบบหลายๆอย่างให้เราเลือกรับประทานกันนะครับก็ต่อเนื่องนะครับสำหรับพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ก็ถูกก่อสร้างขึ้นมาน่าจะเป็นปีที่10 กว่าแล้วนะครับก็เรียกว่าสร้างกันปีละนิดปีละหน่อยถ้าได้ปัจจัยมานะครับดังพระอาจารย์ท่านเห็นความสำคัญของศาสนสถานของชาวพุทธเรานะครับซึ่งจะได้ตั้งงานอยู่ที่ยอดดอยขุนแปะแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นที่สักการะของชาวพุทธนะครับที่เดินทางผ่านไปนะครับผ่านเส้นทางนี้นะครับก็จะได้มีโอกาสขึ้นมากราบไหว้ตอนนี้เราก็สร้างที่พักนะครับสร้างอาคารที่พักบริเวณโดยรอบก็เราจะเห็นว่ามีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าไปเป็นลำดับนะครับอีกไม่นานผมเชื่อว่าสถานที่บนยอดดอยแห่งนี้จะพร้อมนะครับให้การต้อนรับหรือให้การกราบไหว้นะครับของบรรดาชาวพุทธที่จะขึ้นมานะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับอากาศข้างบนดีมากนะครับเมื่อ 4-5 วันก่อนที่ได้รอไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นแล้วว่าตอนนี้เราก็มีอะไรครับที่โรงทานจะเอาโรงทานมาไว้หรือจดชื่อเอากระดาษจดมาให้ผมเลยนะครับกระดาษจดมาให้ผมนะครับชื่อไอหยังมีอะไรมาซองเปล่ามีนะครับซองกฐินมีนะครับท่านสะดวกซองอย่างใดก็จดรายชื่อส่งมาที่ผมนะครับเดี๋ยวจะได้อนุโมทนากันนะครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวโรงทานเปิดแล้วโรงทานใดถ้าอยากจะได้อนุโมทนานะครับก็ส่งชื่อของท่านนะครับแล้วก็อาหารเป็นประเภทอะไรนะครับก็ส่งมาให้ผมนะครับผมจะได้ร่วมประกาศนะครับขอบคุณด้วยนะครับที่ท่านได้เดินทางขึ้นมาแม้ว่าวัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับก็ตามแต่ว่าพลังแห่งความศรัทธาแรงกล้านะครับของคณะศรัทธาก็เดินทางขึ้นมานะครับเดินทางขึ้นมาพร้อมที่จะร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยความเต็มใจนะครับด้วยความเต็มใจและตั้งใจนะครับโดยเฉพาะคุณอนุพงษ์แท้ตั้งหรือว่าเฮียเล็กของเราเนี่ยท่านได้ทำบุญหลายพื้นที่แล้วก็วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้ท่านก็ได้นำคณะศรัทธานำสายบุญญาติบุญของท่านเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพหลายครั้งนะครับที่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับหลังจากที่ท่านได้เป็นเจ้าภาพหลักที่วัดม่อนห้วยแก้วนะครับจนได้วิหารหลังงามนะครับเสร็จสิ้นไปแล้วท่านก็จะเดินทางไปดูตามวัดต่างๆนะครับที่พอจะนำคณะสายบุญของท่านมาช่วยนะครับมาเรียกว่ามาเสริมสร้างนะครับสถานของพระพุทธศาสนานะครับสิ่งก่อสร้างก็จะได้นำคณะสายบุญขึ้นมานะครับจาก
วัดพุทธสิคิรีนะครับลงไปถึงอำเภอจอมทองนี่ก็ประมาณเกือบจะ50กิโลนะครับแต่ก็ถือว่าหนทางสะดวกสบายครับใครที่เคยมาในช่วงแรกๆจะเห็นว่าถนนเส้นนี้ยังเป็นลูกรังอยู่แล้วก็หนทางก็ลำบากนะครับสัญจรได้อย่างลำบากเลยทีเดียวนะครับฝนฟ้าตกก็ถนนลื่น นะครับเข้าออกลำบากแต่ว่าตอนนี้นะครับด้วยบารมีของครูบาวรรณชัยนะครับทางหน่วยราชการก็เห็นความสำคัญนะครับของหมู่บ้านก็ดีของสถานที่ท่องเที่ยวของการสัญจรนะครับไม่ว่าจะนำสินค้าทางการเกษตรนะครับลงไปจัดจำหน่ายทางข้างล่างก็เลยมีการเข้ามานะครับหน่วยงานราชการก็เข้ามาสร้างถนนหนทางนะครับจนท่านจะเห็นว่าตอนนี้เป็นลาดยางครบแล้วสลับกับเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับซึ่งสะดวกสบายครับขึ้นมาตอนนี้สบายมีคนถามมีคนจากกรุงเทพญาติๆถามว่าเส้นทางดีไหมบอกว่าดีมากนะครับแล้วก็วันนี้อากาศแจ่มใสมากเหลือเกินนะครับหมายมีคุณโสภาแก้วกัลยานะครับ127/1หมู่ที่4บ้านหนองแมวอำเภอลี้นะครับตำบลลี้จังหวัดลำพูนนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทอนุโมทนาด้วยนะครับอนุโมทนานะครับกับคณะสายบุญทุกที่นะครับอย่างที่ผมเรียนวันนี้มากันทั่วทุกสารทิศนะครับทั้งเชียงใหม่ลำพูนนะครับเชียงรายลำปางที่ท่านได้รับฟังคลื่นสีขาวของเรานะครับโดยคณะสงฆ์นักเผยแผ่ธรรมะนะครับที่จะให้ความรู้ให้ความสงบให้ความสุขกับท่านที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับเราก็จะมีงานบุญประชาสัมพันธ์เมื่อท่านทราบท่านก็ได้เดินทางขึ้นมานะครับยังมีเวลานะครับยังมีเวลาที่จะได้ร่วมบุญกันโรงทานไหนเปิดแล้วก็แจ้งมานะครับเราจะด้วยประกาศอนุโมทนาขอบคุณทุกโรงทานนะครับวันนี้ที่ได้นำทั้งน้ำขนมนะครับหลายแห่งก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าคาดว่าน่าจะเปิดตอนก่อนเที่ยงเนาะเพื่อที่จะได้ทานอาหารแต่ว่าตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วนะครับขนมด้านหลังก็มีนะครับน้ำดื่มกาแฟมามีกันครบครันเลยทีเดียวหลากหลายนะครับท่านอยากจะลองท้องอยากจะกินอาหารนะครับก่อนเที่ยงก็แวะเวียนไปดูนะครับร้านโรงทานต่างๆได้นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับในบ้านขุนแปะแห่งนี้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสวนป่าไฮเดรเยียเนาะเป็นสวนดอกไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็จะโฉบมาเที่ยวกันนะครับมีสวัสดีครับผมข้าวต้มมัดแม่มาจากที่ใดครับแม่อย่างครับยางเปล่าแม่อย่างครับแม่ดาวนะครับมายางเปล่าอำเภออย่างแม่อมก๋อยนะครับยางเปล่าอำเภออมก๋อยโอ้ไก่นะแกนะแม่เนาะโอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงโรงทานวันนี้มีอย่างครับข้าวต้มเนาะข้าวต้มนะครับแม่ดาเนาะแม่ดามาจากอำเภออมก๋อยปตโรอำเภออมก๋อยเนาะผมไปเล่นบอลที่นั่นหลายเตื้อปตโรน่าจะแยกเป็นจังหวัดได้แล้วก็อำเภออมก๋อยอำเภอแม่อายนี่จากแม่อายไปอมก๋อยนี่400 ป่ายกว่านะจังหวัดเดียวนะบ่น่าเชื่อนะครับครับมาขอบพระคุณครับแม่ดาไม่เป็นไรครับแม่ครับบ่ต้องเป็นภาระเนอะเดี๋ยวผมแค่อยากผมจะไปรับประทานเองเนาะมีโรงทานหลายๆจุดนะครับแม่วิภาเนาะนันทาไพศลนะครับบ้านห้วยส้มแม่สอยจอมทองนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับโอ้พูดถึงเส้นทางเนาะเส้นทางของอมก๋อยอำเภออมก๋อยอำเภออมก๋อยมี3 ตำบลเนาะ ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นอำเภอที่ทำท่าจะแยกก็ไม่ได้แยกสักกำนะครับทางแม่อายถ้าตอนทางเหนือปุ้นก็อยากจะแยกเป็นจังหวัดฝางก็ยังไม่ได้แยกก็อยู่ที่เขตการปกครองนะครับอยู่ทางเจ้าหน้าที่ราชการกันก็ต้องบริหารจัดการกันนะครับก็ถือว่ามากันหลายท้องที่นะครับทั้งอมก๋อยอำเภอลี้
นะครับอำเภอไหนที่ผมไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก็กราบขอสุมาอภัยโดยนะครับก็จะได้ข้อมูลจากซองที่คณะบรรดาศรัทธาได้มาหอมกันวันนี้พี่น้องชาวปากกยมากันนักกันหลายโอ้ถือว่าเป็นสายบุญที่เหนียวแน่นนะครับเป็นสายบุญที่เหนียวแน่นนะครับสำหรับชาวปากกยที่อยู่บนพื้นที่สูงใส่เลยก็ได้ครับใส่เลยนะครับยินดีกับทุกท่านนะครับยินดีกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันนะครับตอนนี้ทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับเป็นจำนวนหลายท่านนะครับก็เรียกว่ามาตรงนี้ได้อิ่มบุญได้อิ่มท้องกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ร่วมกันถวายผ้ากฐินกันนะครับในช่วงเที่ยงปลายนะครับเที่ยงปลายแล้วก็จะมีการแห่นะครับเดี๋ยวพิธีกรวันนี้ทราบว่าได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อแห่งวัดปากทางเจริญนะครับท่านก็จะขึ้นมาทำหน้าที่นะครับเป็นพิธีการในบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าศาลาบำเพ็ญบุญหลังนี้นะครับช่วงนี้คงสลับสับเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวขอกราบนิมนต์พระอัตุลุงนะครับท่านพระสมุทรชัยวัดนะครับแห่งวัดดอยน้อยนะครับวัดพระธาตุดอยน้อยเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนกันนะครับมาให้ข้อมูลต่างๆนะครับก็ขอกราบนิมนต์ครับท่านพระอาจารย์ครับต้องขอบคุณทางท่านผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุทรเนาะปีหนึ่งนะท่านก็ได้เป็นประธานในการทอดกฐินที่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้ด้วยกันนี้ก็เป็นนักล่าบุญด้วย เรียกว่าเป็นผู้ที่ประสานงานบุญหลายๆอย่างนะโอ้ลงทานมาอีกแล้วนายสวิตนี่นะนางอันพี่น้องบ้านแปะเนอะบนทุ่งลงทานน้ำดื่มขนมด้วยน้ำดื่มกับขนมเปิดเลยเนอะลงทานนี่ดูโอ้อันนั้นนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนะเปิ้นตั้งแถวเป็นคิวนะบ่ได้ลู่กัน ต้องจัดไปตามคิวมีเพิ่มเติมพี่น้องอำเภอลีพี่น้องวังดินแต่กี้หันป้ออุดมเนอะป้ออุดมจากเพื่อนบางลีนะหันแวบๆไม่อำพรก่อนได้มาแล้วเป็นผู้นำบุญทองอินวงศรีใสอำเภอลีร่วมทำบุญมาแถมจำนวน1 2เด้อสาธุอนุโมทนาเนาะป้าอุดมมากันหลายมากันจะหลายด่ะเดี๋ยวแม่อำพรเข้ามาเนาะโอ้พี่น้องศรัทธาคณะศรัทธาอำเภอลีนะและป้าดมขับพ่อหยัดตาลแล้วก็เนี่ยขอบคุณขอบคุณมากเลยท่านพี่น้องตามเมืองลีมากันจัดนักจัดหลายอย่างท่านผู้หมวดชัยพรเพิ่นว่าวันนี้มีงานบุญหลายที่สดาญาติโยมทั้งหลายงานบุญวันนี้มีหลายวัดเพราะว่ามันเป็นวันติดโดยงานบุญกฐินนี่แหละนะก็จะหมดเขตกันพุ่นวันที่15บุญนะวันที่15หรือว่าวันเดือนยี่เป่งสายบุญอีกหนึ่งนะฮะมาจากอำเภอลีก็มีนะฮะนางทองสายล่าจ้อนนะร่วมทำบุญมาแถม1 2สาธุอนุโมทนาเนาะในใส่บุญใส่กุศลญาติโยมทั้งหลายจะร่วมทำบุญปู่จอมปู่จาเหมือนกับท่านผู้หมวดว่าเที่ยงครึ่งจะเริ่มตั้งขบวนนะฮะตั้งขบวนแห่องค์ยอดผ้ากฐินตั้งแต่หน้าลานพระเจดีย์ห่วงพระธาตุพุ่นนะแห่กันเข้ามาเนาะเพราะนั้นก็ศรัทธาหน้าบุญเฮาไผ่ได้ปักยอดปักปลายก็มาปีไหนก็มีเตื้อเดียวแต่ละวัดนะแต่เฮาตานหลายวัดได้แต่ว่าวัดแต่ละวัดนั้นฮับได้เพียงครั้งเดียวนะฮะสำหรับงานบุญกฐินในวันนี้ก็กำลังทยอยกันมาตะกี้นี่ไปพอตังปูนาปุตโตกะลำนึ่งรถดำนี่เกือบจะเสี่ยงแล้ว ขายดีขนาดว่าจะขายเนี่ยเพิ่นแจกนะฟักแก้วฟักทองก็มากันเป็นลำรถไป
ตอนนั้นกำลังตั้งขบวนกันหลายที่เนาะถ้าหากว่าท่านเดินทางมาแล้วจะฮับโฮงตาลก๋วยเตี๋ยวก็เปิดแล้วโดยเฉพาะกาแฟสดเลยเนอะนี่นะกินแล้วตาเปงลึง โอ้พี่นานเอาเลยปักยอดเลยถ้าหากว่าไผ่จะเอาซองเป่าหรือว่าจะเขียนชื่อให้ผู้หมวดก็ได้นะจะทำบุญปักยอดทำบุญถวายตาลไว้ไปปักหน้าตาลไปหาตังเหล่ายาติกาวงศาเป็นพ่อเป็นแม่พ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมในเวรสิ่งที่เราเคารพนับถือเป็นพ่อเป็นแม่เฮาที่ล้มหายแต่จากไปยกมือไหว้ถ้าเป็นเหรียญก็ได้จอมเลยพ่อนะสาธุโอ้แม่อมพรก็มาแล้วพี่น้องเมืองลีดูน่ากะวังดินมาแล้วอมพรอมพันอมภัยแม่อมพันนี่ยานนาตาลอยู่บ้านหวายนี่เปิ้นก็ได้มาร่วมนักล่าบุญเนี่ยพ่อดมก่อนนี่นะเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมเฮาเนี่ยกำลังทยอยกันมาอันนี้ใจเกินร้อยบางคนนั้นใจกงกุมานะใจกงกุก็คือไม้เต้าสี่ขา ใจเกินร้อยเนาะก็มีน้ำจิตน้ำใจแต่สำหรับพี่ไอ้ตายหัวเฮาน้องนุ่งสูงซองชลบจัดระเบียบรถถ้าหากว่าคนลงเสียงแล้วเปิ้นก่อนลดวนลงไปคนขึ้นมาเป็นอย่างดูอันนี้เปิ้นจัดตานน้ำตานปัจจัยเข้าไปทางในเด้อกองบุญสายบุญทางภาคพื้นราบเข้ามาเนี่ยศูนย์รวมน้ำจิตน้ำใจวัดพุทธศรีคีรีอาจารย์วรรณชัยชยานันโทนี่เปิ้นเป็นพระนักเผยแผ่นักก่อสร้างแล้วก็พระหนุ่มอยู่ ตุหนุ่มอยู่มีความหูมีภูมิธรรมถ้าว่าไปทางใดเนี่ยเอาถึงจำได้ง่ายเปิ้นเริ่มจะตัวสูง โฮงตานขนมจ๊อกก็มีเด้อตะกี้ตุลุงไปปั่นปอนนะโฮงตานขนมจ๊อกไผ่ใส่สแตนเลสก็ระวังหน่อยนะ กำย้ำนั่นเป็นอย่างกำยกวะมันมีอันอย่างหนึ่งมาได้เลยเนอะศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญไปแล้วตั้งจิตอธิษฐานจิตตั้งจิตอธิษฐานใจขอบุญกุศลอันนี้จงได้เป็นผลสะท้อนย้อนมาสั่งพิทักษ์ปกปักรักษาให้เจ้ามูราศรัทธาทั้งหลายอันประกอบไปด้วยจตุรพิและพรใจให้มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติปิพัฒนามงคลองค์ตาลไอติมก็เปิดแล้วสดาปุตโตภาคเหนือล้านนาของเฮานี่นะถ้ามีการมีงานนี่ได้กินฟรีเพราะว่าเพิ่นมีโฮงตาล ประเทศไทยเป็นเมืองบุญเฮามีกินมีตาลด้วยกันเอาแล้วนี่น้ำมันท่วมน้ำจิตน้ำใจหลั่งไหลกันไปช่วยผู้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมบ้านเฮาเมืองเฮานี่หมอกปอดเต้าอี้พอประมาณเอาไปพอทางเมืองนอกทางประเทศสเปนเนี่ยดูประเดี๋ยวนี้น้ำท่วมหนักเลยนะประเทศสเปนแล้วก็ทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยเราโต้บนข่าวโดนผลกระทบน้ำท่วมอุทกภัยคนล้มตายกันเป็นร้อยนะสดาบ้านนอกเมืองนอกบุญนะต่างเมืองนอกบุญบ้านเฮาเมืองเฮานี่ก็ผ่านพ้นอุทกภัยไปนะย้อนว่าเฮาเนี่ยเนาะบุญกุศลเฮาห่วมกินห่วมทานกันใส่ทางบุญเฮานี่เอาว่าไปแล้วอย่างผู้หมวดชัยพรได้ประกาศตะกี้คลื่นเฮานี้สำคัญนะได้คลื่นวิทยุเนี่ยนะการอ่านเฮาไปหูกันจะกินจัดทานที่ไหนจะบ่หูกันเด้ออันนี้เพราะว่าหูจากคลื่นวิทยุเปิ้นประกาศกันถึงวันเนี่ยข่าวสารงานบุญมีใดเปิ้นก็หูกันเวลาว่าตังท่านประธานอาจารย์พระครูอภิวัตธนวิกรมโอ้เจ้าภาพใหญ่ของเรามาแล้วนะเจริญพรขึ้นบนศาลาเลยจ้ะ
โดยการนำทีมนะฮะแต่ไม่ได้เฮียนเล็กก็ได้นำมาแล้วผู้ประสานบุญใหญ่แต่ไม่ได้เฮียนเล็กก็งานนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ผู้ประสานงานฮะเรียกว่าสะพานบุญขัวบุญในวันนี้ตัวเด้อของหวานก็มีนะแม่เด้อโตมีแผ่วรอดจ้องว่าเฮาอยู่บ้านเฮาไม่ได้กินวะเนี่ยประมาณนี้ได้กินหมดอ่ะกินเมื่อจิตยังกินเมื่อดังสาบกินเมื่อลาบผมนะโยมเด้อเอาเลยซองเป่าฮื้อฟรีปากกาก็มีเนอะเขียนชื่อได้โตอย่างมักก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวอย่างมักกล้วยทอดก็กินกล้วยทอดไปแล้วก็ทางงานคณะกรรมการเพิ่นบอกว่าขอจัดระเบียบทางงานนี้ตัวนึงขยะนะเพิ่นมีถุงดำตัวนึงพอตั้งขยะตัวลาตีนี่อย่างยาวไก่ไผ่ที่ได้กินแล้วก็จะไปทิ้งขว้างเนาะเพราะว่ามันจะเป็นตุกกับตุเจ้าเป็นตุกกับพี่น้องประชาชนที่เปิ้นจะได้มาเก็บมากวาดมาเพลแล้วก็โฮงตาลนี่ก็ต้องมีถุงดำด้วยนึให้มีถุงดำได้พอเอาขยะเข้าใส่ให้มีความสะอาดเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์ตะกี้หันแวบๆอาจารย์สุรัตน์จากวัดป่ากล้วยก็มาแล้วครูบาอาจารย์หลายที่หลายตังหลายตนมีมาเพิ่มเติมแถมนะฮะก็มีศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญในปุณธรัตน์อีกเนี่ยเนาะท่านชนะฟูพร้อมครอบครัวพี่น้องมันแปะเด้อร่วมทำบุญมาแถม1 ซองเจ้าขออนุโมทนาเนาะคือท่านนั้นหายพ้นเสียจากปราบประเคราะห์ภัยตัวร้ายตั้งหลายเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยามขอให้มันหอมมันหายได้ตกไปตามเส้นใหม่ไหลไปตามเส้นฝ้ายเอาแม่จะเอาอย่างมาจะจดชื่อให้หลานจดให้ได้โอ้น้องก็จะทำบุญได้มีสติปัญญานี่ล่ะเด้อนำเบอร์นี้อันนี้น้องโรงทานข้าวผัดโรงทานข้าวผัดนี่ล่ะเนาะศรัทธาของงานบ้านดงหัวเย็นฮะแม่เนาะบ้านดงห้วยเย็นนี่เนาะดงห้วยเย็นดงห้วยเย็นนี่อยู่อำเภออย่างละอำเภออย่างอำเภอลีเนาะดงห้วยเย็นนี่อำเภอลีนั่นแหละเนาะครัวเข้าเนอะเข้าผัดเนอะนี่นะน้องเปิ้นเอามายื่นนี่เนาะมันเปิดแล้วกันก็เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนเนาะได้กันสาเอาจอมนั่นละจอมจะจดชื่อก็ได้นะจดชื่ออนุโมทนาโอ้แม่เกียงคำอำเภอลีนะแม่เกียงคำสบายดีเนาะโอ้น่ะกะเพิ่นนอนวัดฟังวิทยุถึงวันแหละ ขอบคุณเนอะแม่เกียงคำเนอะแม่เกียงคำอยู่อำเภอลีเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเจ้าปี่ในน้องสถานาบุญเฮาโฮงตาลก็มาเรื่อยๆก๋วยเตี๋ยวนี่ยังมีอยู่เนอะโอ้ยังสลายม็อบกันหมดรังเสียงแล้วอ่ะ ตะกี้เพื่อนนั้นตั้งแถวนะไปตามคิวดูอันนี้ก็หอบอุ้มเอาสังฆทานกระติกกันจัดใหญ่เอาไปทางในพุ่นเด้อในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์วรรณชัยชยานันโทให้ศีลให้ปอนทางในพุ่นเนาะอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทครูบาอาจารย์หลายตนหลายองค์อยู่ในศาลาพุ่นเด้อตอนนี้10 โมงป่ายอยู่เดี๋ยวจะได้ถวายพระทหารเพลอาจารย์ทางผู้หมวดก็จะได้ว่าไปนะสลับซับเปลี่ยนกันไปท่านมหาก็หายเชฟนี่ไปทางใดบ่โหนึท่านมหาสมชาตินี่เพิ่นมาตั้งกองถ่ายแต่เมื่อตะวาแล้วน้องเจเขาก็เอาเครื่องมาตั้งไว้เนี่ยตั้งไอ้ทองอินเขาเครื่องเสียงนี้ก็มาจากวัดปากกลางเจริญนี่ท่านมหาพักพรกำเตียวครับแล้วเพิ่นเจ็บแขนเพิ่นไปหยังเจ๊เล่งไม้เนี่ยน้อยมันได้ตีดอ่ะถ้าเป็นกล่องนี่จ่ามาย่ำตึงด้วยนะ
ตะกี้ดังจะเดียวเอาเข้ามาแถมแม่มาตอนนี้บุญกรรมจูรักษาอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจให้ได้เจริญไปด้วยจตุรพิรพรชัยขอให้มีอายุขอให้ตั้นปนทุกข์สนุกสุขแสนสมบัติเมืองแมนเขตแคว้นแห่งห้องกุลแก้วทั้งสามติดตามปกป้องสมดังกำปอนสี่ครบพี่น้องหมู่เฮาจงได้ประพบประสบสิ่งอันอำไพขอให้มีอายุยืนยาวเข่าใสมีผิวพรรณไวสดใสตัวหน้าพละขันแข็งบาแหงแข็งกล้าสติปัญญาเปลืองวิทย์คือสมพระสงฆ์จำนงดังคิดยาวิทย์ขาดอันการเงินขอให้มีลาภยศปรากฏสรรเสริญรุ่งเรืองจำเริญฮับเงินยิ่งขึ้น แม้นว่าค้าขายลงเหือน้ำตื้นก็ขอให้ได้เงินหมื่นอันล้านปันแน่นี่ก็ขอให้ปันมาหาก็ขอให้ปันได้ตอนนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดีนะฮะเจ้าภาพใหญ่ของเราก็เดินทางมาถึงแล้วรายชื่อรายนามที่ท่านโปรโมทได้ประกาศไปพระนานเอาอย่างเอาเลยเอาปักต้นกล้วยก็ได้เนี่ยพระนานลูกต้นกล้วยนะก็ใจได้หลายอย่างนะเอาแป่งต้นพระป่าก็ได้เอาแป่งสัพพทนก็ได้ เอาได้หมดสำหรับต้นกล้วยเจิญกันได้นะกาแฟก็มีตั้งหลังกองประชาสัมพันธ์นี่น้ำอุ่นๆก็มีนี่นะโฮงตาลของหวานลอดจ้องก็มีโต้สัปปะ กินจะไปกลัวผ่านตาลจะไปกลัวเสี่ยงนะแม่ดื้อเนี่ยมันความสำคัญของคลื่นวิทยุประกาศอยู่ที่เดียวนี้ได้ยินแผ่วเจียงแสนเจียงไฮ้เมืองเป๋าเมืองฝางเปิ้นก่อนได้หูนะเปิ้นมีการมีงานข่าวสารงานบุญที่ไหนเปิ้นก็รับทราบโดยคลื่นถ้าเปิ้นฟังนะเสียงนี้ไปหมดบ่เดือนนี้ไปแผ่วในหัวในเวียงองค์ขลงในเมืองน่าสัจจะอธิษฐานใจนั่นแหละเด้อปันใหญ่ปันสูงอนาคตลุ่งโลดแจ่มใสนะอยู่ดีมีสุขกันไปดูโอ้เปิ้นมาก็บางเตื้อบางทีก็มากันสองคนถึงสี่สามีภรรยาเนี่ยไปเรียกว่ากู้เตรียมคิงกู้ข้างเตรียมคิงเปิ้นได้เอาผ้าไตรมาด้วยเอาผ้าไตรมาด้วยก็เอาเข้าไปทางในบนสถานาบุญเฮาที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศลพระหลวงดาปตะตัวขอบคุณพระหลวงดาปันตะตัวอีดูพระหลวงเจษดาพระหลวงบ้านปักต่างเจริญเครื่องเสียงเปิ้นอันนี้จะเจมผมมากุมบ่ได้นะครับไอ้น่ะบาใจเครื่องเสียงผมเอาเลยปักเลยป่ะปักเลยเอาต้นใดก็ได้มาดืนที่เดียวกันหมดลงที่เจดีย์ ปีหน้าปีในนี้อาจจะได้แห่โคตานแล้วดื้อปีนี้ในเฮียเล็กเนี่ยเปิ้นนำปลาเอาผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดี หลังจากที่สร้างวิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้ว10 ปีปลายเป็นปริโยสารเรียบร้อยนะเพื่อก่อนนำปลาเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีมาสร้างบารมีกันที่บนยอดดอยมาเป็นประธานเนาะสร้างกองบุญกองการละกุศลร่วมกันเนาะก็อีดูเพื่อนว่าท่านมหาสมชาติตะคืนแล้วเพื่อนว่าไม่ได้รับบ่ได้นอนเจ็บแขนนี่ดูก็อันที่มันใจบ่ได้อย่าไปใจเรื่องใจที่ผักมันเจ็บนะท่านมหาดูเอ็นดูท่านไม่เอาอย่างปักเลยเนาะปักยอดเลยขนาดเปิ้นเจ็บเปิ้นเป็นเพื่อก็อำนวยความสะดวกกันมีเปิ้นก็ได้ยินเสียงเปิ้นมาถ่ายทอดเสียงเปิ้นพักผ่อนอยู่แม่ก็เดียวก่อนอาจารย์มหาเปิ้นพักผ่อนอยู่เปิ้นเจ็บแขนเปิ้นกินยาแก้ปวดพาราแล้วเดี๋ยวก็ยังแควนละญาติโยมที่กำลังเดินทางมาก่อนหมายกำหนดการนั้นก็เวลาประมาณเที่ยงกึ่งนี้จะได้รวมตัวกันที่ลานพระธาตุรวมตัวกันจะได้แห่ต้นกฐินเข้ามาสู่ในบรรณศาลากันต่อไป
เอาโมรณาได้ไหมเนี่ยอยู่บ้านใดนี่โอ้แพ้โป่งป้านนันป้านนันป้านนันไอ้ด่ะป้านนันไอ้มาป่ะป้านนั้นไอ้มานี่ปอจันนั้นไอ้อันนี้พี่น้องแพะโป่งเนอแพะโป่งก็วัดบ้านเกิดของอาจารย์ท่านพระครูวิบูรณ์เจติยาธรเนาะซึ่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดละปูนและวัดพระธาตุลิปูนใจวัดมงโตนพี่น้องบ้านโฮงก็มากันหลายเนาะแล้วก็เมืองลีนะเขามากันทุกที่เนาะมาเดียวกันนะครับโอ้พี่น้องจอมทองห่วงเปาก็มานี่ก็มากันหลายก็ขอขอบคุณนะอ๋อพ่อครูสอนแม่ครูไว้เอาพวกโฮงตาลมาด้วยเนาะแล้วขาดเจริญพรแล้วโฮงตาลนั้นกะลำก็ไม่นะโยมนึกโฮงตาลกะละนี้โฮงตาลดิบนะไปฟังกินด้วยตุลุงไปพอตะกี้รู้สนั่นปั่นพื้นเขาเอาใบเกมันออกเลยลูกเขาจุลุจะละเพราะว่าปลอดสารพิษตุลุงก็เล่นไม้3 แกนกันเอาไว้กลับ แล้วก็กระเดียวโอ้ฟักแก้วมาแถมแล้วพ้นนานก็เอาไว้ให้ตุลุง3 แกน เอาไปแกงเอาไปอบก็ได้เนาะเนี่ยน้ำใจเนอะน้ำใจพี่น้องเจ้าดอยเขานี่นะยังมีอยู่จังคนมาเรื่อยๆเนอะสถาญาโยมฟักทองฟักแก้วตลอดถึงกันลำนะปลอดสารพิษก๋วยเตี๋ยวรอบ2มาแถมแล้วเนอะตอนนี้นะเพิ่นจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเพิ่นก็จะได้ไปรับเอาก๋วยเตี๋ยวโฮงตาลบ่ให้บ่ดีนี่บ่จะมีเนาะเนี่ยเมืองนอกเพิ่นจะมีนะโฮงตาลเนี่ยโยมมีแค่บ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยเมืองนอกเนี่ยโอ้ยเปิ้นฆ่าฟันบั่นแตงกันแม่เป็นสงครามเอาระเบิดโหงโยนใส่อากาศเนี่ยมันไปอยู่เป็นสุขเมื่อใดไปลืมนะโฮงตาลข้าวผัดเด้อของพี่น้องศรัทธาดงห้วยเย็นดงห้วยเย็นขอบคุณเอาไปเลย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 โอ้ขอบคุณเนอะนี่เปิ้นหอมกันเตดตุลุงเนอะอนุโมทนาเนอะขอบคุณหลายๆก็ไปตามสัจธรรมนะคนเฮามันเท่ามาถึงวันมันเป็นธรรมดาเนาะจาติจัลลาพยาธิมันก็มาลุมเล้าเป็นธรรมดาคนหลายกะแล้วเอายาเลยไม้มีฮั่นจะไปลูกอะไรไม้หีบนี่มันปออีกอะอันนั้นตั้งใดตั้งบ้านโฮงเนาะพี่น้องน้ำเพอพระนื้อกำลังตั้งต้นอยู่นะกะโอ้อันนี้พี่น้องศรัทธาจากโพธิมงคลนะฮะน้ำเพอพระครูโพธิพัทรวุฒิบ้านโฮงพี่น้องบ้านโฮงมาแล้วเตือนกันได้เด้อศรัทธานาบุญเฮาเดี๋ยวจะเอาภาษาปากยอเนอะพี่หนานมาแล้วนี่ เดี๋ยวมาเราเพ่กรรมเนาะเอาเสียงในฟิล์มเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้มาเปรียบเทียบกันในพี่น้องปากยอเพิ่นนักเอาเสียงในฟิล์มเหมือนกันเอาเลยกรรมสุดหรอเอาเลยกรรมคณะศรัทธาเนาะอิมรอนเฮเดซีเดอาซีเดบูเนาะเฮตุบุกเลขลิกาถ้าเชื่อก็ตัวรักใครนมอลเลอานารีติชีเบลตุเรือติชีตนารีป้าเจียลิกาเนาะได้ในกว่าเราได้ป่ะตัวเดบัชาระมิเลมาบูมาบาสกอร์เลเซียบไม่หีบเลยบัที่เราเจเนี่ยวอเนาะต้นกะทิเนี่ยเราวอดีทุติชีเบลจะเปลี่ยนได้บ้านเนาะเดี๋ยวเขาได้เลยบาสูบาซาแล้วมาบูสกอพามูดแลมาบูสกอพี่เนาะต้นไหนก็ได้ครับปักกุต้นก็ได้คือมันครบต้นเลยก็ได้ครับเขาบอกว่าการ
แล้วแต่จิตศรัทธาของคณะศรัทธาแต่ละคนนะครับเนาะศรัทธาเลิศตะโมซะเมตโมซะทีนี้เลิศจิตแต่ตาคือใครเนี่ยตาโอดบลือมีเนาะโรงทานเนี่ยอดบลือเนี่ยว่าโรงละดอชีเขากาเนาะแต่ใครตะโมซะอะไรกว่าตะโมซะอะไรมีเลยก๋วยเตี๋ยวโอโกโอส้มตำโอมตะแลทีคลีทีเชอโอ้ก็มีหรอก็แล้วตะโมซะนี่เลยเลือกแล้วตะโมซะเนี่ยเนาะเลยเลือกโอTegara ne ora gui aga ami ogui le mi le ole kena la gui mi ni no กาแฟโอ้คือเลยหรอข้าวแถวในแต่ละแถวจะก็กากว่าแต่ปาเนาะโอ้ก็ได้พุทธิโพสาและเหลือใจเนาะแต่ทีนี้เนี่ยก็ตาอเดเมเดทีเมเลิกปากแก้วตาเลิกปากยอได้แบบไรเนี่ยโอ้คือแล้วหรอข้าวห่อข้าวเจ้าห่อก็มีนะครับคณะสถาที่ใครอยากกินข้าวห่อข้าวเจ้าก็มีให้กินโดยนะครับบางทีบางครั้งคณะสถาที่อายุนักขึ้นกับเกี๊ยวข้าวเหนียวมันใครจะแข็งใบกาจะให้กินข้าวเจ้าก็มีให้กินนะครับบนดอยนี่จะกินข้าวเจ้ากันล้วนๆข้าวนึ่งนี่กินเป็นเตื้อบ่ได้ หลักๆแล้วจะกินข้าวเจ้ากันนะครับแต่พอสิพอทอละว่าเนาะข้อที่เราแต่พอสิละบาเนี่ยข้อเดปะเกิดเมื่อปะแกถวายพระทหารเพนเลิกพระสงฆ์อากอก็เราได้แต่สิบาทมอเลเที่ยงครึ่งเกินแล้วบ่ายโมงมาเนี่ยปะแกแห่ต้นกระถินเนาะนี่เราใครเนี่ยอตาเนี่ยแต่เจ้าก็โตว้าดีกว่าแล้วถ้ามูอซาพามูเนี่ยมันจะไปแต่ละรางวัลเนาะเลยตาวินเนี่ยตีเราเลยถุงดำปูเนี่ยเนาะตัวบ่าคุยขี้ไปเลยว่ะคุยขี้กันดีกันได้เนี่ยเขาก็แกก่อกันแล้วปะเคยเจ๊เนาะถุงดำเนี่ยปั๊บลาเราต่อเนี่ยโอ้ถูกแล้วดอชีก็ไม่แต่อาว่าไม่แปรคนนี่เด้อเลเตเลอีเดี๋ยวปากคุยนะโอ้ดีเนาะถุงดำเนี่ยโอ้เดี๋ยวพอดีภาษาบาการได้สิญญาตาที่บ้านเนาะภาษาว่ามุเต้เอาคุยอดวิติเราลัดหลอกแล้วปากต่อไพ่นานนี่เนาะเดี๋ยวแต่ก็เช็คก็ขอเกี่ยที่เจ้อดก็คุยที่ต่อเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยที่แม่กินนาจิบานเนาะแต่ก็เช็คก็ชอนนะหลุดดุมะถึงการđóถึงการต่อเราเนี่ยก็เดี๋ยวแต่ก็เช็คก็ชอแต่ต่ออีบลอยญอเนาะข้าตาเดือดพลือตาเดือดพลือตาเดือดขี้พลือแซ่บพลือแล้วอันยังครับอ๋อครับนางยุพินวงศรีสายพร้อมครอบครัวนะบ้านวังดินใหม่ลีนะครับอันนี้ทำบุญมาร่วมทำบุญ1-2อันนี้วันดีจันเครื่องครับบ้านวังดิน100 บาทครับอนุโมทนาครับหย่อนใส่ตู้นี้ครับมาเป็นซองนับบททวนละซองแต่ละซองทยอยมากันซองว่างยังมีแหมเปิดเลิศนะครับไผ่ไข่ใส่ซองก็ใส่ไผ่ไข่เสียบก็เสียบไผ่ไข่ปักกับปักต้นก็ยังมีเป็นเลอะไม้หีบก็มีเป็นเลอะอยู่นะครับอุกอเนาะอันนี้เนาะคณะศรัทธาปะกิญญอปลาเนาะตะหมัวสัตว์อะไรคือตะอเขาเจอวิบลอดยุบเพิกกักนากราบเราเนี่ยมาบุมาบาดาตั้งจิตอธิษฐานในตาสติเกิดตั้งมั่นเกเจเนาะทุกเพื่อไม่ก็แกวจะได้บาดาสติปอกเกียระตื้ออับเลี้ยวเขาเจอได้ก็ครอบเราได้บุตรบาดาเราได้ตัดสมุโอประสิทธิสตางโอพร้อมเราเนี่ย
ถ้าบุตรบากันแลดูแลจากที่ตาดอเนาะสอเลยเพื่อจะตั้งใจแล้วเพื่อมาบุษกอดอะไรนี่ไงก็การได้เฮซาลอตาบูเด็กนี้ตาบูหรอเนาะเดี๋ยวต้นกระถินนี่โอ้ก็เนาะโอ้ทุกที่เชียบแหละดูแล้วในปัลเลชอทอนี่โอ้ก็เลยเจมันจะเหล่าก็ดีบาชาได้แห่ทื่อๆดีหรอแห่เด็กก็ตื่นดีบ้าตาเด็กใครก็บ้าแห่ทื่อๆทีนี้เนาะแห่ดอลลี่แห่เปิดดอลลี่แต่การเราการนี่ชอรอเนี่ยตัวการคีโบเซโบเซโบลาดอชีเซเนาะโอ้แล้วก็จะสวดซาแล้วก็มาบูมาบาพระพุทธศาสนาเนี่ยตัวบ้าคับเราทราบแล้วก็มาบูเทเลเทลอนี่โอ้ดาวเวลตาสุมุสามุดาวเวลตากาก่อนเนาะมาบูเทเลเทลอแต่ชีเซตบาเซตปอเซตเมอเซเซก็มีเนาะโอ้ดาวเวลก็จะตั้งใจแล้วก็มาบูชิโดชิเดี๋ยวก็รอตะบุตะบาชก็รอยอดวิบลแล้วคือตาอตาเนาะแล้วคือเมนแล้วคือทีแล้วคือก๋วยเตี๋ยวแล้วคือไอติมโอ้คือแล้วหรอโรงทานเนี่ยแล้วปู่ว่าตาจะนี่ไงออกแบบแล้วตัวนอริตนี่ออกว่าโอ้ตัวนอดีกำลังแล้วออกแบบโอ้ตัวนอดีเนาะโอ้วิตามัวซาทีตามัวซากาแฟโอ้กาแฟโกโอกาแฟคลีโอเนาะโอ้ก็มีหรอแล้วตามัวซาตมีโกโพนอโพไปเลยมาบุมาบาสก้อนในว่าพะโลวอเนาะอุปโภคณะศรัทธาอเมือกว่าและกว่าว่าและข่าวว่าเลือดตะมัวซะนี่ตะมัวซะเลยมีโอเลือดตะมัวซะคันนี้แต่กะกะอตากุยตมีแต่กะกะเตมีเตพลาเราดูบุลวานเนาะตะมัวซะนี่ก็เตเราซะเลยดิจิจูแต่ก็suba sa oda be nikla ne kru oda baba no bele ma buddha ne bo ma le tikli ti che le katกาแฟโอ้นี่คณะศรัทธาผู้ใจบุญเนี่ยมาเราก็แต่นี่ไงแต่ละไงแต่นี่ไงแล้วมาบุษกมาบาสกได้แล้วกฐินสามัคคีแล้ววัดพุทธสิกิริเนี่ยอากาศไกลกันตัวเราเนาะตะโกโลกันในวันแรกแต่นี่ไงแล้วตะโกโลเป็นนี่เอาบากิตะโกโลแต่นี่ไงหรออาชาคนนี้เนี่ยแต่จอทอลิแต่พวกโกโลดีกว่าโกโลกันเริ่มขึ้นเราได้ที่แต่นี่ไงก็นอกขึ้นเนี่ยล่ะตะโกโลได้ที่คอเรามุดทอได้ไปทีมือแม่ได้ที่คอมีเวลาแล้วฟ้าเป็นใจแล้วมาบุษกมาบาสกเฮเป็นความสะดวกสบายแล้วก็มาบุษกได้เนาะแต่ไม่จูนกว่ารีที่ชอบปูขึ้นได้ประมาณบูมาบาดาเนี่ยเดี๋ยวเปิดขาถอขาลอก็เจเนาะความสะดวกตัวว่ะมิจิตาเดนิยาเนี่ยเดี๋ยวปลอดภัยมุนนอหรอกตะโกลบห่อลาบากากาเตตะโกซาซาปาเจดอกมาเลเซียอากาอามีตะโกเตเดมีตะเกเตเดมีตะจูเตเดมีตะจูเชื่อแล้วตะโกเชื่อแล้วตะจูตะกากาเดมีแล้วเนาะแค่ไหนก็บ้าอุดตะโกดตะคลีตะเกอสุปบานนี่หรอเดี๋ยวไม่เซไม่บ้าเนาะผู้ป่วยโพและชอตะบูตะบาตื้อนักเอข้อมาบูสกอข้อแห่สกอตะบูวัตถุเพราะเราได้ทีกว่าเกแม่เกนาเจเนาะมาบูสกอมาบาสกอและแห่สกอต้นกระถินแค่ข้อเพราะถึงเวลาและบ่ายโมงเนี่ยเนาะประมาณก็ได้มาบูสกอที่แต่บุตรบาลนี่แห่จะกระตือกระทาบ่ะแต่อแห่จนแล้วจะจ่อกันเลยหรอโอ้ถือมาถือเนาะก็จะเตะโอ้น่าเกพิเลตอเลยเนี่ยจะลบวัดซีบ่ะพอสับกาจีเวกว่าแล้วก็จะคือจะไม่เกิดเริ่มมาพามุนีหรือมาเจอวัดซีจีบ่ะละไม่คือในอดแล้ววะก็จะเตะครับอ๋อผู้หมวดก็ขอบพระคุณนะครับพี่น้องชาวปากกยก็มาให้เสียงนะครับ
ให้เสียงในแนวของภาษาท้องถิ่นนะครับเสียงในฟิล์มทักทายปราศัยกับพี่น้องชาวปากยอกันนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันเนาะสลับสับเปลี่ยนกันเดี๋ยวทางท่านคณะสงฆ์นะครับพระอาจารย์ท่านก็จะได้ฉันเพลในช่วงนั้นเสียงก็จะเงียบไปนะครับแต่ว่าเราก็จะมาสลับสับเปลี่ยนกับพิธีกรหรือว่าโฆษกภาคสนามก็จะมีผมนะครับจะให้เสียงในภาคภาษากลางเนาะ เพราะว่าวันนี้มีเจ้าภาพใหญ่นะครับก็ท่านมาจากภาคกลางกันเยอะนะครับลูกศิษย์ลูกหาของท่านครูบาวรรณชัยนะครับแล้วก็ยังมีภาคภาษายองเนาะเดี๋ยวตุ้ลุงนะตุ้ลุงนันของเราตอนนี้เดินไปเก็บภาพสำหรับโรงทานนะครับก็บางโรงก็เพิ่งมาถึงนะครับตะกี้ผมได้ไปเดินนะครับไปเดินดูแล้วก็มีหลากหลายอาหารที่ทางคณะศรัทธานะครับได้ตั้งใจและเต็มใจมาร่วมกันตั้งโรงทานนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับตำส้มนี่มีหลายร้านเนอะตำส้มลูกชิ้นทอดไอศครีมตักก็อยู่ทางด้านหน้าปุ้นนะครับเข้ามาก็เจอเลยนะครับส่วนขนมหวานนะครับขนมหวานหวานเย็นเนาะหวานเย็นขนมหวานเย็นคองแคงกะทินะครับแล้วก็จะมีขนมคุกกี้เป็นอันเล็กๆนะครับให้กับเด็กแล้วก็ขนมถุงขนมก๊อบแก๊บขนมก๊อบแก๊บเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับได้กินกันแล้วก็ยังมีน้ำนะครับน้ำหวานกาแฟนะครับกาแฟก็มาให้บริการกันนะครับหลากหลายนะครับไปชมไปชิมกันได้ตอนนี้โรงทานที่มาส่วนใหญ่ก็จะมีต้นเงินนะครับโอ้ต้องยินดีเนาะเปิ้ลตั้งใจมาสละทรัพย์เพื่อมาเป็นอาหารแล้วให้กับคณะศรัทธานะครับก็ยังมีต้นเงินต้นคามาเป็นปัจจัยร่วมนะครับร่วมบุญกับงานทอดกฐินนะครับโดยเฉพาะวันนี้วันที่10พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์เนอร์ก็มีคณะกฐินนะครับประสานงานโดยคุณอนุพงษ์แท้ตั้งหรือว่าเฮียเล็กนะครับได้นำคณะสายบุญของท่านนะครับก็มีท่านคุณพงษ์จิตคุณวงกฎจันทละมังกรพร้อมครอบครัวนะครับคุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกุลพร้อมครอบครัวนะครับคุณวรางคณาคุณอาศิระพร้อมครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตรารุ่งนิรันดร์พรพร้อมครอบครัวขอบพระคุณครับขอบพระคุณสุมาขอบคุณครับน้ำหวานน้ำส้มเนอร์อันนี้มาจากโรงทานนะป้าหนอโรงทานน้ำส้มน้ำดื่มนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังมีคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันกุลนะครับคุณประเวศคุณอรุณรัตน์ครูศิริศิลป์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับแล้วก็มีคุณณภัสสรสิทธิชัยพลวิทย์นะครับรวมทั้งคณะเพื่อนๆจากโรงเรียนบางบัวทองนะครับอันนี้เฮียเล็กเป็นผู้ประสานงานแล้วกันนะครับและเป็นเจ้าภาพใหญ่ร่วมแล้วก็เป็นผู้ประสานงานนำคณะกฐินสามัคคีประจำปีนี้มาสู่วัดพุทธศรีคีรีแห่งนี้นะครับโรงเรียนบางบัวทองก็อยู่จังหวัดนนทบุรีเนาะใกล้ๆบ้านผมเนี่ยแหละ นะครับผมเป็นคนปากเกร็ดนะเป็นคนปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับส่วนบางบัวทองก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับวันนี้คณะศรัทธาก็มาจากหลายภาคนะครับก็จะมีโฆษกพิธีกรหลายภาษา นะครับมาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับก็แจ้งไปยังคณะศรัทธานะครับที่นำต้นเงินต้นคามาตอนนี้ท่านครูบาวรรณชัยอยู่ด้านในนะครับตะกี้ผมเข้าไปดูแล้วนะครับก็หนาแน่นเลยทีเดียวสำหรับต้นเงินต้นคาที่คณะศรัทธาตั้งใจนะครับที่จะมาร่วมบุญนะครับท่านพระอาจารย์ก็รอรับนะครับคณะสายบุญนะครับรอเป็นเนื้อนาบุญให้กับคณะศรัทธานะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มีภารกิจใดก็เดินนะครับเดินชมกันบริเวณวัดเดินเล่นแอวกันบ้วนๆบรรยากาศดีๆนะครับหรืออีพ่ออีแม่นะครับอยากจะนั่งพักผ่อนให้เย็นกายสบายใจ
ก็อยู่ที่ด้านในศาลาบำเพ็ญบุญหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้ได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามบัตยาศัยนะครับเดินชมกันไปเดินชมพี่น้องชาวปากกยเขาแต่งตัวนะครับเขามีเขาเรียกว่ามีวัฒนธรรมนะครับมีเอกลักษณ์ในการแต่งตัวแต่งกายกันเสื้อขาวๆนะครับแม่หญิงนี่ก็จะเป็นสาวเนาะ เท่าที่ผมได้ทราบมานะครับส่วนท่านที่ใส่เสื้อสีก็จะเป็นท่านที่มีครอบครัวแล้วเราดูกันง่ายสังเกตกันง่ายสำหรับพี่น้องชาวปากกยนะครับส่วนทางพื้นล่างของเรานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดขาวเสื้อขาวกันเป็นหลักนะครับต้นเงินต้นคาถ้าหากว่าท่านอยากจะได้ประเคนหรือว่าถวายในช่วงเวลานี้ก็ทำได้เลยนะครับทำได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อถวายประเคนแล้วช่วงแห่นะครับช่วงแห่ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่นำต้นเงินต้นคามาได้นำนะครับต้นเงินต้นคาของท่านไปเข้าขบวนแห่นะครับขบวนแห่บริวารกฐินนะครับขบวนแห่ที่สำคัญก็จะมีหลายอย่างเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับหมายมีนางสุพรรณีนายบุญเสากิจเจริญพัฒน์พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญจำนวน 1,160 บาทอนุโมทนาบุญโอ้ยินดีนะลายมือเพิ่นงามขนาดเนาะลายมืองามขนาดอ่านง่าย นะครับยินดีนะครับได้ร่วมบุญอนุโมทนาอนุโมทนาบุญกันนะครับต้นเงินต้นคาที่ท่านเห็นอยู่หน้าบริเวณฝ่ายประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีคณะกรรมการเนาะสวัสดีครับพ่อหนานครับสวัสดีครับพ่อหนานวันนี้พ่อหนานได้เจอกันเหรอเนาะเจอแล้วครับผมยินดีครับยินดีครับเดี๋ยวเจอกันด้านในครับพ่อหนานครับต้นคาที่วางอยู่ด้านนอกนี้นะครับบริเวณหน้ากองประชาสัมพันธ์แห่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าจะมีคณะสายบุญที่อยู่บริเวณบ้านขุนแปะแห่งนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนได้นำไปเข้าพิธีนะครับสำหรับบริเวณที่เราจะตั้งองค์กฐินที่จะแห่แหนกันเข้ามานะครับก็อยู่ทางด้านหน้าของพระธาตุเจดีย์พุทธศิคีรีนะครับก็จะนำโดยพระไตรกฐินนะครับแล้วก็พระไตรรองนะครับพร้อมกับมีตลปัดมีสัพพโทนมีบาทนะครับคืองานกฐินเนี่ยต้องเรียนให้กับคณะศรัทธาได้ทราบว่าในนโยบายนะครับของพระพุทธองค์ของเรานะครับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยอยากจะให้คณะศรัทธาหรือชาวบ้านเนี่ยได้นำพระไตรนะครับหรือของใช้ของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งใช้มา1 ปีแล้วนะครับก็อาจจะชำรุดนะครับอาจจะเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านเลยบัญญัติไว้อยากจะให้คณะศรัทธาหรือว่าชาวบ้านนะครับได้ร่วมบุญกฐินก็ได้นำสิ่งของจะเป็นของสำหรับคณะสงฆ์เนี่ยได้ไว้ใช้ในวัดวาอารามจะเป็นหมอนมุ้งนะครับจะเป็นที่นอนมีศาสตร์มีเสื่อมีของใช้นะครับหลายอย่างนะครับมีทั้งจอบทั้งเสียมทั้งมีดถ้าพูดถึงบริวารกฐินแล้วมีหลาย10 ชนิดด้วยกันนะครับถ้าหากจะให้ครบนะครับก็จะรวมไปถึงมีดจอบนะครับเสียมไม้กวาดมีหมดนะครับอันนี้เป็นสิ่งของที่อยู่ในบริวารกฐินนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผ้าไตรกฐินนะครับแล้วก็มีผ้าไตรรองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นต้นคานะครับหลังจากที่ผมได้กล่าวไปแล้วบริวารกฐินแล้วก็จะเป็นต้นคาต้นเงินนะครับของคณะสายบุญก็จะได้ร่วมกันแห่แหนกันเข้ามานะครับเรากำหนดไว้เวลาประมาณสักเที่ยงครึ่งนะโดยประมาณนะครับเที่ยงครึ่งแล้วก็จะแห่กันเข้ามาเดี๋ยวจะมีคล้องกองของพี่น้องชาวปากกยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับภาพเดิมๆที่เราได้เคยเห็นนะครับก็จะแห่กันเข้ามาสำหรับคณะศรัทธานะครับที่จะร่วมพิธีก็เข้าไปนั่งประจำด้านในนะครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางคณะศรัทธาวัดพุทธศิคีรีก็ได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้เป็นจำนวนมากนะครับเอาไว้รองรับคณะศรัทธาให้นั่งกันด้านในนะครับด้านนอกก็จะเป็นเรื่องของโรงทานนะครับโรงทานที่มาตั้งกันตอนนี้เปิดหลายโรงแล้วนะครับเปิดกันหลายจุดแล้วนะครับก็
มีคณะศรัทธาก็ทยอยกันไปรับอาหารกันนะครับก็ตอนนี้เวลาก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับเกือบ 11 โมงขอสมาอภัยเกือบจะ 11 โมงแล้วนะครับ 10 โมง 46 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวก็เวลาเที่ยงนะครับเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนั้นก็จะเป็นในช่วงฉันเพลของคณะสงฆ์นะครับเพราะว่าคณะสงฆ์นั้นก็จะฉันเพลจนถึงเวลาเที่ยงพอเลยเที่ยงไปแล้วไม่ได้แล้วนะครับผิดบทบัญญัติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลยเที่ยงขึ้นไปพระภิกษุสงฆ์ก็จะไม่สามารถฉันภัตตาหารได้นะครับนี่เป็นบทบัญญัตินะครับก็ใครที่อยากจะร่วมนะครับถวายภัตตาหารนะครับเดี๋ยวช่วง 11 โมงนะครับพระสงฆ์ก็จะเดินทางไปที่ศาลานะครับด้านหน้าพระธาตุพุทธศรีคีรีตรงนั้นจะเป็นหอฉันนะครับสำหรับไว้รองรับคณะสงฆ์นะครับก็อยากจะร่วมกันถวายภัตตาหารนะครับหวานคาวนะครับคาวหวานได้หมดนะครับก็ไปร่วมกันได้นะครับแล้วก็เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับก็จะได้ประกาศเชิญชวนนะครับเชิญชวนคณะสายบุญนำต้นเงินต้นคานะครับไปร่วมพิธีกันนะครับวันนี้ผมได้เห็นโรงทานนะครับหลายๆโรงก็นำต้นคามาด้วยนะครับต้นเงินมาด้วยก็ขออนุโมทนาบุญเมื่อจะอิ่มท้องแล้วนะครับก็ยังนำปัจจัยมาร่วมถวายด้วยนะครับตอนนี้คณะเจ้าภาพใหญ่ก็เดินทางกันเข้ามาบ้างแล้วนะครับทยอยกันเข้ามาทางด้านในเลยนะครับคณะกรรมการวัดพุทธศรีคีรีนะครับขอยินดีต้อนรับกับคณะเจ้าภาพใหญ่ที่มาจากทางกรุงเทพก็ดีจากในเวียงก็ดีนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะครับโดยมีท่านเล็กนะครับเฮียเล็กคุณอนุพงศ์นะครับก็เป็นผู้ประสานงานเจอกันบ่อยนะครับเฮียอนุพงศ์นี่เฮียเล็กนี่ก็ถือว่าเป็นนักศิลป์นักบุญผู้ใจบุญนะครับนำบุญนำปัจจัยหรือว่านำคณะศรัทธามาช่วยกันนะครับก่อร่างสร้างศาสนสถานในศาสนาพุทธของเรานะครับก็หลายที่หลายแห่งหลายวัดหลายวานะครับก็ท่านก็จะกำหนดไปตามวัดต่างๆวัดเห็นตามสมควรนะครับตามความเหมาะสมนะครับงานบุญกฐิน1 ปีมีแค่30 วันเท่านั้นนะครับเป็นงานกฐินนาฏการนะครับหรือว่ากฐินห่วงเวลานะครับจะทำในห่วงเวลาอื่นไม่ได้นะครับจะมีห่วงเวลาเดียวก็คือจำกันง่ายๆก็คือในช่วงวันออกพรรษาจนถึงวันยี่เป่งวันลอยกระทงนะครับในห่วงเนี้ยใน1 เดือนเนี่ยก็สามารถจะทำบุญกฐินกันได้นะครับพอเลยจากยี่เป่งไปแล้วนี่หมดเสร็จแล้วนะครับไม่สามารถกระทำได้ก็จะกลับมากระทำใหม่ได้ก็ในช่วงออกพรรษาปีถัดไปนะครับอันนี้ก็ท่านก็คงหลายท่านคงทราบดีนะครับก็เลยมาประกาศให้ทราบเน้นย้ำกันนะครับเน้นย้ำกันให้ทราบเดินชมกันไปนะครับพี่น้องนักศิลป์นักบุญนะครับคณะศรัทธาตอนนี้เสียงเนี่ยต้องพูดนะฮะเราต้องประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีการออกอากาศนะครับไปยังพื้นที่หลายๆพื้นที่ด้วยกันนะครับได้เชื่อมต่อสัญญาณงานบุญงานกฐินวันนี้นะครับหลายจังหวัดนะครับแล้วก็อย่างที่ตุ้ลุงนะครับตุ้ลุงท่านได้พูดไว้นะครับว่าสถานีวิทยุเป็นแหล่งเผยแผ่ธรรมะนะครับโดยคณะสงฆ์นอกนั้นก็ยังมีข่าวสารงานประชาสัมพันธ์อื่นๆเข้ามาร่วมนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสถานีนะครับพี่น้องชาวพุทธของเรานะครับอยู่ทางบ้านก็สามารถรับฟังครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์ที่เผยแผ่ธรรมะนะครับให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านได้ฟังกันนะครับในเกือบจะทุกช่วงเวลานะครับแจ้งมาก็ได้ยินแล้วนะครับตี 3 ตี 4นะครับพระภิกษุสงฆ์ก็สละเวลานะฮะสละเวลาพักผ่อนนะครับได้มาเผยแผ่ธรรมะนะครับเล่าธรรมกันนะครับส่วนทางช่วงค่ำนะครับไปถึงนู่นเมื่อคืนนู้นนะครับก็จะมีรายการธรรมะของคารวาสนะของคารวาสนะครับดีเจ
คนบ้าน คนบ้านๆนะครับมาจัดสลับสับเปลี่ยนกันนะครับเพื่อให้รายการของทางสถานีมีความหลากหลายแต่หลักๆแล้วเราเน้นไปเรื่องของการธรรมะนะครับเรื่องกันของการเผยแผ่นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มาที่นี่นะครับอยากจะได้ร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ที่ท่านได้ศรัทธาให้ความศรัทธาหรือฟังรายการของท่านก็สามารถกระทำได้ว่าครับวันนี้ก็มากันหลายท่านแล้วนะครับเอ็นดูท่านพระมหาสมชาติเนาะผมติดตามข่าวท่านได้รับบาดเจ็บนะครับ ได้รับบาดเจ็บได้รับอุบัติเหตุเจ็บที่แขนนะครับวันนี้ท่านก็ยังเดินทางมาแม้ว่าท่านจะอยู่ถึงจังหวัดลำปางวันนี้ท่านมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะมาร่วมบุญนะครับวันนี้ท่านมาแล้วก็ท่านได้ให้ข้อมูลได้ให้งานประชาสัมพันธ์กับทางพุทธศิคีรีนี้ไปเป็นช่วงแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาสลับสับเปลี่ยนกันนะครับก็น้อมเรียนเชิญนะครับเดินชมสถานที่อากาศเย็นสบายนะครับแม้ว่าจะมีแดดบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนข้างล่างเนาะข้างล่างนี้ค่อนข้างจะอบอ้าวเลยทีเดียวสำหรับรถยนต์นะครับเราอนุญาตให้ทางเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพได้ขึ้นมาจอดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับทางเจ้าภาพใหญ่ก็จอดบริเวณด้านบนนะครับเพราะทางวัดได้จัดเตรียมพื้นที่นะครับทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้กับคณะเจ้าภาพนะครับอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับตอนนี้ก็ทยอยกันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเดินชมโรงทานนะครับเดินชมวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวปากกยอเดินชมเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นมีกระหล่ำเนาะกระหล่ำอย่างตุ้ลุงเป็นว่านะมีกระหล่ำมากองพนันเลยไม่ได้ขายนะครับเวลาเราขึ้นมาทำบุญเนี่ยพี่น้องชาวปากกยอเมื่อมีพืชผลทางการเกษตรก็จะขึ้นมาแจกนะครับให้กับพี่น้องทางพื้นเมืองของเราทางด้านล่างนะครับได้นำไปประกอบอาหารเป็นทุกปีนะครับเป็นอย่างนี้ทุกปีคือมีน้ำใจให้กันนะครับเผื่อแผ่น้ำใจให้กันไม่ขายละ พี่น้องปากกยอบอกมาขายละ นะครับเอามาฮื้อกันนะมาฮื้อแจกพี่น้องทางลุ่มได้รับทานกันได้เอาไปปรุงอาหารกันก็มีกระหล่ำมีผักกาดขาวบ้างนะครับมีฟักทองนะเข้ามาก็จะได้เห็นโอ้ตัวลุงเปิ้นมาแล้วนะตะกี้เปิ้นเดินไปนะครับเปิ้นเดินไปเก็บภาพนะครับชมบรรยากาศเดินไปดูผมเดินไปรอบแล้วนะครับตัวลุงเดินไปก็ไปเก็บภาพเนาะไปให้กำลังใจกับทางเป็นเนื้อนาบุญนะตู้ลุงหนันก็จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับทางโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานได้เห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้านะครับไปเดินชมเดินดูเปิ้นก็อิ่มบุญอิ่มใจเนาะอิ่มบุญอิ่มใจก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับคณะสายบุญก็ทยอยเดินทางขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ11 นาฬิกาแล้วนะครับเดี๋ยวเมื่อถึงพิธีตรงนั้นพิธีแรกก็จะเป็นพิธีฉันภัตตาหารเพลเนาะกับคณะสงฆ์นะครับเมื่อถวายภัตตาหารเพลแล้วนะครับเราก็รอสัญญาณกันนะครับต้นเงินต้นคาที่เตรียมมารอสัญญาณนะครับจากพระอาจารย์เนาะเดี๋ยวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอโดยรอนะครับทราบว่าท่านจะขึ้นมานะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับงานทั้งหลายทั้งปวงเพราะท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญการทางด้านนี้อยู่นะครับทางด้านพิธีการนะครับของงานบุญเกือบจะทุกงานนะครับที่อำเภอไดหล่อท่านก็จะขึ้นมานะครับก็ตามปฏิยาสายกันนะครับตอนนี้โรงทานยังว่างหลายแห่งนะครับตำส้มเปิดแล้วนะครับตำส้มด้านหลังหลังนี้ก็จะมีหลายตำส้มเนาะ หลายแห่งนะครับ2-3 แห่งด้วยกันตำส้มทางด้านของคณะศรัทธาบ้านท่ามะโอตำบลสองแควจังหวัดอำเภอไดหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็กำลังตำกันนะครับอันนี้เป็นตำส้มระดับร้านอาหารนะครับแต่ก็เชื่อว่าโรงทานที่ท่านนำมาก็ระดับร้านอาหารทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำอาหารกันนะครับก็เชิญชวนคณะศรัทธานะครับเดินทาง
มารับประทานอาหารตามโรงทานต่างๆได้ส่วนคณะศรัทธานะครับที่ท่านไม่ได้นำต้นเงินต้นคามาอยากจะร่วมบุญเป็นรายบุคคลนะครับทางเจ้าหน้าที่ของวัดเราก็จะมีต้นคาให้ปักนะครับมีกล่องนะครับกล่องปัจจัยให้ใส่นะครับอยากจะร่วมบุญเป็นรายบุคคลก็สามารถเดินทางมาได้นะครับเรามีซองกฐินมีซองปัจจัยนะครับซองเปล่าไว้ให้ท่านได้เขียนนะครับเขียนรายชื่อแล้วก็ใส่ไว้ในตู้ปัจจัยนะครับตู้ปัจจัยหรือจะเสียบไว้ที่ยอดของต้นคาก็สามารถกระทำได้กระทำได้ทุกหลายวิธีนะครับการทำบุญนั้นทำบุญได้หลายวิธีแล้วก็อานิสงส์เกิดแน่นะครับถ้าหากว่าท่านบุญแล้วอธิษฐานนะครับอธิษฐานแล้วก็ปักปัจจัยปักเงินไว้หรือจะหยอดใส่ตู้ปัจจัยก็ทำได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับเบ็ดเจมีเพลงไหมอย่างครับพ่อฉันเพลงครับนิมนต์พระอาจารย์นะครับหรือว่าตู้เจ้านะครับช่วยฮับโพงตาลนะพ่อเนาะฮับโพงตาลนะครับถ้าหากว่าท่านว่างนะครับเพราะว่าโรงทานบางโรงก็เพิ่งมาเนาะก็ไปฮับตาลที่โรงทานสักกัมนะครับเพราะว่าพิธีทางเหนือเราเนี่ยเมื่อมีโรงทานมาแล้วก็ต้องมีการถวายทานก่อนผ่านทางตู้เจ้านะผ่านทางตู้เจ้าซึ่งหลายๆโรงก็ได้ประกอบพิธีไปแล้วนะครับแล้วก็ตะกี้พ่อหนานเพิ่นมาแจ้งเนาะเพิ่นมาแจ้งว่ากราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกรูปนะครับให้ไปที่โรงทานนะครับโรงทานด้านหน้านะครับพุทธศรีคิรีนะครับก็ไปประจำที่นั่นได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถวายเพลนะครับตอนนี้สำหรับครูบาอาจารย์ที่รับต้อนรับคณะศรัทธาแล้วนะครับป้ออย่างครับป้อเอ็มอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อละบ้านห้วยละนะครับบ้านห้วยละสาธุกับพ่อเอ็มตัวครับอันนี้มีหลานหรือลูกมาตัวหลานนะครับส่วนมากจะเป็นหลานเนาะคนไทยสมัยนี้ก็จะเลี้ยงหลานกันนะฮะลูกไม่ค่อยได้เลี้ยงเพราะลูกตัวใหญ่กันหมดนะครับกราบนิมนต์นะครับกราบนิมนต์คณะสงฆ์ทุกองค์ทุกรูปนะครับแล้วก็กราบนิมนต์สามเณรนะครับเดินทางไปที่โรงฉันนะครับบริเวณด้านหน้าเจดีย์พุทธศรีคีรีนะครับหน้าพระธาตุนะครับพุทธศรีคีรีด้วยนะครับเราได้จัดเตรียมโรงทานไว้ที่นั่นนะจัดเตรียมโรงทานไว้ที่นั่นที่นี่ก็เปิดโรงทานเปิดกันหลายแห่งแล้วนะครับสะดวกอย่างไรก็ไปตรงนั้นเจมีเพลงไหมครับมีเพลงแห่ประกอบไปสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้พักเสียงไว้แล้วก็ฟังแห่กันไปสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้สถานีวิทยุของเราก็กระจายเสียงไปหลายออกอากาศไปหลายพื้นที่เช่นกันนะครับกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสมัยหังวัฒเนนิจจังปฏิทธาสิคุณากโรพระกุมารกัสสปะมัทุระสำเนียงใสกล่าวธรรมเพราะจับใจสถิตปากตลอดกาลปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทลาปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามามะพระปุณณเถระ
พระนันทะแกล้วกล้าหาญอีกครั้งองค์คุลิมานกับทางท่านอุบาลี เอกองค์มหาลาภขอน้อมกราบพระศิวลี ทั้งห้าองค์ทรงฤทธิมงคลสีอเนกอนันต์โปรดเป็นเครื่องจุนเจิมอยู่เฉลิมหน้าผากพลันทูลเพิ่มส่งเสริมควันสถิตมันนิรันดร์การ เสสาสีติมหาเทรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทรา ชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา 80 พระเถระเอตทัคคะมหาศาลโอรสพระทรงญาณพิชิตมารมิ่งโมลี พระสาวกผู้ยิ่งใหญ่ทรงชัยเลิศประเสริฐสีด้วยเดชศีลบารมี สถิตทั่วสรรพังกาย พระตนังปุระโตอาสิคักขิเนเมตังสุตตะกังทาชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขอประชาสัมพันธ์นะครับขอกราบรัตนาพระภิกษุสงฆ์และสามเณรนะครับกราบนิมนต์ฉันเพลนะครับ รวมทั้งทางเจ้าภาพนะครับทางเจ้าภาพที่นำผ้ากฐินมาทอดในวันนี้นะครับได้เชิญนะครับไปฉันเพลนะครับได้เลยนะครับบริเวณด้านหน้าเจดีย์พุทธศิคีรีนะครับเดี๋ยวพระธาตุข้างๆนะครับเราจัดทางกรรมการนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้นะครับกราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็คณะเจ้าภาพนะครับที่บริเวณด้านหน้าพระธาตุพุทธศิคีรีเวลานี้เลยนะครับ ขันธโมระปริตวิปัสสิทธิ์ปราบพูดผีคืออาตานาปิยสูตรมีจงเกิดเป็นเช่นหลังคาป้องภัยในอากาศได้สมมาตรปรารถนาเหลือจากที่กล่าวมานิมนต์ครูบาประสานเข้าตัวนะครับประการ เจ้าของตีต้องประสานเข้าตัวนะครับชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัตถวาอำนาจพระชินพุทธวิเศษสุดปาฏิหาริย์เป็นเกราะทองป้องภัยผ่านกำแพง7 ชั้นกั้นภัยรีอุบัติเหตุและโรคร้ายท
ทั้งภายนอกภายในมี เกิดแต่ลมและแต่ดี เป็นต้นนี้ต่างๆกัน อเสสาวินยังยันตุงอนันตชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร จงหายขาดพินาศสิ้นสมทวินโดยเร็วพลัน ด้วยเดชชินะนั้นมากขนันสุดพันนานา ข้าพเจ้าเข้าอยู่ในบัญชรชัยพระศาสนา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธะตลอดกาล ชินะปัญชะระมัดชัมหิง วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปะเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภา ขอพระพุทธสุดประเสริฐแสนล้ำเลิศและกล้าหาญสาวกทรงผู้ทรงญาณอัญเชิญมาบรรดามี คุ้มครองข้าอาศัยในบัญชรชัยพระชินสี ภายในพื้นเมธานี สวัสดีตลอดกาล อิจเจวะมันโต สุขุโต สุรักโค ชินานุภาเวนังชิตูปัทธโว ธรรมานุภาเวนังชิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนังชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ ขอพระพุทธมนต์นี้คุ้มครองดีดังกล่าวขานรักษาดีอย่ามีมารมาผจญเข้าดลใจ ขออานุภาพพระพุทธจงชนะอุบัติภัย อานุภาพธรรมะให้ได้ชนะหมู่ภัยรี อุปสรรคที่ขัดขวางจงห่างหายมาลายนี้ งอกงามคุณความดี สิ่งอัปรีห่างใจกาย อานุภาพพระสังฆะจงชนะอันตรายคิดได้ให้สมหมายสุขสบายสถาพร สัทธรรมมานุภาพซึมซาบธรรมคำสั่งสอน รักษาข้าอยู่
าวรในบัญชรพุทธมนต์เดชะพระปริตจงประสิทธิ์อิทธิพลให้เราท่านทุกคนประพฤติธรรมก่อกรรมดีละเว้นเบียดเบียนกัน ความชั่วนั้นให้ห่างหนีมุ่งรักสามัคคีดุจน้องพี่ร่วมเรือนชาญทั่วถิ่นดินแดนไทย อย่าให้ใครมารุกรานอยู่เย็นเป็นสุขสันต์จิตชื่นบานทั่วธานี เพิ่มพูนผลผลิตเศรษฐกิจวิสิทธิ์สีพืชผลอุดมดี เงินทองมีมากอนันต์อายุยืนยิ่ง100 ปีผิวพรรณสุขเสริมเฉลิมขวัญพละกำลังกลางสถาพรผู้อ่านฟังสวดแล้วจิตผ่องแผ้วสโมสรด้วยเดชพระชินบัญชรศพสุขสันต์นิรันดร์เทิน พารัศมิงพระพุทธคุณนางบุรพารัศมิงพระธรรมเมตังบุรพารัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณนางอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัศมิงพระพุทธคุณนางทักษิณรัศมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังพระวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุขอระดี
รัศมิงพระพุทธคุณนางหรเดียรัศมิงพระธรรมเมตังหรเดียรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขัน แต่ดีนะครับอยากไปสั่นเข้าก่อนก็ได้นะครับอยากตัววัดไฟหินยังใหม่นะครับ ปัจจิมรัศมิงพระพุทธคุณนางปัจจิมรัศมิงพระธรรมเมตังปัจจิมรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพายัพรัศมิงพระพุทธคุณนางพายัพรัศมิงพระธรรมเมตังพายัพรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอุดรรัศมิงพระพุทธคุณนางอุดรรัศมิงพระธรรมเมตังอุดรรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอีสานรัศมิงพระพุทธคุณนางอีสานรัศมิงพระธรรมเมตังอีสานรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุปัทวีรัศมิงพระพุทธคุณนางปัทวีรัศมิงพระธรรมเมตังปัทวีรัศมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาพัง
ภวันตุเมรังคันตุสุรังคันตุ ฐานะปารมีสัมปันโนฐานะอุปปารมีสัมปันโนฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโนศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาวิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอธิฐานปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติ
ปิโสภะคะวาเมตตาปารามีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสัมปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาพุทธังสรณังคัจฉามินะมามิหังยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติสายน้ำไหลหลั่งมาจากภูผาป่าดงดอนไหลลงสู่สาครเต็มล้นฝั่งได้ชั้นใดบุญที่มวลญาติมิตรต่างตั้งจิตอุทิศให้ญาติทั้งหลายตายจากไปรับถึงได้ดุจเดียวกันอิชิตังปัตติตังศรัทธาสาธุชนญาติโยมตอนนี้ครูบาอาจารย์ได้ฉันภัตตาหารเพลไว้เป็นตีเรียบร้อยเนาะไปค่อยเป็นกกตกินกับตุ หรือว่าของตาลจะมีผลเลอะเนาะโอ้วันนี้อาหารระดับเชลชวนชิมระดับ5 ดาวแต่บะมีไก่ย่าง5 ดาวเลยอาหารการกินนี่เหลือเฟือเด้อสดาญาโยมกับพี่น้องปกยอเปิ้นเอาหงตาลมาก่อนนักพี่น้องพื้นลาบทางลุ่มเอามาก่อหลายเนี่ยอยู่เมืองไทยห่อมต้องกวกกันในน้ำมีปลาในนามีข้าวก็มีศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลนางสาวนารีรัตน์ปู่สาก็พี่น้องบ้านป่าบงตันบงตันดอยเต่าพี่น้องดอยเต่าก็มาร่วมบุญกุศลต่อยอดกฐินจำนวนปัจจัยแถม100 บาทยินดีหลายๆเด้อแล้วก็น้องเด็กหญิงปัทมนน้องปัทมนโลแก้ว
ก็มาจากบ้านบงตันดอยเต่าเหมือนกันแต่50 บาทขอให้น้องมีอยู่ดีมีสุขนึกแต่มีสติปัญญาเฮียนหนังสือเก่งๆถ้าใหญ่มาโตมาขอเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์กันต่อไปตอนนี้หลังจากกินข้าวน้ำจำข้าวตอนนั้นกองทัพนั้นเดินด้วยท้องรถใจรอสักกำเนสดาเนี่ยท่านผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุทรโฆษกพิธีกรเป็นบอกว่าประมาณเที่ยงครึ่งประมาณเที่ยงกึ่งยายเม็ดเข้าแล้วก่อนเขาจะไปรวมกันที่ลานขวงพระธาตุไปจุไปรวมกันจะแห่อัฐบริวารกฐินบริขารกฐินต้นเงินต้นทองนะถ้าไผ่มีต้นเงินต้นทองก็เอาไปแห่โดยถ้าไผ่มีก็ตบมือฟ้อน วันนี้ไม่มีบาปมีแต่บุญกินวันนี้นะอาหารป้อมซ้ำเสี่ยงเนาะไปบปอแจกกะหล่ำโดยหาได้ยาก กะหล่ำโดยฟักแก้วโดยพี่น้องตำเมืองลีนี่ระดับพร้อมหมดแล้วเนาะพอใกล้แล้วตุ๊ ประดมก็หลายที่หลายตางเนี่ยด้วยบุญบารมีนะอาจารย์วรรณชัยชยานันโทผู้ที่เป็นพระนักปฏิบัตินักสร้างและก็นักเผยแผ่ขึ้นวิทยุนะเอาน้ำทำคำสอนมาเผยแผ่พี่น้องศรัทธาได้ร่วมทำบุญกินทานอาจารย์วรรณชัยก็กระซิบกระซาบตุลุงว่าขอบคุณทางพี่น้องโฮงตาลทุกโฮงโดยนี่นะพี่น้องโฮงตาลทุกโฮงเอามาเปิดโฮงตาลก็ขออนุโมทนาแต่เป็นว่าบุคคลใดก็ตามที่ฮื้อเข้าป่าอาหารที่เป็นกำลังหิวโหยบุคคลนั้นจักมีอายุยืนบักกันใบอยากเกิดมาภาวะใดจาติใดจะได้มั่งมุนตุนเตาไปด้วยเขาของเงินคำสัมปติคำว่าหิวในดึงเมียคำว่าอดกันอยากอาหารนี่ก็ถึงบะหมี่แล้วเนาะเพราะว่าพูดให้ข้าวน้ำโภชนะอาหารเป็นทานเป็นว่าให้ชีวิตแล้วก็ให้กำลังโดยนะเพราะว่าเข้านี่ตกถึงท้องนี่เป็นยาทิพย์นะโยมนะเป็นยาทิพย์นะคนใดจะไปให้ความหิวมันมาเบียดเบียนความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่งความหิวนั้นเป็นโรคอย่างยิ่งเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมยังมีเวลาโอกาสเนอะเจ๊เสียงมันหายไปดื้อเฮ้ยไปหลีฮอนกะเสียงมันแบบป้อยมาตะเกียมันหักแขงไปไอ้ทองอินไปพอแล้วถ้ามันจับแล้วเอาปูนขาวขีดมันนึกจะไปคุยมันอ่ะถ้าเป็นกองนี่ย่ำจ่ามาย่ำเติงด้วยนะแปลงทำไมถ้ามันอึ้งนี่นะกำอู้มันจะบัดไหลเจนกันได้เนอศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือได้มาร่วมทำบุญมากินมาทานกันงานทอดกฐินก็เหลือเวลาแถมบอกกี่วันถึงวันที่15นี่นะวันที่15นี่พร่ำว่าเป็นวันสุดท้ายเดือนยี่เปงเดือนยี่เปงนี้พร่ำว่าเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินเนาะพิสดารธงกฐินนั้นก็มีอยู่4ธงด้วยกันธงแรกนั้นธงจระเข้จระเข้นี้เปิ้นว่าเปรียบเหมือนความโลภจระเข้นี้มันกินได้ปากมันกว้างเปิ้นเปรียบเหมือนจระเข้แล้วก็ตังตะขาบนี้เปิ้นเปรียบเหมือนความโกรธความโกรธเกลียดนี่นะเพราะว่าพิษของตะขาบนี่มันรุนแรงพิษหายของรุนแรงนะสำหรับพิษของ
สัตว์สิ่งหิ่งห้อยที่มันมีพิษเนี่ยคือความหลงและความโกรธนะความโกรธที่โทสักขิเป็นไฟเผาผ่านชีวิตเฮาแล้วก็ธงมัจฉานี่หลงเสน่ห์แห่งความงามเรียกว่าความหลงไหลเสน่ห์แห่งความงามของนางมัจฉาแล้วก็ธงเต่านี่ดีนั่นคือสติธงเต่านี่คือสตินึกเพราะว่าเต่านี้เปิ้นมีกระดองหรือว่าอองเต่าน้อยอองคำเนี่ยนะเวลามันไปที่ไหนเต่านี้เป็นสัตว์ที่สะเทือนน้ำสะเทือนบกมันก็อยู่ได้น้ำมันก็อยู่ได้เต่านี่มันต้องกลัวหมาคบเวลาหมาจะคบมันมาจะหดหัวหดตีนเข้าในกระดองเต่ามาก็เยอะอย่างมันบ่ได้สักอย่างนะเต่านี้คือหมายความว่าสติเนอะสติแล้วก็ระวังอายตนะภายนอกภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจบางกิเลสมันจรมาทางหูทางตาเองอะนะฉะนั้นก็อันนี้เป็นปริศนาแห่งธงจระเข้แล้วแห่งอย่างหนึ่งตามที่ครูบาอาจารย์เล่ามานี่จระเข้นี่จัดแล้วปังหลังนี้เป็นเศรษฐีวะเป็นเศรษฐีที่บักกินบัตรตานมีสัตตังเงินคำกำเกี้ยวตะใดเอาไปฝังดินไว้สมัยแต่ก่อนนี่มันมีธนาคารล้อมแหลมเอาไปฝังไว้นะที่ใกล้ๆกับสะพานเลยบอกให้ลูกให้เมียเวลาตายไปเนี่ยจิตมันตกอยู่ที่หันโยมจิตมันตกอยู่ที่หันก็เลยบังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปบังเกิดเป็นจระเข้ไปเฝ้าขุมสมบัติอยู่ใต้พื้นสะพานแต่อยู่เมินนานนะแกใครปนทุกก็มีความเป็นห่วงไปเข้านิมิตฝันให้ลูกให้เมียว่าข้าก่อนตายนี่นะก็เอาสมบัติไปฝังไว้ที่ใต้สะพานป้ากันไปขุดเอามาแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองเอาไปทอดกฐินเนี่ยไหมไอ้เนาะเป็นกฎปฏิบัติตามที่กำฝันป้าก็เอากฐินเอาแปลสภาพเป็นเงินเป็นทองเอาไปทอดกฐินไปทางชลมากไปทางน้ำลูกสมัยแต่ก่อนนะไปทางเรือทางน้ำจระเข้เท่านั้นก็ว่ายตัวไปพอดีจะมดแหงเนาะมันเท่าก็เลยบอกว่าข้านี่ไปตัวสู่ขอมได้แล้วนะข้าจะเสร็จข้าจะตายแล้วแหงจะมดแล้วแต่ว่าขอให้เป็นปริศนาแต่ก่อนจัดตานี้ขอวาดรูปจระเข้เป็นธงกำเนาะนะนับตั้งแต่หันมาก็คือเป็นรูปจระเข้เป็นธงจระเข้ยี่นาสดานะแต่ได้ยินอาจารย์วรรณชัยเขากานี่เป็นเล่าให้ฟังไม่ทำไม่ได้มีอันเดียวจระเข้นี่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันเป็นปริศนาธรรมเนาะตอนนี้ก็ยายเม็ดเข้าเกิดนโยมดื้ออากาศบนดอยนี่ก็มอกกำปอมอกพอดีบ่ฮ้อนจนเกินไปมอกพอหายพอดีแต่ว่ายามเจ้านี่มันจะหนาวยามเจ้านี่นะอากาศเย็นเนาะอากาศพอดีมันจะหนาวเต้ๆเนี่ยอย่างท่านโฆษกประจำงานนี่เพิ่นบอกว่าจะมีอยู่2 เดือนธันวากับมกรานี่มันจะเอาพวกนะย้ำหนาวประเดินนี่มันก็จะมีสัก2 วัน 3 วันได้นะโยมแต่จะว่าจะติดตือเนื่องสมัยแต่ก่อนนี่โต้ยามหนาวนกตายตกกอนก็มีดูจะมาหายบดีนะตำบลดอยนี่ท่านโฆษกว่าปตเป็นแม่คันนิ้งเลยนะมวยคาบเอาก่อนนี่มันแจ่มหายมันดีนะแต่มันหนาวเหน็บเข้าถึงหัวใจแต่ยามฮ้อนก็ฮ้อนนักแกแต่ก่อนนี้เป็น4 เดือนด้วยเดี๋ยวนี้ปดฝนตกพยายามหนาวพวกนี้อย่างที่ประเทศสเปนเนี่ยเป็นว่าฝนตกรวมกันทั้งปีมาใน2 วันน่ะน้ำท่วมพึบเดียวคนตายเป็น100เนี่ยเกิดอุทกภัยหลายที่หลายทางบ้านเฮาเมืองเฮาก็เริ่มตั้งแต่แม่สายพะเยาเจียงไฮ้ลำปางทั่วทุกภาคกันแล้วเนี่ย
ทำความเสียหายบอกว่าตามพืชพันธุ์การเกษตรเนี่ยดูบางพ่องก็ปลูกข้าวปลูกนาไว้จะดินน้ำมาท่วมอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นก็มันเป็นภัยธรรมชาติคนเขาไปตัดไม้ทำลายป่าล้ำไปจ้ะอย่างต่างงานเมืองนอกดินยะดินโยดเรียกว่าดินสไลด์ถ้าฝนตกบ้านี่มันต้องกลัวเนอะน้ำมันไหลโวยแต่ถ้ามันตกซินี่ก็ยังว่าเนอะฝนตกซิมันนานเอื้อนถ้าหมาขี้หวนมันนานตายกำกับเก่าเป็นว่าหมาขี้หวนมาเด้ออยู่ที่ไหนก็คันอยู่ฮะนะก็ไม่มาคันแล้วเลยก็มันเป็นหวนมันนานตายฝนตกซินี่มันอุ้มน้ำเนอะดอยภูเขาเนี่ยมันอุ้มน้ำเอาเขามันอุ้มบ่ไหวเพราะว่ามันมีต้นไม้ยึดมันมีหากหรอกก็เลยสไลด์ยะยวดลงมาอย่างนะสดายโยมกินตินๆละดูไว้ตานน้ำพ่อง โอ้อาหารการกินป้าบ้านน้องคนนั้นน่ะตัวลุงผมแค่มันมีอย่างนี้สักเดือนหน่อย มันมากินน้ำแล้วเลยนะมันได้ก็ดีกินเนี่ยมันเอาช้อนใบเดียวอ่ะมันว่าน่ะผมเอาตักไปกินกูอันกูโหง ใครปะสักเดือนหน่อยเพราะว่ากันลำก็มีแต่ตะกี้ปะตุปี้ว่างทุลุงกันลำเนี่ยเอากับดิบจะลำแล้วมันมีกู้กับมันน่ะ อย่างงู้นกู้กับมันน่ะเนี่ยดูน้ำเกล็ดหิมะน้ำอย่างก็มีได้ใกล้เวลาแล้ว ใกล้เวลาแล้วนะแขกผู้มีเกียรตินะก็มากันหลายแล้วก็ดังผู้ใหญ่ใจบุญในทุนใจดีเจ้าภาพใหญ่ของเฮาก็มาแต่เจ้าละเนอสตาเนอต้องขอบคุณดังเฮียเล็กโดยนะผู้นำบุญเรียกว่าสะพานบุญเฮาคนเฮามันก็ตึกกินนะเนาะสตาเนาะกันกินอิ่มแล้วนี่พอโดนลาผมจะได้ก็ตามมันเอาไหวอ่ะ อันนั้นก็มันเพราะว่ามันกินมันตึกต้องไงเพราะว่าน่ะย่องมาก็ตึกตัวกินนี่กินไปเตอะจะไปเล่นในหลวงเนอะจะไปเล่นการพนันบดีสักอย่างบริหารแตง82มาเยี่ยมออก โจกไปก็มันหวยบัดเต้าสวยเข้าวัด ถ้าสวยเข้าวัดเนี่ยก็ซักลายกำ100 วันก็เฮินใหม่บ่โอ้แม่กะหวยไม่นี่กะสุมาเนอะห้อมไผ่ห้อมมันได้ เจอกันได้เนอะใกล้เวลามาแล้วเตี้ยงกึ่งกับเดียวไผ่มีต้นจะเอาร่วมขบวนก็เจอเนอะกองก็เกียมเนอะกองเต็กนะช่างฟ้อนก็กะเกียมไว้นะพอจะฟ้อนดิบก็ได้โดยไม่มีดนตรี จะฟ้อนดิบก็ได้วันนี้ไม่มีบาป เอากันเตรียมที่งานบุญเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายอย่างเนี้ยเกิดปีติลูกสดาบางคนนี่หันเปิ้นแห่กันมานะเกิดปีติฟ้อนมันไม่ย่ำอายก็มันเกิดปีติแสดงออกมาทางกายเรียกว่าการฟ้อนบางพ่องนี่ก็เมาดิบก็มี เนาะมันบันแน่นะคนเฮาเนี่ยเนาะบุญกุศลเนอะญาติโยมทั้งหลายปีไหนมีเตื้อเดียวนะโอ้ยละอ่อนก็ปักยอดเฮ้ยต้องมีสติปัญญานั่นล่ะเด้ออนาคตลุ่งโลดแจ่มใสเปิ้นว่ากินตานไปเตอะมันบ่หายสูญปางไปลูนจะได้สบายนะได้กินได้ตานเอากันเป็นพี่เป็นน้องเฮามาปักกันกู้ปีเนาะบางพ่องบางคนนั้นถ้ามีใจนะมันถึงมาเอากันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนป้องเดียวกันนะญาติโยมทั้งหลายเฮาพี่น้องกันนั้นฮึฮักกันเอาไว้อย่าได้ตัดก้อมสินเปียงกันพี่ว่าแล้วน้องจักไปเถียงตัดก้อมสินเปียงได้หยั่งพ่องเจ้าเกิดแล้วก็ตายบ่เมินก็เท่านี้ความไต่ไปบ่พ้นยากะตำกรรมเพื่อมันล้ำล้นกรรมมันจังไส้ตันเฮา
พี่น้องอย่าถือเฮาเขาจักปะเอาเฮาหมางใจเป่าจ้อย พี่น้องเฮานั้นอยู่กันเป็นถ้อยบ่มีมนทินขุนจำพี่น้องพิษกันก็เหมือนมีดฟันน้ำฟันแล้วก็อ่านหายลอยกันว่าน้องผิดนิดผิดหน่อยตัวพี่ก็คอยอภัยโทษฮือเนี่ยยามเจ็บยามเป็นไปจักมายื้อบ่เหมือนวงเดียวพี่น้องคนอื่นคนไก่เขาก็มานั่งสองมีตาพออ่านดูได้บ่เหมือนพี่น้องช่วยกันลวงหลายยามบ่สบายช่วยกันพอเฝ้าพ่องปันพอเงินพ่องก็ปั่นแผ่วเข้าช่วยกันยุกยาพอไปพี่น้องใกล้กันเฮาหวังไข้ใจยามเจ็บป่วยไข้หิวแรงยามอยู่จุ่มเนื้อจักไปปากแข่งจากกำรุนแรงเล่าเหนือเล่าไทยมัวเมาพิษกันแล้วเฮาจักได้อันยังคืนมาแล้วไทยเนี่ยของฮักกันแปลงกันในปีน้องเด้อฮักกันแปลงกันอยู่กันยังมีความสุขที่ไหนมีฮักที่ห้านมีแต่ความสุขสงบเด้อแต่ถ้าที่ไหนมีสงครามเกิดความวุ่นวายเพราะสงครามนั้นไม่มีความปราณีเปิ้นจ้งระเบิดใส่กันเนี่ยศรัทธาญาโยมอยู่อย่างหวาดระแวงอยู่อย่างระมัดระวังแต่อย่าอยู่ถ้าอยู่กันอย่างความฮักเนี่ยฮักพี่ฮักน้องมันม่วนกินตาลก็ม่วนอกม่วนใจนะรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเสมือนญาติประเทศชาติศาสนาของเฮาก้านกุ่งรุ่งเรืองแน่นอนนะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดภาคไหนก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกั้นเกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทยนี่อันนี้อาจารย์วรรณชัยออกจากศาลามา ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะโยมนะตั้งแต่6 โมงเจ้าอ่ะดูเนี่ยตอนรับโยมเพิ่นมาทานกามอย่างไรนะอันนี้เนาะขอบคุณเนี่ยเนื้อนาบุญเขานะญาติโยมให้เพิ่นไปทำธุรกิจส่วนตัวก่อนนะแล้วสักพอประมาณนี้เขาก็จะได้เริ่มแห่ต้นกฐินองค์กฐินอัฐบริวารกฐินนี่ตามลักนี่เปิ้นบอกผ้าสำคัญผืน3 ผืนได้นะสัทธาอาจจะเป็นบาทก็ดีเป็นอย่างก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นบริวารแม้แต่ปัจจัยนะเปิ้นทอดกฐินบ้านสู่ได้สตังค์ต่อใดสตังค์นี่มาก่อน ความจริงในปัจจัยนี่คือแค่บริวารแต่บัดเดียวนี้ถ้ามีกฐินนี่ก็ยังแควนน้อยได้กินได้ตาลนี่ก็ดูตั้งน้อยสร้างห้างแปลงก็จะโวยพ่องก้าบ้านเฮาก็100เนี่ยมานานแล้วนะแต่ได้ว่าได้เศรษฐีใจบุญในทุนใจดีอย่างเฮียเล็กเขานี่เปิ้นนำปลาผู้ที่กหบดีนะเศรษฐีเงิน100เงินถังเปิ้นก็ตาลสัตตังเขาก็ดูตั้งดูตั้งสร้างนะเนี่ยเนาะจัตตาอันนี้เปิ้นเป็นเก้าเขาเป็นบริวารเนาะบริวารนี่สำคัญนะบางคนนี่อยู่คนเดียวตานก็ตานคนเดียวประกาศเนื้อไผ่ชาติหน้าชาติใดเกิดมานี่จะมีแต่พวกขทรัพย์แต่ไม่มีบริวารนี่แต่ถ้าว่าบอกบุญอย่างตุลุงก็ดีท่านผู้หมวดชัยพรประกาศเอาว่าจะทำบุญดื้อนะเปิ้นมากันโลยนะอันนี้ประกาศบุญจี้หนทางเปิ้นเกิดมาภาวะใดชาติใดจะพร้อมไปด้วยบริวารสมบัติแต่เขาก็ต้องฮึดตานด้วยนะไอ้นั้นเขาจะมีสตังค์ครับว่าขาดพวกทรัพย์สมบัติทานศีลภาวนาฝังในจิตในใจของหมู่เฮาทั้งหลายเนอะใกล้เวลาแล้วเนอะโยมเนอะโฮงตานใดถ้าหากว่าปิดโฮงตานแล้วก็กรุณาตรวจสอบปืนหารโดยดูขยะโดยนะ ดูขยะเก็บกวาดให้เรียบร้อยเก็บครัวเรียบร้อยเดี๋ยวไปฟังปิกนึกกันเดียวนี้เขาจะได้แห่ต้นองค์กฐินกันต่อไปจะได้เอายอดบารมีอยู่นะได้ยอดบารมีอยู่เนาะปาตนาเอาเด้อบางบ้องใครหูตัวเลขนะทุกนะตัวเลขมันจะเท่าใดนะวันนี้อาจจะนับบ่เสียงแต่บุญอาจารย์วรรณชัยวันนี้เป็นวันติดเปิ้นเข้ารายการเพื่อจะแจ้งยอดปุ่นเด้อ2 ทุ่ม2 ทุ่มนะแจ้งยอดแต่จะไปตั้งเป้านะโยมนึ
กินตันเนี่ยจะไปตั้งเป้าโอ้ปีแล้วได้88,000ยังก็ตามเถอะนะแต่ฮะอ๋ออันนี้นะแม่จะร่วมทำบุญเนาะก็มีพี่น้องดอยหล่อทวีแสงจันทร์ใจสิทธิ์เนี่ยร่วมกับลูกหลานพี่น้องต้าบาโอนึโจโลมาหอมแหลมนึ่งซองดอยหล่อเขานี่นะขอบคุณนะแม่เนอะฮะบุญกุศลเนี่ยกับบุญกุศลได้ปกปักรักษาให้เจ้ามูราชธาทั้งหลายอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจจะไปเจ็บจะไปเป็นนะโยมเนอะมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงหน้าแดงแสงเหื่อเนอะเอาละตอนนี้ไปตุลุงฉันเข้าย่ำได้ฉันน้ำแล้วดูพระครูอภิวัตว่าเสียไปเลยไม่ว่างเลยนะเสียดายเวลาเปิ้นฮับหลายสถานีนะเดี๋ยวตุลุงอย่ายอบยั้งฉันน้ำก่อนมอบไม้ประทางท่านผู้หมวดก่อนเนาะ เจริญพรครับก็กลับมาได้พบปะกันกับเสียงของคารวาสนะคนบ้านหลังจากที่ได้ฟังท่านพระสมุทรใจวัดนะฮะท่านตุลุงนะครับท่านตุลุงก็ได้ให้ข้อคิดแง่ทำหลากหลายเลยทีเดียวท่านเป็นนอกจากเป็นพระเผยแผ่แล้วยังโมเดิร์นเนี่ยแต่งทันสมัยนะ รู้ถึงภาวะของโรคนะครับโรคเรานี่แม่ตอนนี้มันมีภัยทั้งธรรมชาติทั้งมนุษย์สร้างนะครับก็ติดตามข่าวกันไปนะครับส่วนที่ของเรานี้นะครับบริเวณพิธีของเรานี้ก็น่าจะพร้อมนะครับทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วแต่ว่ารอเวลาอันเป็นมงคลแล้วเลิกนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีสัญญาณหรือว่ามีการกำหนดที่ชัดเจนออกมาผมก็จะได้ประกาศเชิญชวนให้กับคณะศรัทธาทุกท่านที่ได้ตั้งใจขึ้นมาวันนี้นะครับได้ร่วมขบวนแห่กันนะครับเราจะไปตั้งต้นขบวนกันที่บริเวณพระธาตุพุทธศรีคีรีซึ่งเป็นประจำทุกปีอยากจะให้กันไปนักๆนะครับไปกันเยอะๆนะครับจะด้วยดูสวยงามเพราะเราจะบันทึกภาพนะครับนอกจากบันทึกภาพแล้วเราก็ยังถ่ายทอดสดถ่ายทอดเสียงไปอีกหลายสถานีหลายจังหวัดในภาคเหนือที่เชื่อมต่อสัญญาณจากคลื่นสีขาวของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้เวลานะครับใกล้เวลาที่เราได้ตั้งตารอคอยนะครับโดยกฐินนั้นก็ต้องบอกว่าได้มีการเตรียมการล่วงหน้านะครับมาพอสมควรแล้วแล้วก็วันนี้เป็นวันมงคลอย่างยิ่งนะครับเป็นวันใหญ่วันดีวันฟูวันธงชัยวันดีๆหลายอย่างนะครับซึ่งได้รับความเมตตากรุณาจากคณะเจ้าภาพนะครับซึ่งมีคุณพงษ์จิตวงกฎจันทรมังกรพร้อมครอบครัวนะครับคุณสุภชัยคุณสิริรัตน์ติระรัตนกุลพร้อมครอบครัวคุณวรคนางคุณาศิระนะครับพร้อมครอบครัวคุณอุดมศักดิ์คุณสุภัตราลุ่งนิรัตน์พรพร้อมครอบครัวคุณเมธาวาสินีคุณเมธาคุณวาสินีเยาวพันธ์กุลพร้อมครอบครัวคุณประเวศคุณอรุณรักษ์ครูสิริสินพร้อมครอบครัวคุณณภักษรสิทธิชัยพลวิทย์นะครับรวมทั้งเพื่อนๆนะครับคณะสายบุญจากโรงเรียนบางบัวทองตอนนี้ท่านทุกท่านก็มาประจำอยู่ที่นี่แล้วนะครับก็เตรียมที่จะเข้าสู่พิธีตอนนี้ก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยรอเวลานะครับสักครู่หนึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วโรงทานเท่าที่เห็นยังมีอยู่นะครับยังมีอีกหลายโรงด้วยกันนะครับใครที่อยากจะกินอาหารในช่วงเมื่อตอนนะครับช่วงกลางวันนี้ก็ไปหากินกันได้นะครับต้องบอกว่าคึกคักเลยทีเดียวคณะศรัทธานอกจากจะนำมาซึ่งอาหารมาให้กับพี่น้องนะครับพี่น้องที่มาร่วมบุญนี้ได้อิ่มท้องแล้วก็ยังมีปัจจัยมีต้นเงินต้นข่านะครับการให้อาหารอย่างที่ตุลุงหนานเป็นบอกนะครับอานิสงส์แรงนะครับพอเห็นคนได้กินคนให้ก็มีความสุขนะครับเกิดความสุขขึ้นทันใด
นะครับทันทีทันใดนะครับส่วนการทำบุญก็เช่นกันในช่วงการถวายปัจจัยก็ดีนะครับถวายสังฆทานก็ดีถวายบริวารต่างๆก็ดีเนี่ยก็จะเกิดความสุขนะครับเกิดอานิสงส์ขึ้นทันทีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะรอเวลากันนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ผมได้มองไปรอบบริเวณนะครับพี่น้องชาวปากยอหรือว่าพี่น้องดังบนที่สูงแห่งนี้นะครับก็มีน้ำจิตน้ำใจนะผมเห็นการเข้าแถวนะผมเห็นการเข้าแถวรับอาหารนี่คือน่าจะถูกปลูกฝังมาเป็นอย่างดีนะครับเข้าแถวกันเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนทหาร เหมือนทหารนะครับเพราะว่ามีการจะแจกอาหารกันแล้วก็เข้าแถวนะครับดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีต้องชื่นชมสำหรับผู้นำนะครับหรือว่าผู้ที่ได้อบรมนะครับรถตู้นะครับรถตู้ขออนุญาตหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่3161ลำพูนนะครับช่วยขยับขยายรถด้วยนะครับรถข้างในจะออกรถตู้นหนูขอไข่3161ช่วยขยับขยายด้วยนะครับพร้อมกับรถโตโยต้าน่าจะเป็น Fortuner นะครับรถตู้เหมือนกันขออภัยครับรถตู้เหมือนกันนะครับฮอนด้าคู่5167กรุงเทพมหานครช่วยขยับขยายด้วยนะครับรถตู้ฮอนด้าคู่5167นะครับรถข้างในจะออกนะครับขอบพระคุณพลขับหรือว่าเจ้าของรถเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือนะครับเราก็ช่วยกันนะครับมีอะไรก็ประชาสัมพันธ์ให้รับทราบแล้วก็รถด้านในก็จะได้ขยับออกมาได้นะครับเราก็ว่ากันต่อถึงงานในวันนี้นะครับงานในวันนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีละผมเชื่อนะครับว่าไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับเดี๋ยวถ้าข้างในมีความพร้อมนะครับตอนนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านรองเจ้าคณะอำเภอโดยหล่อนะครับแห่งวัดปากทางเจริญนะครับตำบลโดยหล่ออำเภอโดยหล่อท่านก็ได้ประจำข้างในแล้วนะครับส่วนพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์นะครับก็ขึ้นประจำนะครับอาสนะนะครับก็เป็นลำดับนะครับเป็นลำดับแล้วนะครับก็คงทยอยกันขึ้นมานะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์นะครับเชื่อว่าก็เราจะรอเวลาความพร้อมนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีต่อไปนะครับงานบุญอย่างที่ผมได้เรียนนะครับเรื่องของงานกฐินถือว่าเป็นอานิสงส์ใหญ่นะครับทำแบบมีระยะเวลากำหนดนะครับไม่เหมือนงานบุญพระป่าเนาะพระป่านี่เราสามารถที่จะรวบรวมปัจจัยนะครับได้ทั้งปีนะครับมาทำได้ทั้งปีแต่ว่างานบุญกฐินนั้นจะมีฤดูกาลของงานบุญนี้นะครับ1 เดือนเท่านั้นนะครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับหรือว่าเจ้าของต้นคานะครับถ้าหากว่ามีการประกาศเชิญชวนแล้วนะครับอยากจะให้นำต้นคาที่นี่นะครับและก็ที่ท่านได้นำมาหรือจะถวายแล้วนะครับเมื่อเป็นของท่านท่านจะนำเข้าสู่พิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามและความพร้อมเพรียงเพราะเดี๋ยวจะมีการบันทึกภาพนะครับให้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับนอกจากมีผ้ากฐินซึ่งเป็นผ้าสำคัญแล้วก็ผ้าไตรรองนะครับซึ่งเป็นผ้าสำคัญแล้วก็บริวารกฐินแล้วส่วนปัจจัยนะครับอย่างตัวลุงท่านบอกว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของบริวารกฐินนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ได้จัดเตรียมมาอยากจะให้ท่านส่งตัวแทนหรือจะเป็นหมู่คณะของท่านนะครับเข้าร่วมพิธีด้วยเข้าร่วมขบวนด้วยนะครับตอนนี้ที่นั่งนะครับในบริเวณศาลาบำเพ็ญบุญนะครับก็ยังมีที่ว่างหรือว่าท่านจะอยู่ตรงด้านนอกนะครับที่กองประชาสัมพันธ์แห่งนี้ทางคณะกรรมการวัดก็ได้จัดเตรียมเก้าอี้ไว้นะครับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก็ยังมีเหลือเฟือนะครับให้ท่านได้นั่งนะครับยังมีที่ว่างอยู่เป็นจำนวนมากนะครับก็อดใจรอกันนะครับพูดคุยกันไปนะครับ
เรื่อยๆเพราะว่าสถานีเรามีการถ่ายทอดสดนะครับวัดพุทธศิคีรีแห่งนี้ถ้าย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนเราก็ยังจะไม่เห็นนะครับพระธาตุพุทธศิคีรีนะครับหลังจากที่ทางท่านครูบาวรรณชัยมีความตั้งใจที่จะสร้างพระธาตุนะครับก็เกิดพระธาตุแห่งนี้ขึ้นมานะครับปีละนิดละหน่อยนะครับจนเป็นองค์พระธาตุที่ตอนนี้ท่านบอกว่า 90% แล้วนะครับ90 กว่า%แล้วก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วตามเจตนานะครับของครูบานะครับแล้วก็ได้รับอานิสงส์แรงบุญนะครับจากคณะศรัทธาทั่วทุกสารทิศนะครับโดยเฉพาะคณะศรัทธาของคลื่นสีขาวของเรานะครับที่แห่แหนกันขึ้นมาที่นี่นะครับเวลามีการประกาศไม่ว่าจะเป็นวัดที่ไหนนะครับแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลอย่างไรเราจะเดินทางไปนะครับเพราะว่าเราใช้คลื่นสีขาวเป็นคลื่นแห่งพลังนะครับพลังบุญที่จะนำคณะศรัทธาทั่วภาคเหนือก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เครือข่ายของเราก็ขยายไปหลายจังหวัดในภาคเหนือตอนบนแล้วนะครับผมอยู่ที่สถานีแห่งนี้มาตั้งแต่ปี 49 นะครับก็17 ปีนะครับก็ได้ร่วมทำงานนะครับกับคณะสงฆ์นะครับก็ตามสมควรตามความเหมาะสมนะครับหลังจากเกษียณมาแล้วก็ยังทำอยู่ระยะหนึ่งนะครับก็เห็นความเจริญก้าวหน้าเห็นความยิ่งใหญ่นะครับของคลื่นของเรานะครับมีการขยายเครือข่ายเป็นจำนวนมากจากเดิมที่เรามีเครือข่ายอยู่ที่วัดพระธาตุโดยน้อยนะครับแล้วก็มีการส่งกระจายเสียงในภาคปกติในภาคของวิทยุชุมชนปกติก็คือยังไม่มีการเชื่อมต่อสัญญาณใดๆในช่วงแรกๆนะครับแต่หลังจากที่เราได้รับความนิยมได้รับการสนับสนุนจากคณะศรัทธานะครับก็ได้มีการขยับขยายเครือข่ายขึ้นนะครับมีการลิงก์สัญญาณจากสถานีวัดต่างๆที่เข้ามาอยู่ในเครือข่ายอยู่ในแนวร่วมของคลื่นสีขาวของเรานะครับแล้วก็เชื่อมต่อสัญญาณการออกอากาศที่วัดพระธาตุดอยน้อยก็ดีหรือณขณะนี้ก็ออกอากาศหลักอยู่ที่วัดปากทางเจริญนะครับก็จะลิงก์สัญญาณไปนะครับนั่นหมายถึงความเจริญก้าวหน้าการเติบโตขึ้นอย่างมีนัยยะที่ดีนะครับเป็นลำดับขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้เชื่อว่าท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ทางบ้านที่เป็นแฟนรายการธรรมะนะครับคงจะฟังอยู่กันเป็นจำนวนมากเดี๋ยวในช่วงพิธีถวายพระกฐินนะครับก็จะมีการเชื่อมต่อสัญญาณไปหลายพื้นที่ท่านที่ไม่ได้มานะครับที่ฝากซองมาฝากปัจจัยมาก็ดีถ้าหากว่าท่านได้อยู่หน้าวิทยุอยู่หน้าทรานซิสเตอร์ของท่าน นะครับท่านก็สามารถร่วมพิธีกับเราได้เมื่อการถวายเกิดขึ้นนะครับก็อธิษฐานกันนะครับอธิษฐานท่านก็จะได้อานิสงส์เช่นเดียวกันกับผู้ที่ร่วมบุญอยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านนะครับเพราะตอนนี้เราก็รอเวลารอความเหมาะสมรอทางคณะสงฆ์ทางเจ้าภาพนะครับตอนนี้ก็มีการติดต่อประสานงานกันเชื่อว่าทางเจ้าภาพก็ทยอยกันเข้ามานะครับก็เห็นหน้าเห็นตากันเป็นอย่างดีนะครับเจ้าภาพหลักๆนั้นก็ขึ้นมาทำบุญกันทุกปีไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่วัดอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายหรือว่าที่อยู่ในอำเภอเดลอนะครับเราจะเห็นว่าทางเครือข่ายของเฮียเล็กก็จะเป็นเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นนักบุญนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจบุญที่เรียกว่าไปไหนไปกัน นะครับร่วมบุญด้วยกันนะครับมีบุญที่ไหนมีการบอกบุญที่ไหนก็ร่วมกันไปนะครับร่วมกันไปเป็นหมู่เป็นคณะนะครับโดยเฉพาะคณะศิษย์เก่าจากโรงเรียนบางบัวทองนี่ก็เป็นคณะที่แข็งแกร่งนะครับหลายท่านก็เป็นข้าบดีเป็นพ่อค้านะครับเป็นทำงานอยู่ในแวดวงธุรกิจนะครับธุรกิจก็ซึ่งพอจะแบ่งปันนะครับพอจะแบ่งปันพอที่จะสละทรัพย์นะครับมาช่วยกันบำรุงพระศาสนานะครับท่านก็ได้ร่วมบุญกันมาทุกปี
นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณในนามของคณะกรรมการวัดก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่ของสถานีก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับตอนนี้บรรยากาศดูดีเลยนะครับหลังจากที่ผมได้เคยกลับเรียนไปว่าอำเภอเดหล่อไม่เห็นดวงอาทิตย์มา5 วันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับ5 วันเต็มๆแล้วก็มีการกังวลนะครับมีความกังวลว่าน้ำจะมารอบที่2หรือไม่แต่ว่าเมื่อถึงวันเสาร์คือตะวานี้นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นแสงแดดแล้วก็วันนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับหน้าหนาวอย่างที่จริงหน้าหนาวเนี่ยเขาประกาศมานานแล้วนะครับมา2 อาทิตย์แล้วแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามีหมอกนะครับมีหมอกลงมาตอนเช้านะครับที่เดหล่อหมอกค่อนข้างจะหนาเลยทีเดียวที่อื่นที่บ้านท่านก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีฝนก็คงจะมีหมอกตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับฤดูหนาวตอนนี้อาจจะหนาวแรงๆก็ประมาณ 4-5 วันนะครับหลังจากนั้นก็จะเย็นๆนะครับสบายๆถ้าหากว่าย้อนไปเมื่อสักปี21นะผมมาอยู่เชียงใหม่ปี21ก็ประมาณสัก25 ปีที่45 ปีที่แล้วเนี่ยเมษานี่ยังต้องห่มผ้านะ นี่เป็นประสบการณ์ที่เหลือเชื่อนะครับเดือนเมษาเนี่ยเช้ามืดต้องห่มผ้านะเพราะผมมาอยู่ที่ฐานของทหารนี่ไม่ห่มผ้าอยู่ไม่ได้นะครับกลางคืนนี่พอสัก3-4 ทุ่มนี่หนาวจับใจเลยทีเดียวแม้กระทั่งเดือนเมษาพฤษภานะครับแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้โหปวดหมดแล้วกระดูกกระเดี่ยว มาเจอหน้าหนาวตอน45หรือว่า50 ปีที่แล้วนี่มันต้องบอกว่าทรมานนะครับในช่วงนั้นแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็อย่างที่เราได้เกิดความรู้สึกกันนะครับก็หน้าหนาวก็สบายๆนะครับภาคเหนือกับภาคอีสานเท่านั้นครับที่ยังมีหน้าหนาวนะครับส่วนภาคกลางภาคใต้ก็ไม่มีแล้วไม่มีมานานแล้วนะครับก็จะมีแค่2 ฤดูนะครับส่วนบ้านเราก็ยังถือว่าเป็นภาคที่น่าท่องเที่ยวนะครับมีทั้ง3 ฤดูให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมนะครับก็คุยกันไปเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับแล้วก็บรรยากาศทั่วๆไปที่วัดพุทธศิคีรีแห่งนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับประมาณเที่ยงครึ่งหรือรอนะครับความพร้อมนะครับจากบริเวณมณฑลพิธีนะครับศาลาบำเพ็ญบุญหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะได้เรียนเชิญนะครับทุกท่านอยากจะให้ทุกท่านนะครับต้องน้อมเรียนเชิญเลยล่ะนะครับต้องขอร้องกันว่าต้นคาทุกต้นที่ท่านนำมาได้เข้าร่วมพิธีระยะทางเดินนะครับท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าหากว่าท่านเคยมาก็คงจะนึกภาพออกจากบริเวณหน้าพระธาตุพุทธศิคีรีเดินทางมาสู่บริเวณมณฑลพิธีก็จะประมาณสัก100 เมตรเท่านั้นนะครับไม่ไกลนะครับประมาณสัก100 เมตรก็จะมีวงแห่นะวงแห่แบบพื้นเมืองนะครับแบบพื้นเมืองก็จะนำนะครับแห่มาแล้วก็ช่างฟ้อนถ้าอยากจะมีการฟ้อนต้อนรับคณะเจ้าภาพก็จัดเตรียมไว้นะครับก็เตรียมไว้ได้นะครับเพราะว่าการฟ้อนเล็บนะครับคือการฟ้อนเพื่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาในพื้นที่เข้ามาชุมชนเข้ามาทำประโยชน์นะครับผู้ใหญ่ในที่นี้ก็หมายถึงท่านประธานนะครับท่านคณะประธานนะครับกฐินทุกท่านนะครับส่วนถ้าเป็นผู้ใหญ่ทั่วๆไปก็อาจจะเป็นระดับในอำเภอผู้ว่านะครับที่เราเห็นมีการฟ้อนต้อนรับหรือว่าถ้าเป็นงานกฐินนี่ก็ในยุคนี้นะครับในยุคนี้ก็จะมีกันเกือบทุกวัดเพราะว่าประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวเหนือนั้นถ้าหากว่าไม่ทำนะครับไม่มีการอนุรักษ์การฟ้อนเล็บหรือว่ากองสะบัดชัยไว้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะหายากนะที่จะมาต่อเติมนะครับมาเสริมมาต่อยอดอนุรักษ์ประเพณีของเราของชาวเหนือไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราให้การสนับสนุนนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับจ้างฟ้อนของเรา
หรือว่าน้องๆที่รำกองสะบัดชัยนะครับเพราะนี่คือประเพณีที่เราต้องรักษาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่างานบุญตามหัววัดหัววาต่างๆนะครับก็จะนำขออนุญาตครับท่านอาจารย์นิดนึงครับ ท่านผู้กองหรือว่าผู้หมวดชัยพรก็ได้เข้าไปพบปะกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมทนายศาลาตุลุงก็นั่งฟังเปิ้นเงารับไปก็งกก็งก มันฟังเปิ้นเพลินไปเลยใครรับขนาดตุลุงเตะทำก่อนที่จะรับในอ่ะ อดใจรอสักกำเลยเดี๋ยวภาพประวัติศาสตร์จะได้แห่ต้นองค์กฐินบริวารจะได้แห่กันเข้ามาเนาะครูบาอาจารย์วันนี้ก็มากันหลากหลายเนอะในเมตตาบารมีธรรมขนาดว่าวันนี้มีงานบุญจัดหลายที่ก็มีหลายที่หลายวัดโดยมันตรงกันเปิ้ลก็เนาะสนาเขาก็แปลงใจหาเปิ้ลเราจริงหมู่ฮอดทั้งหลายนี้วันใดก็ได้แหละแต่ว่าเปิ้ลลุกจากกรุงเทพมาก็ดีหอบเงินหมื่นเงินแสนมาก็แปลงใจหาเปิ้ลน้อย กึดสร้างห้างแปลงวัดวาอารามก็จะได้ลุกได้แล้ววยๆหน่อยตามอัตยาศัยกันเนอศรัทธาเนาะโอ้วันนี้นี่บุญกุศลปกปักรักษาเจ้าโมลศรัทธาได้ร่วมทำบุญกินทานด้วยทานศีลภาวนาฝังในจิตในใจของเฮาเจ้าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเอามีจิตมีใจมีน้ำจิตน้ำใจหลั่งไหลกันขึ้นดอยแม้แต่กระลำยังหลั่งไหลขึ้นดอยเนาะ กระลำปีไร้สารพิษแล้วก็มีตังฟักทองฟักแก้วอีกเนาะสดาญาโยมมาเป็นของทานแล้วก็ยังมีข้าวน้ำโภชนะอาหารเดี๋ยวนี้ซ้ำงามเนอะหาพอทิวทัศน์เนาะทัศนียภาพพอดอยก็มดไปเป็นตี้เหมือนกันเนอะโยมเนอะเพราะว่าเพิ่งก่อถากทางกันแป้งปลูกข้าวโพดพ่องนี่กันเพราะว่าคนเฮาบัดนี้อยู่กันหลายมันนักก็เฮาก็ได้เสาะทำมาหากินทำไร่ทำสวนกันไปด้วยสัมมาอาชีโวได้เอาปัจจัยมาส่วนหนึ่งแบ่งกินแบ่งทานแบ่งกินแบ่งทานไปพ่องหนทางที่จะไปสู่ทางหน้านี่เราก็แบ่งหนทางไปสู่พบหน้าคนเฮามีกินมีทานมีจิตใจน้อมไปทางกินทางทานมันถึงดีสดาเฮาอยู่มาด้วยบุญนะถึงมื้อถึงวันเนี่ยถ้าเฮามีบุญเนี่ยเฮาก็ได้มาเกิดเป็นคนก็เกิดไปเป็นสัตว์เป็นสิ่งอันอย่างไปเป็นแม่งัวโตควายเปิ้นปาดเอาจีนเอาเนื้อไปกินนั่นนี่ก็คือเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่ถ้าเกิดมาเป็นคนเนี่ยโอ้เป็นบุญระบบุญได้แต้มได้มาเกิดเป็นคนเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มีมันสมองมีความคิดริเริ่มเรียกว่ากิจโฉมนุสสะปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นคนนี่ยากญาติโยมทั้งหลายดูเนาะละอ่อนตอนแต่นก็อุ้มสั่งตัวพระน้อยไหมโอ้ยมันหมดอกหมดใจบ้านเฮาเมืองเฮานี่กินม่วนตันหวานกินหวานตันต้อม โตอีกาล่าเอ๋ยฟ้อนด้วยกัน อันเนี้ยโดยบุญกุศลถ้ามีบุญเราไม่ได้ขึ้นมาว่ะบางคนก็พลาดบ่ได้มาสักกรรมในปีนี้นี่บ่ได้มาสักกรรมก็โดยเหตุว่างานมันติดงานมันหลากหลายแล้วก็กินตานก็งานทีด้วยเนอะบุดตังเปิ้นบุดตังเฮาอย่างศรัทธานี่ก็ยังดีกะศรัทธานี่บางท่านบางคนนี่มอกตุ้นลุงคนนี้ยังดีกะนี่นะไปตังใดเพิ่งก็หอมกินหอมตาลอีแม่เขานี่กะนี่เดี๋ยวก็ทางใต้เดี๋ยวก็ทางเหนือภาษีสังคมมันจะมากะทางวัดดู
แต่มาทางวัดนี่ก็สิทธิ์ในก็ไม้เตื้อนึงมันในกินตาลแต่ภาษีสังคมมันเกือบถึงวันอ่ะเดี๋ยวก็งานศพเดี๋ยวก็งานปล่อยก็เดี๋ยวก็ต้มตั้มแม่โยมเนาะเดี๋ยวมันก็ไปหอมกินหอมตาลกันไปนะอันเนี้ยเนาะภาษีสังคมก็หอมไปเถอะเนาะญาติโยมคนเฮานี่ถ้ามีการมีงานเนี่ยไปหาเปิ้นนี่นะบ่ได้ไปช่วยไปอย่าเปิ้นกุ้มก็อยู่ไหนกุ้มหันเวลาถึงงานเฮานี่นะจะรู้สึกว่าโอ้เฮานี่มีความประมาทไปประมาทอย่างใดก็คือประมาทในความมีน้ำจิตน้ำใจที่ได้ช่วยเปิ้นแต่เวลางานเฮานี่มีไผมาช่วยเฮาไว้นะตกตาเปิ้นตาตัวเนี่ยกรรมบะเก่าเปิ้นว่าตกใส่เปิ้นเป็นดีไข้หัวตกใส่ตัวเป็นดีไข้ให้ เราต้องช่วยกันเนาะกรรมคือการกระทำกระทำช่วยเปิ้นช่วยเฮาเฮาได้ช่วยเปิ้นมีขี้เหล้าคนนึงสุมาเด้อที่เปิ้นนักเลงสุราไออือนะก่อนนี้เปิ้นยังมีชีวิตอยู่เปิ้นช่วยการช่วยงานดีเฮ้ยบ้านใต้บ้านเหนือมีการมีงานเปิ้นจะช่วยคนโต๊ะคนตั้งเก้าอี้มานั่งบ่ใช่ว่าไปกินอย่างเดียวเปิ้นก็ช่วยเวลาไอ้ตัวนั้นเปิ้นเสียชีวิตไปคนนี่พูดว่านักเหลือคนรวยก็ว่าเปิ้นหันน้ำจิตน้ำใจมันเนี่ยเพราะว่ามาตอบแทนบุญคุณมันยามเมื่อแต่ก่อนมันก็ช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยบ้านช่วยการวัดการวานี่เก้าอี้มานั่งก่อนแล้วกับเขาน่ะขี้เหล้าจะว่ามันดีนะเวลามีการมีงานแล้วกับไอ้คนหม่นนะโมนะเพราะว่าเพิ่นช่วยกันเนี่ยเรามีช่วยกันซุ่มซาหามโหปีหูสองน้องหูหนึ่งเนี่ยนะศรัทธาญาติโยมเนาะบุญเนี่ยถ้ามีบุญทำได้ปะมได้หันกันนะจะเป็นบุญเป็นกุศลแต่ถ้าเราได้มีบุญได้มาร่วมกันเนี่ยเป็นบุญกุศลอย่างเพื่อนเอาโฮงตาลมาเปิดก็ดีเปิดโฮงตาลกินข้าวกินน้ำกันอิ่มน้ำสำราญถ้าเปิ้นมาเปิดโฮงตาลตะกี้โยมนิมนต์ตุลุงไปปั่นปอนโฮงตาลตุลุงก็หยาดน้ำนะโยมเนอะยะถ่ายหยาดน้ำอายุวันโนสุขังพลังเพื่อก็เอาเข้ากล่องให้ตุลุงติ้วมาขนมปังด้วยกันบักกองไว้หน้ามันก็ได้หึ่งเดียว ตุลุงออกบำดันเสียงลึงอย่างโฮงตาลมีหั่นเตื้อนี่ก็ไปปั่นปอนเนาะเอาโฮงตาลซาลาเปาเนาะเอามาเปิดโฮงตาลนะกำลังว่าปั่นปอนแล้วก็ปลดตัวอายุวันโนสุขังพลังออกป้อมดันเป็นว่าซาลาเปาถึง500 ลูกพอถึง5 นาทีพลึบเดียวมันโฮงตาลซาลาเปานี่โฮงตาลซาลาเปานี่มันลำดูเนาะโยมเนาะถ้าเป็นในดำซ้ำลำนะ ไส้หวานนี่ตะกี้ก็มาโดยรถก็ป้าดมกันเนาะป้าดมพุทธวงศ์นี่เจ้าของสถานีบ้านทุ่งเรดิโอเพิ่นจัดรถตู้ไปฮับดูเอาต้องลุงลองต้องก่อนเนี่ยเอามา2 แก่นเนี่ยไส้ดำเนาะในดำเนี่ยต้องเหมาะ ลองท้องไปก่อน กองทัพนั้นเดินด้วยท้องจากนั้นโฮงตาลยังก็ได้หมูดัสดาโฮงตาลของดิบยังมีเลยอย่างตุลุงพอกระลำ เอาไปปรุงเองนะญาติโยมกระลำนี่เขาก็เอาไปคั่วก็ได้เอาไปอบกับน้ำพริกก็ได้แล้วก็เอาอันดิบๆนะไปกับลาบก็ได้จังหันเขานะเขาพาเป็นโคบเป็นขาบนะ มันกู้ชกมันมีอันนี้คุณหมอก็ยังว่างได้โยมเด้ออาจจะเช็ควัดความดัน ความดันสูงความดันต่ำญาติโยมจะไปประมาทนึโรคภัยไข้เจ็บเขานี่นะกันว่าเขาเจ็บหัวนักไปตั้งง่อนนะสอบถามพอตั้งถามหมอแล้วไปเช็ควัดความดันนะโรคภัยไข้เจ็บมาจะมาเยือนเฮานั้นระมัดระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอยู่ใกล้หมอก่อนนี้ตู้สมัยแต่ก่อนย่ำนมนะอีป้อ
เตียวขึ้นดอยนี่เป็นม่อนนะมาถึงแห้งถึงบาดตกไปเดี๋ยวนี้โอ้บักใครไหวแล้วตัวเฮ้ยโหเข่าแข้งขานี่นะเนี่ยเปิดถึงว่ากำบักเก่ายามหนุ่มนี่ปะกันที่หงเหล้ายามเท่าปะกันที่หงยา ยามเมื่อเฮาเสี่ยงบุญมรณะปะกันที่เชิงตะกอนอันนี้เป็นสัจธรรมที่แน่จริงถึงไปปะกันแน่นอนอ่ะญาติโยมเนาะไผจะไปอยู่กำฟ้า ฟ้านี่อยู่กำคนแต่คนไม่อยู่คำฟ้าคนเฮาตายฟ้ายังอยู่เนี่ยฉะนั้นก่อนตายนั่นก็สร้างคุณงามความดี เพราะว่าเปิ้นว่าสร้างบุญสร้างบุญไว้ก่อนตายเพราะว่าอย่างก็มีฮันบนนั่นแหละให้ทำบุญเสาะหาไม้ใต้สองมัคคะหนตางไปต่างหน้าเหมือนบาเดียวเนี่ยก็มาทำบุญดุนะมามีบุญมาปะมาพบกันได้มากินมาตานห่วมกินห่วมตานโดยกันเนี่ยนะเพราะว่าเตรียมตัวก่อนตาย ก็คือการทำบุญนี่แหละแม่เนาะเตรียมตัวก่อนตายเขาพอโลกคนเขาเกิดมาประเมินกันสักอย่างนะความป่าณีตความบอกว่าจะเป็นพยาปัญญาก็บัดเท่ากันสถานะความเป็นอยู่บัดเท่ากันรูปร่างลักษณะความงามความหล่อ ก็ถึงบัดเท่ากันเพราะว่าเขาเกิดมาสร้างบารมีมาประเมินกันบางคนทุกข์ไหลเข็นใจมีความทุกข์โศกมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนบางคนนั้นเกิดมามีพละกำลังแข็งแรงแล้วก็ขาดเข้าของเงินทองแต่มีกำลังนี่นะเนาะบ้านเราสร้างฐานะบางคนทุพพลภาพเป็นคนพิกลพิการไปก็มีเสวยกรรมก็มีเสวยวิบากเสวยบุญก็มีคนเฮาเอาคิดว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคนนี่ก็ดึงดีแล้วนะมีองค์กะ32ครบถ้วนบัดใช่ว่าเป็นคนหูหนวกตาบอดนี่นะเนาะสดาสุมาเนาะก็เป็นบุญแล้วเนาะสดาญาติโยมทั้งหลายนะสร้างไปได้บุญบารมีนี้บ่หนีหายไปไหนจะติดตามเราไปตลอดเวลาเนาะอย่างกูสิ่งกูอย่างเมื่อเอาล่วงลับดับขันไปแล้วเอาตัวไปดื่มได้สักอย่างเป็นเขาของเงินทองสมบัติประสถานให้นาป่าจ้างทรัพย์สินสลิงการเอาตัวเริ่มได้สิ่งที่ติดตามเอาไปมีข่าวกับดำบาปกับบุญทั้งอันอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบุญบารมีคุณแก้วทั้ง3ปกป้องคุ้มครองรักษามีบุญกุศลเหมือนกันโอ้แม่ปราศจากทุกโศกโรคภัยก็เจ็บไปมาไกลก็ใครจะไปมากายนะได้อยู่กำอยู่บูชาวรพุทธศาสนาไปเปิดนานเสี่ยงจิรติการยาวนานมีความสุขกายมีความสบายใจสุขมีหลายแบบเหมือนกันเปิดว่าสุขเมืองบนสุขเมืองคนสุขเมืองฟ้าสุขไปหน้าก็คือพระนิพพานใจสุขเมืองคนเขามีอย่างแปลว่าสุขเขามีเข้าไว้กินสุขเขามีแผ่นดินไว้อยู่สุขเขามีกู้นอนสุขมีเงินมีคำเต็มทงเต็มใต้สุขได้อยู่เงินใหญ่หลังใหญ่มุงกระดานแล้วก็สุขมีลูกมีหลานมานั่งแวดเฝ้าอย่างนั้นคนเฮานี่บางคนคนทุกข์แล้วคนรวยเป็นทุกข์ก็มีนะมันทุกข์อย่างใดทุกข์คนรวยทุกข์เวลาว่าคนเฮานี่มีเขาของเงินทองสมบัติวัสดุแต่บ่มีผู้สืบตระกูลบ่มีลูกบ่มีหลานก็เหมือนกับในธรรมมหาวิบากสถาญาโยมเนาะมีเขาของเงินทองสมบัติพระสถานนักหนาป่าบ้านแต่ขาดบริวารขาดลูกขาดหลานมาสืบแดงขบุญนี่ก็มีนะสดาญาโยมเพราะว่าคนเฮามันก็ได้มีบริวารคนเฮานี่มันมีบริวารนี่เคยโผล่แผ่เมตตามานักต่อนักแต่บางคนนี่ได้กินมาได้ทานบริวารเนี่ยนะลูกหลานตันเต้าก็บอกให้มีเวลาล้มหายตายจากก็มีไปสืบนะมีไปสืบทรัพย์สมบัติเหมือนกับทำมหาวิบากท่านเศรษฐีตายไปนี่
เข้าของเงินทองถึงหมดตกเป็นของหลวงเปิ้นเอาลากมาไว้ในเล่มในสาง7 วันกันดูเข้าของเงินทองเอาไปตัวมันได้สักอย่างนะญาติโยมทั้งหลายตกเป็นของสาธารเนาะฉะนั้นเราจะสร้างจะแปลงหนทางไปทางหน้านะก็กินไปเตอะทานไปเตอะเนาะญาติโยมกินทานไปคนเราที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็เสวยบุญสุขสมหวังสุขเสวยบุญกุศลอันนี้นะคิดว่าเข้าของเงินทองมีเงินมีคำส่งตึกแค่โรงพยาบาลมีลูกมีหลานก็ส่งตึกที่เชิงตะกอนนะแล้วก็ตอนนั้นก็ฝังกำหน้าแล้วแต่โจกไผ่บุญมันทำดีก็จะไปที่ดีที่ชอบถ้าทำบดีก็ประสูติอภัยเพิ่นว่าอย่างก็มีบาลีท่านพูดนะกาลยาบาลีกาลยาปังปาปะกาลจะปาปะกังนะว่าทำดีก็ย่อมได้ผลดีตอบทำชั่วก็ได้ผลดีตอบพูดเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นกาแฟยังมีอยู่ควันออกจุงๆเว้ยเป็นมาตามหน้าบุญเด้อพลังไอ้สักเกียวตามเป่งลึกกาแฟนี่ก็ไม่ได้ซื้อได้หาอย่างนั้นปีก็จะหน้านี่จะได้แห่งก็ได้เอามาเปิดเป็นจะได้ปล่อยดวงกาแฟเพราะฉะนั้นก็จะอาญาโยมมาต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างจอมาปะกันแถมที่นี่ด้วยปีหน้านะแถมปี2 ปีไปแล้วนี่จะได้แห่งโอกาสแล้วได้ปล่อยละจะลองกันแล้วก็ได้มาปะถ้าจะมีผู้นักก็ได้มาหันนี่นะต่างแดนต่างจอเสียสละเวลามาพบปะกันเพราะว่าเราจะปะกันถ้าบ่มีการบ่มีงานบ่ได้มาปะถ้าบ่มีบุญบ่ได้มาหันนี่นะเนาะอย่างเจ้าโซบุโซนะครับได้มาปะกันนะอย่างทุลุงว่าตะกี้โยมเอาตายไปไม่ได้เศรษฐีตายไปก็ไม่ไปเอาแต่ตัวเนาะสมบัติปีกหินนี่ก็ถึงจะเอาเลยไปจะไปก็ไปตัวปลาเปี่ยวเดียวได้ลูกก็ไปด้วยเฮาเมียก็ไปด้วยเฮาคนเดียวก็ไปคนเดียวเนี่ยเพิ่นว่านะไปคนเดียวนะอันสมบัติพระสถานบริวารจะห้อมล้อมเราไว้ก็ได้เพียงหนพอชีพดับทับทนดินเสียชนเลี้ยงเก็บตนไปเปลี่ยนแต่เดียวดายขอเอาคุณพระแก้วเจ้าดังสามประการมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาปกป้องรักษาครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านขณะนี้เวลา 12:29 น.เป็นเวลาที่มงคลดีแล้วที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้แห่ผ้ากฐินกับบริวารตอนนี้เจอคณะเจ้าภาพและศรัทธาญาติโยมนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่จะร่วมขบวนได้ตั้งต้นบริเวณลานพระธาตุเจดีย์แล้วก็แห่เข้ามาที่ศาลานี่นะครับจะพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านเป็นเนอคณะเจ้าภาพทุกสายญาติโยมทุกที่นำต้นมาก็ดีนำเครื่องบริวารกฐินมากระบี่ก็ขอเจริญพรกองที่จะแห่ก็เกียมไปอยู่ที่หน้าพระธาตุเจดีย์บรรเลงที่ท่านรอไว้เจิญพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมที่แข็งแรงดีพอที่จะเที่ยวระยะไกลประมาณ300 เมตรกับเจริญพรเชิญคณะกฐินสามัคคี
จะขอเจริญพรเชิญทุกท่านได้นำผ้าไตรอัฐบริขารพานแว่นฟ้าเครื่องบริวารทุกอย่างไปตั้งไว้เตรียมที่จะแห่มาประกอบพิธีในศาลาณเวลานี้เจิญเนอเจิญเนอศรัทธาทั้งหลายนิมนต์ตุลุเลยครับแห่เลยครับ ประกาศรถที่ขีดขวางจราจรเนาะสำหรับรถ 2442 โชเฟอร์สารถีคนขับรถ 2442 กรุณาขยับขยื่นเคลื่อนรถของท่านกันเพิ่นจะแห่จุดที่5นะ2442 โชเฟอร์ขยับขยื่นรถของท่านกันตกวงกลางบริวัติเอาถ้าไปไม่มีผ้าไตรบาทก็ดีอัฐบริวารกฐินเอาไปเลยนะโยมเดี๋ยวพ่อจะโปรยทานด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์นำทีมแล้วครูบาอาจารย์เข้าไปเอาต้นไปไปมีต้นเอาต้นไปถ้าไปมีต้นยกมือฟอนมาทางหน้านี่เอาละศรัทธาญาติโยมครูบาอาจารย์ตั้งต้นขบวนแถวพูดแล้วขยับขยายเลยศรัทธาเลยประปุตบุญจัดสรรบทพอดีเหรอเนี่ยเป็นบุญถึงหนุ่มถึงสาวไปเลยกองนะสัพพทนเอาไปอัฐบริวารกฐินได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วเนาะเที่ยงตรงแล้วไปตั้งตรงแล้วก็นั่งกินข้าวซอยอยู่ก็กินน้ำมาไปรวมตัวกันตอนนี้เปิ้นมีน้ำพึ่งขายเจิญเจ้าญาติโยมเนาะรถ2442นะยังมาเยื่นกันมือ2442ก็จะตั้งต้นขบวนกฐินที่นั่นอันนี้ก็ครูบาอาจารย์เลยนะครับเพื่อเปลี่ยนแถวทับหน้าโดยการนำของพระครูกัลยาณปราโมทย์ครูบาอาจารย์เราท่านมหาธรรมกานีด้วยเนี่ยต้นหน้าจังมอกกำปองอุ้มไปเลยถ้าปล่อยมีก็อุ้มด้วยไปเลยอันนี้ได้นะอุ้มมันไปแห่นั่นเดี๋ยวไปบ้านนะแต่พี่น้องของฝังพี่น้องลำปางไม่ได้แม่น้อยกินยาสีน้องไม่น้อยจะฟ้อนหรอกตัดต้นดูไปต้นใดก็ได้เอาการไปแล้วอันนี้มีแห่งต้นเนอะไม่ใช่กันต่ำไปเลยต้นที่นี่ก็มีเนอะสถาบันเฮานั่นนะสถาบันเฮาเท่าแก่อันนี้ชุดขาวงามๆได้ป่องยกไปเอาต้นนักนี่ป่องเอานักไปอันใดที่นั้นนี่ยกไปนั่นน่ะยกเลยเจ้าเอาไปแห่ให้เพื่อนเอาไปแห่ให้เพื่อนได้บุญมดของเฮามาละเฮาปีเดียวกันทุลงว่าเข้าหลองทองคำมดนะบนคุณน่ะจะไปเป็นสวยดีจะไปเป็นพระธาตุมดทันด้วยกันยึดไปอีน่ะถ้ามาพิบ้านแห่ด้วยกันมาเอาเข้าในศาลานะทุกเจ้าว่าเอาไปว่าต่ำขึ้นรถไปเลยอย่าโตยหาฟังกันเอาโอ้ใจดีใจงามกันศรัทธาขึ้นมาที่นี่ไปใกล้เขาได้ขึ้นมาแล้วเอาเต็มที่เอาก็เต็มที่วันนี้มีลมหายใจอยู่สร้างบุญสิ่งเหล่านี้จะติดตามเข้าไปทรัพย์สินเงินคำโกดล้านกองล้านแสนล้านหมื่นล้านพันล้านเคยเข้าไปบ่ได้อุปอยแม่ทั้งหลายบุญแค่ทำ10 บาท20 บาทเท่านั้นที่จะติดตามเข้าไปได้ช่วยกันนะวันนี้เป็นบุญใหญ่ของวัดพุทธศรีคีรีณบริเวณสถานลานธรรมม่อนพุทธศรีคีรีที่นี่ขนาดนี้พุทธศาสนิกชนคนใจดีใจงามมาจากกรุงเทพมหานครบางบัวทองปทุมธานีสุพรรณบุรีหลายที่หลายแห่งนะกรุงเทพเขาก็หลายที่หลายแห่งศรัทธาวันนี้เป็นคนงามมัด
น่ะจึงไม่ยิงกดใจงามคิดงามใจนำจิตนำใจจริงงดงามทำเพื่อท่านทั้งหลายพระการที่เราเสียสละเวลาการงานขึ้นมาเอาบุญที่บนยอดดอยที่นี่โยมพ่อโยมแม่นะฮะบดีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายตลอดปีที่ผ่านมาเราได้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินดูแลครอบครัวสร้างสนสร้างตัววันนี้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเนี่ยเอาปัจจัยทั้งสี่ที่เก็บออกไว้มาสนับสนุนครูบาอาจารย์ได้สร้างพระธาตุเจดีย์ชื่อว่าพระเจดีย์พุทธศิริเจดีย์องค์นี้ศรัทธาญาติโยมประเมินจากโครงสร้างฐานรากต่างๆตลอดถึงวัสดุอุปกรณ์ที่เอามาทำสร้างเป็นพระธาตุเจดีย์นั้นเปิดบอกว่ามีอายุถึง5,000 ปีนะศิลาแรงนี้เป็นวัตถุดิบหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่ใช่การปรุงแต่งของคนอย่างวันนี้มีแต่ที่ป้องกันของสร้างของเราอันนี้ปัจจัยนั้นเกิดขึ้นพุทธขึ้นเลยโดยธรรมชาติเราฉะนั้นจะอยู่เบิร์จะอยู่นานตอนนี้หมดแล้วเรื่องการทำงานหมดแล้วไปเจ้าอุ้มตู้นี่ไปตู้นี่บอกอุ้มไปกันลงนี่เอาที่มียอดไปเนอะตอนนี้กำลังจะเห็นขบวนมาเนี่ยเอาน้องตองที่ไหนช่วยกันตีพวกคุยที่เอามาใหม่ตีนี่เป็นที่เนื้ออยู่ทางในนี่ถ้าขยงอยู่ทางในของวงของใหญ่ๆของพี่น้องที่ญาติโยมจากลำพูนเพื่อเอามาถวายท่านอาจารย์ตีเพื่อเป็นกินต้องไปถึงชั้นกินชั้นของคุยเนี่ยอยู่ทางในน้องใหม่นี่ซึ่งก็เหมือนกับที่เป็นจังหวะวนๆนะไปทำตึงเนี่ยคุยเสียงมันจะต้องขึ้นไปชั้นสวรรค์ชั้นฟ้าพิจารณาเทวดาฉันจะรับอยู่จะได้สะดุ้งตื่นมาหนักเทวดารับหมดลุงก็บอกว่าเทวดารับที่แจ้งกันนะครับถ้ายืนที่รับจากมันจะลงสะดุ้งตื่นมาว่าบรรลุตำบลศิลาห้อนว่ะพระยืนอยู่ไหนท้องยืนแม่ครับเทวดาร้องก่อนเทวดาส่งผลเหมือนกันถ้าจะลงทางอื่นในเทวดาผลออกสองคนที่ห้องกันนั่นแหละอันนี้เปิดขยันมาแต่ว่าไม่ใช่หลายงานเอาละพร้อมแล้วต่อมาเนอะขบวนทั้งพุ่นมาได้ยินเสียงกองแล้วเพื่อนมีก่อนนะเจ๊อันสี่ของคุยในบ้านคุยเนี่ยกองไม้เพื่อนกองไม้เพื่อนคุยกองสองได้ยินเนาะทางพุ่นนาติดเตรียมไว้น่ะศรัทธาของวัดพุทธศิรินีถ้าเตรียมไว้ก็มองก่อนเลยนะเราไปได้ยินสักมองก็เสร็จแล้วร้านติดข้าวตอนไปแล้วเสร็จแล้วเอาแล้วเนาะคณะศรัทธาพอวันนี้บันทึกกันภาพและเสียงส่งไปทางสายอินเทอร์เน็ตไปทั่วโลกเรื่องศรัทธาจะเรียนที่สายนิ้งามบางงามอยู่ในกล้องทั้งหมดนะท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเมตตาก็สัญญาณเชื่อมสัญญาณลิงก์ไปที่เชียงใหม่ก่อนแล้วก็ส่งเผยแพร่ไปทั่วโลกตอนนี้โอ้กล้องทำเด้งเพราะว่าอยู่ทั้งหลังไปนะดังก้อยละโอ้ดังเขาพูดรักคนจริงๆก็ได้ยินเสียงคนจะกินจะไปเดินไปเปิดหลังแล้วออกจากลูกไหลก็ปลอดภัยแต่ที่ที่ภาพออกไปอเมริกาเพื่อนในเปิดในไทยเขาแต่อเมริกาแค่ตอนนี้เนี่ยไอ้เปิดตั้งดีๆตั้งกองดีๆเอาละเอาตั้งกองอยู่จริงๆนั่นแหละตั้งจริงๆนั่นเองใช่เอาหลังจากผู้ใจบุญผู้ใจดีมหาเศรษฐีอันนี้ถูกการของอนาถสุทธิกาเศรษฐีได้เป็นผู้นำสิ่งนำตาในพวกนี้จากนี้เริ่มจะทำมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาเจ้าภาพทั้งหลายก็เลยนามรักเจ้าภาพคนนั้นสองคนนี้ไป
ประธานโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายคณะบดีทั้งหลายก็ได้ปากันเดินทางมารับขบวนจากที่ออกมาหาความรู้ความที่หานำโดยครูบาอาจารย์ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์มาได้ทางที่นำในโบในร่วมขบวนรับนำหน้าญาติโยมวัดสงฆ์พระพระนิพพานเช่นเดียวกันวัดที่ทำรุ่งเรืองของพระเจ้าของเจ้าจักรไปดีไปเข้ามาเลยเดี๋ยวสายไปเลยมาจะลองรู้เข้ามาในศาลาแล้วเอาปุยบะนาวเนี่ยปดโซ่ปดตมกับปุยบะนาวครับลูกเราจะไปแตกแถวอาจารย์ก็ดูภรรยาหน้าตาให้อาจารย์วันนชัยเมื่อก่อนท่านมหาสมภารปุยบะนาวด้วยปุยบะนาวและถ้าเด็กที่สามนะครับเด็กทดลองทดลองทุกน้ำหายแล้วมองดูฟังดูดูเข้าใจไหมทุกคนขึ้นมาที่หมดก็มาเลยว่าลอยมาตัวบางการก็ใส่ผีรุ่นนั้นแหละแต่ไม่ถ่ายที่ฟังมาที่ท่ามาที่ไหนรถตลอดแต่เราก็มีเรื่องของอย่างมาให้ที่เราเป็นตัวของเราเองเราทำอยู่ที่เราโดยประการใดก็ทำให้เราหมุนวนมา1830ใช่ไหม1830ใช่ไหมเราหมุนวนมา1830ใช่ไหมไหนหมดเลยแต่ไหนกันนะทำให้เราย้อนไปถึงตอนที่หาที่สามเลยเราดูรับก็ดูมาแล้วก็เนี่ยเราเด็กๆมีเพื่อน
โต๊ะกันหมดเขาเรียกเนี่ยหมูเรียกไม่หมดเรียบร้อยครับเราสำหรับปัจจัยนะครับพอตู้ปัจจัยก็ไม่รวมแต่เป็นเดียวนะครับส่วนตัวนี้ก็มีด้านนอกแล้วก็ในสัปดาห์ของตัวเดินทางมันก็รู้สึกว่ามีตัวเดินทางจะเป็นที่ว่าด้านหน้าจะมียาวและด้านหน้าส่วนภาคใต้ของชอบมากแต่ถ้าไม่ประคองแล้วจะไปลอยนะครับก็ไม่ประคองเมื่อเข้าสู่พิธีก็จะได้เรียนเชิญท่านในด้านหน้าครับด้านในที่ว่านะครับขออนุญาตว่าด้านในก่อนนะครับตรงนี้ขอพิธีที่ด้านหน้านะครับเพราะว่าซึ่งพิธีจะต้องใช้บริเวณที่ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ด้านนอกเราจะมีด้านด้านนอกที่เราเรียนฝั่งจังหวัดก็ได้ครับตอนนี้ก็จะรอท่านจัดจองพื้นที่ให้เรียบร้อยให้บอกถึงที่นิ่งนะครับหรือว่าทางท่านดูว่านะครับจะได้ดำเนินพิธีนะครับเรื่องพิธีให้ทุกท่านได้รับทราบและก็ให้ปฏิบัตินะครับในผมก็จะได้อยู่ทางด้านหน้านะครับสำหรับพิธีต่างๆและจะได้ช่วยกันนะครับผมก็จะคือก็ฟาระหันไม่จริงก็จะเป็นอย่างที่เราอันนี้ออกที่คุณอันนี้พระสงฆ์การพัฒนาสิ่งในสระเลยนะครับอาจารย์สระนะครับนิมนต์ท่านนิมนต์ได้เลยนะครับนิมนต์
dulu kira ini. ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่จะได้ประกอบพิธีต้องถวายผ้ากฐินสามัคคีและบริวารเจ้าหน้าที่ฝ่ายศาสนพิธีกำลังจัดเตรียมสถานที่และนิมนต์พระสงฆ์เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนื่องจากว่าถ้าเราทำบุญตามแล้วคณะเจ้าภาพก็จะเดินทางกลับก็สะดวกในการบันทึกภาพต่อจากนิมนต์ท่านพระอาจารย์อนาชัยโชยานันโทเจ้าวาดวัดพุทธศรีกุฎีได้บันทึกภาพกับคณะเจ้าภาพที่บริเวณหน้าโต๊ะหมู่บูชาพร้อมกับคณะศรัทธาเจ้าภาพจัดกิจในปีนี้ขอนิมนต์เลยครับแล้วเจอเจ้าภาพคณะศรัทธาทุกคนที่มาร่วมทอดกฐินเชิญคุณวราคณาคุณศิระคุณวงกฎจันทรมงคลคุณประเวศคุณศิริศิลป์และคณะมาบันทึกภาพหน้าโต๊ะหมู่บูชากับท่านอาจารย์อนาชัยเวลานี้ขอเจริญพรเปิดมันแจกกันไปคนที่คนตามจากคนประจำแก่พิกเจริญพรเลยเอาเก้าอี้ท่านอาจารย์นั่งโยมก็ยืนได้นะโยมผู้หญิงก็นั่งข้างหน้าผู้ชายก็ยืนข้างหลังได้บันทึกภาพไว้ก่อนหาโอกาสยากทุกสายบุญทุกคณะขอเจริญพรเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พิธีการอย่างนี้หน่อยผู้กองช่วยจัดบันทึกภาพสักคำหนึ่งประกาศว่าตนโดยการทำพิธีแล้วก็จะเอาโอกาสยากต่างคนต่างจะรับอนุโมทนาทุกท่านมีบทท่านอาจารย์วิชัยเจริญโทได้นั่งอาสนครับแล้วก็เชิญญาติโยมได้ไปนั่งที่พักรับรองเดิมบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลและจุดเทียนมงคล9 เล่มเชิญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านตั้งอกตั้งใจแต่งใจให้ดีแต่งใจให้งามแต่งใจให้ต้องพร้อมที่จะรับบุญวันนี้ด้วยความแช่มชื่นเบิกบานใจด้วยความปิติยินดีด้วยความตั้งใจของศรัทธาญาติโยมวันนี้ขอเชิญตัวแทนของศรัทธาญาติโยมเราท่านทั้งหลายทุกคนตัวแทนเจ้าภาพเชิญคุณวราคณาคุณศิระได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพรและเชิญทุกท่านตั้งใจประนมมือขอความร่วมมือกับศรัทธาคณะประกอบพิธีถ้าเป็นไปได้ก็ปิดโทรศัพท์หรือว่าตั้งเป็นระบบสั่งเพื่อให้บรรยากาศการกินตามทำบุญนั้นได้สงบด้วยความตั้งอกตั้งใจของคณะเจ้าภาพได้ทำบุญปีนี้เป็นปีที่2ได้3 ปีแล้วที่ญาติโยมออกมาร่วมวันนี้
เชิญคุณโบกบจันทรมังกรขอเจริญพรได้ประเคนขันพานขอศีลขอเจริญพรตรงที่ประธานสงฆ์ขอเจริญพรเชิญคุณประเวศภูสิริศิลป์ได้ประเคนพระตลปัดพัดรองฉลองงานกฐินที่เราเป็นเองเมื่อกี้นำตลปัดพัดรองประเคนท่านพระครูสถิตสารคุณประธานสงฆ์ลำดับต่อไปขอเชิญพรตัวแทนของศรัทธาญาติโยมจำนวน9 ท่านจุดเทียนมงคล9 เม็ดตามต่อไปนี้เจริญพรเชิญคุณอุดมศักดิ์รุ่งนิรันดร์พรเป็นที่ 1ยืนขึ้นยืนขึ้นสูงสุดเลยบนเลยครับคุณนิสิตคุติกุลอาจารย์สุนันทาเกิดผลคุณวราพรพึกทวีศักดิ์คุณณัฐศรพลวิทย์คุณประสบสุขขันตีคุณพันทิพย์โชติรังสีวิทยาคุณแสงดาวเชื้อโลชาและคุณนิมิตก่อประเสริฐศรีเทียนมงคล9 เล่มก็คือนวโลกุตระธรรม9มรรค4ผล4นิพพาน1สัตตมาน7 เล่มแล้วก็มงคลซ้ายขวาทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจมีส่วนร่วมอธิษฐานในการจุดเทียนอีกเล่มหนึ่งผู้หมดจุดดับไปดับเรื่องเชิญทุกท่านตั้งใจไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ตัสสะภะคะพุทธังอะภิปูชยามะอิมินาสังฆะธัมมังอะภิปูชยามะอิมินาสังฆะสังฆังอะภิปูชยามะอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิลำดับต่อไปตั้งใจสมาทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตติสารเตนะสังฆังปัญจลามินาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสารนาสังฆังปัญจศีลามินาจามะตาติยัมปิมะยังเตติสารเตนะสังฆังปัญจลามินาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอะติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิอะติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิอะติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะธัมมังนิพพานาภัมเตติปาตาเวระมณีติปาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตินาตานาเวระมณีติปาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทันนาเวระมณีสิกขาทังสมาธิยามิเวสุมิจฉาจาราเวระมณีติปาปะทัง
สมาธิยามิกาเปสุมิชฌาจาราเวรมณีทาปัทเทาสัพพะทิยามิสาวตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิราเมรยะมัจจปมาตะภะนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาเนปัญจสิกขาปะทานิสิเลนะสุปฏิยันติสิเลนะโภคสัมปทาสิเลนะเยปุติยันติตัสมาติยังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุเพื่อเป็นการติดตามทำบุญเพื่อถูกต้องตามแบบข้อมูลประเพณีโบราณล้านนาการติดตามทุกอย่างเพื่อได้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยจิตใจของศรัทธาและของจิตของกลางสะอาดบริสุทธิ์ก็จะได้ให้พวกนั้นอาจารย์วิทยาบริวันได้สุมาประทานและโอกาสเจอเทวดาเพื่อมาเป็นสักขีพยานในการจิตปัตตานของเราทั้งหลายในวันนี้นับบัดนี้ต่อไปสาธุวัจจามิสัพพะวัตถุตังอังสัพพะโตสังฆมาเวภัตเตสาธุสาธุโอกัสสะภะเตคาเตสัพพะยุโรพวกวัดการตั้งสาขาปฏิบัติไล่ตามร้องทุกปานานามามีบูรณะทุกขาทั้งหลายได้คงไปทุกแห่งสัมปะเหตุการนาอันแห่งเป็นจอพระกอบด้วยเจตนาอยากเพื่อการตุกแต่งใจผู้แยกแค่เดียวใจของท่านตามใจทุกตามใจขัดยอมที่อยากให้แจกคำเจียนวันจอบของการตุกตามยอมวันเก่าแล้วถึงมองเอาเล็กหอกวันตามใจหอกขัดดีแล้วเพื่อให้เกิดดีได้อ่อนต่อใจต้นอ้อนวันจีนได้ยินออกมาเป็นตาแห่งรุนแรงได้จากกำแพงเส้นแหลมตามได้จากบ้านโลมีโมโหคิดโหดผู้แก่หัวเป็นโลเมื่อกลางปอกในพวกยามเดือดแดดออกปากว่าดวงงานนั้นเกิดแรงตะไคร้ใจจะได้สักทีหัวเป็นบาจีกำแพงหัวเป็นบ้านเป็นกำมองให้กระตำเตาฟ้านอนมือห้องข้างไก่ว่าใครนำไหลตัวใส่เส้นผมน้องใหญ่ตกลงใส่ผมตาเพื่อสู้อาจารย์ตัวแหกมาปอสะแหกหมกใส่ลงไปปักตาด้วยความรักและแสบผู้แสบตัวเป็นพยาตัวใจจึงไปตกแต่งไปครองโลกกำลังนักผู้ผ่านการมองบอกเขาดอกไม้เพิ่งนองเตียนน้ำโศกันโตกะใสจึงจอย
ผู้ข้าน้องเป็นหอสุบาเจ้าสง่าปาริบาลในเรือพันเป็นเรื่องของการพอเป็นเรือวิเศษสักการของการเจ้าผลใจเป็นอาโหสิกรรมจะใจเป็นตาเป็นกรรมเป็นตาตั้งธรรมเป็นอิปอว่าธรรมเป็นกรรมไฟไปนาเสียแต่สักแห่งผู้แค่ตั้งใจทุกผู้ทุกคนจุกใจโดยใจมีน้ำจุงจักมีแก่แยกก็เลยว่าจิตก็เลยพระดูมันในสันติจาพระพัตเตตวาสันติจาพระพัตเตตวากายกัมเปนวาปฏิกัมเปนวามโนกัมเปนวาสันติจาโตสังอสันติจาโตสังอเนกตโตสังปะมะกะโตสังสัพพังโตสังธรรมังตุโตโยสันติเตโตปะนะโตติมุเนกาลังสาเสนังนะหัมติใจโยสัพโพติปะคัมจีว่านันตังตังนะยะโตโยโตพุทธโมตาปะนะมาปิพุทธังตังปะนะมาปิธัมมังตังปะนะมาปิสัมปังสมิโยอัมตุเลีอะภิวะปะโลปันนานะโมทรงเป็นพระพุทโธเลยสามโลกไปซึ่งนิ้วแตกไปกับองค์ภูมิกับตังประทับประโลกโลกแปดคุณสี่บาทพระธรรมประธานจงเจ้าเป็นดีป้องกันเรื่องอกุศลเอาสองแสงดวงแต่ไฟไหม้จิตยังไตขาดกุญแจเอาอัดแต่แย่หัวใจข้าเจ้าแต่บอกว่าเอาสู่กันทางกุญแจพระสังฆาอริยเจ้าด้วยความบอกธรรมะกัดจิตธรรมะไปพระแก้วเจ้าตั้งแสงพระการวันติคุณแม่พอแต่ใจไว้แสงยาวเทวามหาเทวาเทวพุทธวัดดาสิโหจังสาสิหารัตติสิริกัปปะดานพุทธะลังนาทีแม่นางของอภิสันติผู้แต่มาตองเทวดาเจ้าพักษายังขันธ์สังฆาเทวดาเจ้าพักษายังองค์พระบรมพระเจ้าต่อยสุเตสริพิใจดักลับเวียงเจียงใหม่เทวดาพักษายังกับเป็นเวียงจันไตและจันนอกตุติสะตุออกไตและบุญเรือเทวดาพักษายาวสาวลักลองยินทักหินเจ้าใหม่เทวดาต้นใหญ่หักแสงเงาองค์พระผู้แผ่สีหลวงอีกเพียงหักแสงยาวเมืองแก่เป็นดินเมืองแก่เป็นแสงเมืองพิลาลงแสงตะพีเมืองเป็นลูกคำปัจจางเมืองเป็นตาจ้าห่างตรงอันรักษาลำองค์พระบรมบรรดเจ้าให้ภูมิใจเวียงละบุญเทวดาเจ้ารักษาที่แสผลไตเทวดารักษาเจ้าองค์พระบรมมาแห่เจ้าดอยน้อยดอยหล่อดังก่อรักษาเงาองค์พระบรมบรรดเจ้าสนิจอมตองเวียงอังกัดจอมตองหลวงเทวดารักษาวัดบันแพหลวงและวิสุทธารามเจดีย์งามพระบาทเกี่ยวเขา
พระเจ้าโตหักแสงยังองค์พระบรมมาพระเจ้าต่อยเกินเบียงพิสดารตะกอนเมื่อหอดทุกจอดรอดเถิงเติมเตปดาเจ้าหักแสงยังองค์พระบรมมาพระเจ้าสีคิริอุ่นแปะกัตินิแดเตปดาเจ้าหักแสงเจ้าแอมวัดบาลำแสงตันอาเสียงจุติหักแสงพุทธสีคืนนี้กับที่นี้เป็นต้นเป็นเก่าเป็นประธานพรหมเทวาจึงยังทำใส่สง่าปัปปตาพุทธญาใส่สีผู้การบัณฑิตเป็นคาลาไตลาเวทีในราชการลงประบาลเจ้าจตุโลกการตั้งสีจอมเยี่ยมเจ้าเจ้าที่รักเรื่ององค์อินทร์อลินอยู่จำฟ้าโสกามาวัจลาพอเจอวันเจ้าแม้ปัจแต่โมตนาจารย์พระบิดาผู้บานโดยองค์การบางเฟืองตั้งเจ้าย่อมโมจตุโลกัดตำสียักแสนนักขีดีตนจำพูดและจำตาตนจำรักอย่างไปตามจุดมาโกตนาซึ่งวาระที่ยาดานแห่งมหาตาโอตัสธาเจ้าข้าตำนายน้อยหิตากาและวันดียามดีก็เป็นวันอุจูพัฒนาพิบูปาษาสาสังอุดมพระบรมมาจาริโลกาจารพงวิบาลสัตว์ลำลำเเพื่อผู้ขาใดกระทำยังแต่และบารมีศีลบารมีไปเป็นยอดอ่อนไปกับตัวกับตนไปทุกภาวะใจใจถ้าใครทุกจอดรอดเติมยังโลกิยะโลกุตละนิบัติปาฏิปัจจงเป็นเหตุว่าวันดีไม่มีจงสมณะสักแห่และบุรักสักแห่ทุกขณะสักแห่จงกำไรก็ได้สละดงกุมไว้ตกแต่สัพพะแห่งจันทร์มีการแต่ทุกทุกหานาจาวัดหลอกห้องตกดอกไม้เพิ่งลำเตียนพร้อมโดยพาองค์กบีลและสหบริวาราตั้งในตังวงมาแทบปัญญาน้อยก็มาจับลุกเอาไว้ลูกเป็นการแก่พระพุทธเจ้าพระสัทธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าปัสสติแต่ดีบุญญาณวสีบุญกินบุญจารที่สัทธาข้าเจ้าได้ทุกต้องทำแสงพอบุญกินบุญจารจุดประพบยังสมณะสัทธาและมุนาสัทธาย่อมแพ้ทำได้ไม่ได้ถูกเย็นเป็นสุขโภคจากทุกโลกโลกาโภคจากหอบพยาแสนสิ่งพอได้ยินก็โภคจะได้อัพจะได้โยนจะได้ทุกจะได้ยากจะได้ลำบากพักการได้แม่ฝ่ายนี้ของความแม่หาของความใดทรัพย์สิ่งของเงินทองวัดใจถึงลูกหลานทำแม่ดูได้ตั้งไว้ตั้งย้ายไว้ใจเป็นการคิดจะงานมีความเจริญแก้วอุ่นอุ่นลอยในเป็นสะป่วยเศรษฐีมหาเศรษฐีดูแสนบุญแสนบารมีมีกิจและอายุความยืนยาวสุขกองดูแลแต่แสดงกับแต่เจ้าไปใจนั่นจุกเจ้านี้นิจังปัจจิปานังสานังปัจจิปานังกัจฉินานิปานังนิปานังปัจปังสุขังสาธุสาธุสาธุ
ก็นานจากนักนายกได้สุมาคตาและโอกาสเจอเทวดาทั่วบ้านล้านนาวัดวาศาสนาปกปักรักษาพระธาตุเจ้าต่างๆได้มาร่วมอนุโมทนากับคณะเจ้าภาพเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะได้ถึงเวลาที่เราท่านทั้งหลายจะได้ถวายตามพระกฐินเชิญร้อยเอกชัยพรทิพย์สมุทรและคณะกรรมการได้เอาพานแผ่นฟ้ามาตั้งไว้ตรงหน้าพระสงฆ์จำนวน3,000ที่ประสงค์ตั้งแต่รูปที่1ถึงรูปที่3และขอเจริญพรตัวแทนเจ้าภาพศรัทธาญาติโยม3 ท่านคุณวงกฎจันทรมังกรคุณวรังคณาคุณอาศิระและคุณประเวศครูสิริสิงห์ได้ประคองผ้าไตรยืนเรียงรายตรงหน้าพระประธานหน้าทุกมุมขอเจริญพรที่เสานี่เลยอยู่นะยืนเรียง3 ท่านผู้ที่ถือผ้าไตรทุกคนมายืนด้านหลัง3 ท่านนี้ขอเจริญพรตั้งนะโมหันหน้าไปทางต้นบูชาก่อนกล่าวคำถวายก็ค่อยหันหน้ามาทางพระสงฆ์หันหน้าไปทางต้นบูชาเดี๋ยวรอสักครู่ใจเย็นๆไม่ต้องฟังพยายามเป็นฟังไม่ต้องรีบนะเราต้องฟังใจเย็นๆรอทุกคนพร้อมกันเป็นแถวเป็นแนวดีแถวละ4-5 คนเรียงรายเรียบร้อยงดงามเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดตั้งใจได้เป็นปีคุณอนุพงษ์แท้ตั้งว่าผมชวนเพื่อนๆมาตั้งแต่ผมหนุ่มและอาจารย์วันนี้ผมร่วมออก60 ปี15 ปีรวมมาทำเดี๋ยวรอสักครู่นะตั้งนะโม3 จบตรงหน้าพระประธานเรียบร้อยแล้วก็ขวาหันนะตั้งนะโมจบแล้วก็ขวาหันให้3 ท่านมายืนตรงนี้นะเฉพาะ3 ท่านตรงหน้านะทุกคนนะพร้อมกันตั้งนะโม3 จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเชิญ3 ท่านที่เหลือขวาหัน3 ท่านในตรงนี้ข้างหน้าคุณประเวศครูสิริสิงห์จะได้นำพวกเรากล่าวคำถวายผ้ากฐินและบริวารว่าตามคุณประเวศณวันนี้พร้อมกันอิมังอันเตสัพพะริวาลังกัปปินะทุสังกัจฉินะทุสังสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆสังโฆอิมังสัพพะริวาลังกัปปินะทุสังกัจฉินะทุสังปฏิคันหาตุปฏิฆาเหตวาอัตถิวินาพุเสนะกัจฉินังอัคขารตุอัมหาตังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ากฐินพร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายครั้งนั้นแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้าผืนนี้เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์เพื่อคูณเพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเถิดเชิญคุณบงกฎจันทรมังกรคุณวรังคณาคุณอาศิระและคุณประเวศครูสิริสินได้ทอดผ้ากฐินรูปที่หนึ่งก่อน เพื่อพระสงฆ์จากอุปโลกยกให้รูปใดเดี๋ยวรอฟังพระสงฆ์ได้อุปโลกที่เหลือจากนั้นนำผ้าไตรวางลายจนท้ายขอจอดแล้วไปนั่งพระขอรับรองเดินเอาข้อข้างพระสงฆ์ก่อนเจริญก่อนตั้งใจที่เหลือบริวารวาข้อตรงหน้าสดทุกก่อนเจริญก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งที่พระบรมเดิมพระสงฆ์ทั้งนั้นอันดีประธานสงฆ์ท่านพระครูสติสารคุณท่านจะได้นำอุปโลกพระสงฆ์รูปต่อไปก็จะได้เป็นสังฆาทิมอบผ้ากฐินให้ภิกษุรูปใดญาติโยมทั้งหลายก็ตั้งใจณบัดนี้ประนมมือกราบนิมนต์ครับข้าติณทานกับน้ำข้าดิสังกับบริวารทั้งปวงนี้เป็นบ้านหญิงสามัคคีซึ่งมีคุณโยมองค์จิตคุณโยมวงกุฎจันทร่างกรพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมราคณาคุณนาศิระคุณโยมเมธาคุณโยมมาที่นี่ยาวทันคุณพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมนพสอนคุณโยมกิติชัยพลวิทย์คุณโยมสุภชัยคุณโยมศิริรัตน์ติรัตนคุณพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมเมืองสามคุณโยมสุภัตรารุ่งเจริญพรพร้อมด้วยครอบครัวคุณโยมประเวศคุณโยมอรุณรัตน์ครูสิริสินพร้อมด้วยครอบครัวและคณะญาติเพื่อนฝูงโรงเรียนบางบัวทองทุกท่านพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนจากที่ทั้งสี่ผู้ประกอบไปด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำถวายแด่พระสงฆ์ผู้จากพรรษาเพื่อแรงมา3 เดือนณวัดพุทธศรีบรินี้ก็เลยผ้าบริณานนี้เป็นของบริสุทธิ์สุดเพื่อรอยโดยธรรมกาและอยากลงในที่ประสงค์จะได้น้อมจงบ้านของพระสุทุกข์และทุกข์ทำได้มีพระบรมอาญาว่าให้ได้ประสงค์ภูมิยอมอนุญาตให้แก่สุทุกข์แต่ทุกข์นั้นเพื่อจะกระทำซึ่งปฏิณาภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมอาญาและมีความตั้งใจอาจารย์ผู้รู้ในพระบรมพุทธาธิบายสังวรณาว่าภิกษุรูปใดประกอบไปด้วยศีลสุตติคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแต่ประการโดยสุภกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำปฏิณภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นข้าพเจ้าต่อข้าโดยความทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าจะนายสูงวันแก่ท่านจะมาใส่ยานันโทผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะทำปฏิณภารกิจที่ถูกต้องตามพระบรมราชาได้ถ้าภิกษุรูปใดไม่เห็นสมควรได้ประท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์
ได้เห็นสมควรแล้วไซจงให้สันทัดศรัทธาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด เชิญตัวแทนคณะเจ้าภาพจำนวน3 ท่านคุณวงกฎจันทรมังกรคุณวรังคณาคุณอาศิระและคุณประเวศครูสิริสินได้ประเคนผ้าไตรเอกเป็นผ้า พระสงฆ์พิธีจำนวน9 รูปเจ้าค่ะสามเณรทุกรูปในวัด6 รูปโยมจะได้มาไหวจตุปัจจัยเครื่องทายธรรมในวันนี้พร้อมกับคณะศรัทธากัลยาณมิตรจากราชบุรีปทุมธานีกรุงเทพมหานครเต่าแต่นั้นในงานนี้ครั้งนี้ปีนี้กรณีพิเศษโยมบอกว่าโยมจะอุทิศถวายบูชาคุณพระเดชพระคุณพระพุทธบาทพิทักษ์อดีตเจ้าคณะอำเภอป่าซางอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนอดีตเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากข้าววรวิหารเจ้าค่ะดังนั้นวันนี้จะมีน้องมีหลานมีญาติพี่น้องครอบครัวของพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณเนอร์จากจังหวัดเชียงรายเดินทางมาร่วมเจ้านี่ก็มายก1 ละเบิด1 เกาะปีกจากวัดพระบาทตากข้างกราบสรีระสังขารหลวงพ่อมาก็จะมาให้หลอบเลยวันนั้นในโครงการทอดกฐินในวันนี้งานทอดกฐินวัดสะพงน้อยวันนี้จึงได้เชิญรูปของพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์มาไว้ตีบริวารกฐินโยมประสงค์จะอุทิศถวายและบูชาคุณดังนั้นก็เป็นโอกาสดีโอกาสงามเด้อญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ฟังจากวิทยุอยากจะปากันถึงครอบครัวตั้งปีตั้งน้องสามีภรรยาลูกหลานปากันมาวัดสะพุงน้อยมาเนอะเต้นอยู่นะมีศรัทธาเจ้าทั้งหลายเต้นเปเลอะเนอะออกบ้าน2 โมง 3 โมงเต้นเปเลอะเจ้าโกเนอะสะพุงน้อยนิ่มได้นะศรัทธาหลายบ้านหลายจองหลายห้องศรัทธาหลายคณะต่างท่านคนก็มากันมากินมาตานโดยเหตุว่าวันนี้เป็นวันมงคลเป็นวันดีหลังจากนี้ไป5 วันก็เป็นลำวงลอยกระทงแล้ววันเพ็ญเดือน12น้ำดอกติ๋มตะดิ่งเฮาตั้งหลายใจยิงสนุกกันจริงลอยกระทงละเด้อนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายถึงหญิงถึงใจหนุ่มเฒ่าวัดสะพุงน้อยจะได้จัดกิจกรรมเตะทำยี่เป็งนะพี่น้องศรัทธาที่ฟังอยู่เด้อน้องศรัทธาที่ฟังวิทยุที่ชมอยู่ก็ดีฟังเด้อให้จะมากินมาตามก็มาเด้อมาวันที่15 พฤศจิกายนนะไปหาย5 วันมันไกลละนะเริ่มตั้งแต่6 โมงเจ้าวัดจะเตะทำเด้อจะสูตรโยโกห้องเตธรรมปีนี้ก็จะเปิดโอกาสให้พี่น้องศรัทธาในวัดในหมู่บ้านตลอดจนถึงต่างบ้านต่างจอมท่านเกิดปีหยังชวดหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายมะรงงูใหญ่มะเสงงูเล็กมะเมียหมามะแม่แพะวอกลิงระกาไก่จอหมากุนหมูหรือจ้าเกิดปีไหนผู้จาปิ่นเจ้าภาพฟังน้ำฟังธรรมประจำปีจอยกับครอบครัวเนอร์โลมกับครอบครัวก็ได้สมมติว่าครอบครัวเขามี3 คนภรรยาเกิดปีไก่ก็ปูจากันปีไก่สามีเกิดปีลิงปีบอกก็มาปูจากันปีบอกลูกบ่าวหรือว่าลูกสาวลูกชายน้องเขาเกิดปีหมาก็มาปูจาปีหมาคนกันปัจจัยตามจิตศรัทธาแล้วแต่เนอเบิร์นเข้ามาฟังน้ำฟังธรรมโทรไปนั้นจะเป็นการสะเลาะภัยสืบโหราจตาเสริมโชคเสริมมงคลจะหือญาติโยมได้อยู่เย็นเป็นสุขพ้นโควิดมาเรียบร้อยพ้นเศรษฐกิจพอสมควรพ้นน้ำนองน้ำทมน้ำไหลไฟลามพอสมควร
ดังนั้นปีนี้ก็จะเจอพี่น้องทางทางบ้านตลอดจนถึงติฟังวิทยุเด้อการแนวตาใดกระสูดแนวแต่คนกอยคนกันตุเจ้าพันเนนในวันสะพุงน้อยจะได้ขึ้นพัดกันขึ้นเตนต้นหนึ่งเตน6 โมงจบแล้วกาปีชวดหนู6 โมงฉลูวัว7 โมงขานเสือ8 โมงเถาะกระต่าย9 โมงมะโรงงูใหญ่10 โมงมะเสงงูเล็ก10ย่างกินข้าวตอนกับพวกเนาะเด้งกึ่งมะเมียม้าบ่ายโมงมะแม่แพะ2 โมงวอกลิง3 โมงระกาไก่4 โมงจอหมา5 โมงกุนหมูหรือปีจ้าง6 โมงจับพอดีวันคำไผเกิดปีไหนก็ประจำวันก็มาโอ้ได้เติงเวลาปีเฮาละกาสมมติเกิดปีวอกกี่โมงก็มาเกมหนึ่งเกมโตจบแล้วก็ปิกไปบ้านไปจองทีนี้หลังจากเรียบร้อยแล้วตอนคำเหมือนกูเตอร์เหมือนกูปีเนอร์2 ทุ่มจะเริ่มสูตรโยโกห้องกัน1 ทุ่มก็จะสูตรมนต์2 ทุ่มก็จะฟังเตศอานิสงส์ยีเปงอานิสงส์ผังผัดตีดกลมไฟเนอร์ลอยกระทงสรุปปิดจบคืนยี่เปงปีนี้ปีหนึ่งก็เจอศรัทธาเนอร์ประเมศรัทธาหมู่เฮาเจ้าขาต่างหลายฟังต่างหมู่บ้านก็ดีในวัดก็ดีหลังวัดหน้าวัดตลอดจนถึงในวิทยุชมผ่านออนไลน์นี่ชมผ่านออนไลน์สามารถจับจองกันได้โอ้ยแม่เกิดปีนูแม่เกิดปีจ้างลูกเป่าเกิดปีแปะโอ้แฟนแม่โผยแม่สามีเกิดปีวอกลิงนี่นะลูกเขยเกิดปีไก่ลูกสาวเกิดปีงูใหญ่เกิดปีหยังกับปลากันจดจือจดนำกันได้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วกระถินและป๊อบจัดหาขึ้นใจเติงใจหาเด้อเกิดปีหยังมาฟังทำปูจาปีนันในวัดก็จะตั้งหูแต่ละปีไว้ถ้าทาก็เอาโกยเอาสังมาวางถึงเวลาจะขึ้นเตก็เอาโกยมาตำหน้าองค์เตเด้อไว้ตุนปัจจัยองค์เตตามนั้นนักหน่อยเป็นหยังหีดหอยเอามือมันหายมันละมันควางไปเด้อดังนั้นเจิญประเมศรัทธาปูจารทำตามอริยประเวณีอันนี้ลุดังนั้นญาติโยมที่ฟังวิทยุโอ้ใครมาสืบจตาที่สะพุงน้อยให้มาฟังธรรมประจำปีเกิดแม่เคยฟังธรรมปีเกิดสักเดือท่านพระครูท่านอาจารย์ศรัทธาญาติโยมมาเด้อเร่เข้ามาวสปนสะพุงจูเนียร์สะพุงน้อยยินดีต้อนรับเด้อญาติโยมเด้อ094-035-5258 อันนี้เป็นเบอร์ของอาตมาภาพเด้อพี่น้องศรัทธาแฟนคลับแฟนรายการ FC พิซซ่านี่ที่อยู่ในวิทยุกันแล้วโอ้คงจะมีเบอร์กันแล้วสามห้องกับมาถึงวันหลายท่านหลายคนก็โทรมาถึงวันกินข้าวงายก็โทษกินข้าวตอนก็โทษรับลุกก็โทษหลายท่านหลายคนตีสี่ก็โทรมาแล้วกูดมอร์นิ่งเจ้าท่านพระครูว่าทำโมสังเฮากันลังแต่อันสีเขียวแปลงฟันเนี่ยถ้ามาพูดตื่นหรือยังเจ้าอีแม่กันลังจะสวดมนต์นี่ว่าโอ้อนุโมทนาเด้ออีนี่สมควรนี่กินข้าวตอนก็โทรมากินข้าวแรงก็ถามโอ้ท่านอาจารย์ตั้งแม่ริมเพ่กันลังกินข้าวท่านอาจารย์แกงไอ้หยังแมลงนี้ว่าทำโมสังโฆเข้าใจขึ้นกับว่าจอพักกาใส่จิ้มหมูอีกก่อนรับก่อนนอนก็โทรมาตื่นแล้วก็โทรมาอีนะโอ้อนุโมทนาแสดงว่าญาติโยมหลายท่านหลายคนเปิ่นฟังเขาแต่เปิ่นหักตุหักผะเด้อเปิ่นกินเปิ่นตาลมีกินมีตาลมีงานอย่างต่างๆก็จอยกันให้กันหอมโมทนาเด้อญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้ออกอากาศสถานีวิทยุ 104.50
FM นะทางภาพและเสียงเนอญาติโยมเนอพี่น้องศรัทธาฟังอยู่พออยู่ใครมาศาลาเปิดงามพี่นะใครมานั่งต่างก็มาเนอมาเนอศรัทธาเนอพ่อแม่ศรัทธาหมู่เฮาตั้งหลายรายการวิทยุลำดับคิวการออกวิทยุตามภาพตอนเช้าเวลาวันจันทร์วันอังคารทุกจันทร์ทุกอังคารตั้งแต่เวลาบ่าย2จนถึงบ่าย3 โมงออกอากาศคลื่นวิทยุ96 เมกะเฮิรตซ์วัดพระธาตุดอยสุเทพวัดพระธาตุดอยสุเทพวันเสาร์วันอาทิตย์วัดฝายหินคืน104เนอแล้วก็มีตังวัดพระบาทอุดมอำเภอฟางก็มีนาน้อยก็มีอำเภอน่านก็มีลำปางแจห่มแจซอนมีวัดพับไฟเวงป่าเป่าสันเข็ดก็มีดอยสะเก็ดสถานีตั้งป่าสร้างตั้งลำปูนเพื่อเกาะเสงเกาะสัญญาณไปหลายทันหลายคนหลายบาทเพิ่นก็มีโอกาสฟังหลายตีหลายตั้งตามภาพเองนั่นก็มีโอกาสไปเตะทำฟังน้ำฟังธรรมซ้ำเติมเพิ่นว่าโอ้คนเท่าเพิ่นฟังเนอะเพิ่นขอนิมนต์ท่านอาจารย์วัดสะพงน้อยมาเตะก็ไปไปเตะทำไปโผดภายยายบุญนั้นญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายอันนี้เบิ่งต้นเนอะตักตายจ๋าเป็นเบิ่งต้นตอนนี้บ่ายโมง45มีเวลาปะเลอะปะเตอเนอญาติโยมสาธุชนต่างหลายก็เดียวจะขอเคลียร์สถานที่กะเกมเต็มสถานที่แล้วก็เกมงานบางส่วนเนอะศรัทธาติฟังออนไลน์ศรัทธาติพอออนไลน์ก็ฟังเพลงแห่ไปฟังสปอร์ตฟังอย่างไปก่อนเลยเนอะจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเบิดหนึ่งพักกันหอกันฟังกันเนอะศรัทธาเนอะได้เสียใจจะมารู้จักสิ่งอันนี้ในชีวิตนี้ไม่ใช่ของท่านที่ได้เกิดมาได้เจอพระอัครนาถไม่ได้เจอพระพุทธศาสนาสองคนของพระศาสนาคุณไปสู่ท่านที่มาในวันนี้ให้มาบุญกุศลที่ศรัทธาสาธุชนทำแต่ละครั้งก็จะมาในชีวิตนี้อย่าหลงลืมเป็นอันขาดให้ศรัทธาสาธุชนจำไว้เป็นแน่นมั่นในหัวใจของศรัทธาที่มาทุกครั้งที่ไปที่ไหนก็มาที่ไปทำบุญแต่ละครั้งให้จำไว้เป็นอย่างดีให้เป็นที่ระลึกเป็นที่อยู่ของใจเป็นอนุสติจิตดวงนี้ไม่ไปร่างกายอาจจะไม่เหลือแต่จิตดวงนี้จะต้องเคลื่อนไปพบต่อไปในความจำเป็นบุญครั้งนี้ที่ศรัทธาของเราว่าแต่ละครั้งของชีวิตที่ศรัทธาได้ประกอบบุญงามความดีประกอบบุญกุศลแต่ละครั้งมีความหมายมีค่าสำหรับทุกคนที่ได้เกิดมาคือพระรัตนตรัยฉะนั้นในวันนี้คุณโยมทุกคนมีความยิ่งใหญ่ในจิตใจมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในชีวิตที่มีอยู่ในวันนี้ฉะนั้นบุญครั้งนี้วันนี้ที่มาทอดกฐินพร้อมทั้งบริวารกฐินทั้งหมดขอนโมทนาขอบตัวของครูเบนคุณครูพานุพงษ์นันตนะได้พร้อมกับเจ้าหมูเจ้าฝูงครอบครัวเปิลฝูงกัลยาณมิตรได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้ำลำไยหวานที่สุดใน3 โลกกินวันนี้ตักขาทิ้ง4 วันมันหวานวาลินไดเนอร์อนุโมทนาเนอร์ขอบคุณครูเบนเนอร์ครูเบนได้เป็นพอกับเพื่อนได้ตั้งอยู่หน้าวัดเนอร์หลังจากขบวนเข้ามาประกอบได้ถัดเอาน้ำเล่งน้ำลำไยเนอร์ทำเองอร่อยนั่นก็อนุโมทนาเนอร์ตรงกลางเป็นสีขาวแต่ส่วนกลางเป็นสีแดงเป็นธรรมชาติให้ผมอยู่สภาพแบบนั้นให้ได้เห็นว่าพระธาตุตรงนี้เป็นสร้างด้วยหินสีแดงตั้งแต่โคนต้นตั้งแต่ข้างล่างไปถึงยอดพระธาตุเจดีย์ฉะนั้นแล้วจะทรงสถาน
ไว้ในวันนี้ทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญพระธาตุเจดีย์ตรงนี้มาทอดกฐินแต่ละปีมาพบปะกันนี้เพื่อประกอบบุญกุศลให้เกิดขึ้นในโอกาสนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งญาติโยมศรัทธาจะได้รับอนุโมทนาจากพระสงฆ์ทั้งนั้นที่ให้การขึ้นมาเป็นน้ำหนักบุญให้ญาติโยมศรัทธาบุญกุศลที่ญาติโยมศรัทธาสายบุญซึ่งเป็นประธานสายก็ดีสายต่างๆก็ดีไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามมีพระเจตนาอันบริสุทธิ์ดีแล้วบุญกุศลใดที่เกิดขึ้นจากการประกอบทอดกฐินในวันนี้นักบำเพ็ญศีลที่ดีนี้ประดับไปยังเทพธิดาให้มาแล้วรู้มาปัตตานุโมทนาพร้อมกับพระสงฆ์ทั้งนั้นพร้อมกับเจ้าภาพประธานและประธานสายและศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญนำเอารายชื่อทั้งหมดนี้ไปบันทึกไว้ในบัญชีบุญให้ปรากฏเป็นเงาเป็นบัญชีของทางให้แก่ทุกคนจากนี้ไปให้บุญกุศลนั้นกุศลหนุนนำให้ญาติโยมศรัทธาเจริญรุ่งเรืองในวิถีชีวิตนี้จะได้ปลอดภัยจะได้ถูกอุปสรรคต่างๆนานาและในอนาคตวันหน้าไปต่างๆที่เกิดขึ้นพอดีขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยขอให้ทุกคนนั้นมีจิตใจที่มั่นคงขอให้ทุกคนนั้นพบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสุขภาพมีความจำเป็นต่อชีวิตให้สุขภาพทุกคนนั้นมีความแข็งแรงอยู่เสมอโรคภัยแค่เจ็บจะได้เป็นโดยชาติใดก็ตามให้อยู่พระพุทธศาสนาทุกชาติคำว่าไม่มีอะไรให้บริบูรณ์ด้วยปัจจัยทั้งสิ้นคำว่าไม่มีอย่างที่ปรากฏให้บริบูรณ์ทุกชาติโดยชาติใดก็ตามให้มาอยู่ในแผ่นดินโลกนี้แผ่นดินพระพุทธศาสนาบุญกุศลนี้บุญบุญให้ได้บุญมาเจริญด้วยอายุวันละสุขภาพวันละยิ่งขึ้นไปเกิดชาติใดก็ตามให้มาอยู่ในแผ่นเจริญด้วยอายุวันละสุขภาละยิ่งขึ้นไปเถิดสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันโตสัมปโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังกาเลทะตันติ
สัพพัญญาวทานโยเวกามาชลากาเลนะทินังอริเยสุโชโพเตสุตาติสุวิปัสสนามนาตัสสวิปุราโหติทาคินาเยตัทธาอนุโมทันติวายาวาจังการนติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสัพพกิโนตัสมาทเตอาปติวานาจิตโตยัตถตินังมหาปลังปุญญานิพพลโรกาสมิงปฏิทาโอติปานินันติชัยสิทธิทานังลาภังโสธิภะยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโพคังโวติจยสวาสตวาสาจายโยจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสติภวันตุเตสาธุสาธุสาธุก่อนที่พวกเราทั้งหลายจะได้ทำจิตเป็นสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาแบบพื้นเมืองนั้นขอเจริญพรคุณวงกฎจันทรมังกรในนามตัวแทนคณะเจ้าภาพทุกคนได้เจริญพรมากล่าวขอบคุณญาติธรรมและศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญกับพวกเราวันนี้ขอเจริญพรขอเสียงต้นมือให้เจ้าภาพนะอนุโมทนาค่ะนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะและคณะศรัทธาเพื่อนฝูงโดยเฉพาะเพื่อนๆของเฮียเล็กที่มาจากกรุงเทพนะคะมากันมากมายก็รู้สึกมีความยินดีที่กลุ่มของเราเนี่ยพร้อมอกพร้อมใจร่วมกันทำบุญตั้งแต่ตอนที่วัดม่อนห้วยแก้วของท่านสมหวังนะคะที่ท่านดูแลวัดม่อนห้วยแก้วที่วัดม่อนห้วยแก้วก็ช่วยกันมา12 ปีจนสำเร็จลุล่วงและเฮียเล็กเป็นคนที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็ขอให้ญาติและก็เพื่อนๆมาร่วมกันสร้างพระธาตุเจดีย์ของวัดพุทธศรีคีรีซึ่งเราก็ร่วมกันสร้างมาเป็นปีที่3ใช่ไหมคะค่ะก็ขอบคุณคณะศรัทธาโดยเฉพาะเพื่อนฝูงแล้วก็เพื่อนๆของเฮียเล็กรวมทั้งชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงในที่นี้นะคะซึ่งด้วยแรงศรัทธาพร้อมอกพร้อมใจในการบูรณะให้พุทธศาสนาเนี่ยอยู่คู่กับบ้านคู่กับเมืองของเมืองเชียงใหม่ตราบนานเท่านานขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะโดยเฉพาะขอขอบคุณคณะของทางเดี๋ยวนะคะของคณะสงฆ์ซึ่งมาจากที่ต่างๆซึ่งให้เกียรติมาร่วมในการทำบุญในครั้งนี้จึงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบคุณค่ะนมัสการค่ะ
อนุโมทนาสาธุต่อไปเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตเป็นสมาธิสักครู่หนึ่งเพื่อเป็นการแผ่บุญกุศลเทวบุตรเทวดาเทพาอารักษ์ลุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาท่านได้มาอนุโมทนาบุญกับพวกเราแผ่บุญกุศลให้พ่อแม่ที่ท่านถึงแก่กรรมบรรพบุรุษทั้งหลายให้ท่านได้รับบุญกุศลที่พวกเราทุกคนได้ตั้งเจตนาทำวันนี้เชิญทุกท่านตั้งใจปฏิบัติพร้อมกันณบัดนี้ขออนุโมทนาทุกท่านตอนนี้ไปตั้งใจแผ่เมตตาญาติน้ำแบบปืนเมืองว่าพร้อมกับต้นหานเป็นเด้ออิทังตานากัมมังนิปานาปัจจัยโยโหโนเนจังอิทังศีลากัมมังนิปานาใจโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนานิปปานะปัจจัยโยโหตุโนจังยังจินจิกุสลังกันตาปังกัมมังสัพเพหิหิกาตังปุญญังโดอานุโมทันตุโสดันโตโตเยเตวาอัสสมิงธาเดอาติคาตาขายุกาสัทธาหนตุสัพพะสัตตานังขีอัตตะนังปาลิหาวันตุมาตาสุขิตาหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพยาตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพอะยาติกาโหนตุทุกขาปามุจจันตุสัพเพปิสายกขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขามุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาข้าปามุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุปามุจจันตุสัพเพอาจาริโยชัยยาสุขิตาโหนตุตุกามุจจันตุสัพพะสัมปัตตินังสมิงจันตุโวลำดับต่อไปจะได้กล่าวกำวันตาหลวงว่าพร้อมกันนะครับวันตามีพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาเมพันเตวันตามีธรรมังสัพพังเมโตสังถ้าเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมสังฆามาธรรมเมพันเตวันตามิคุโลปัญชาจาริเยสัพพังเมเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังถ้าเมพันเตวันตามิอารามเมพันตาสีมายังปังเมโตสังฆมาธาเมเทวันตามิเจติยังสัมภัสสัมปัตสาลีลัทธาตุมังหาโพธิงพุทธลูปังกาลังสัทธานากะโลเกเทวะโลเก
โลเกสัมปูทิเปลังกาสาลีลัทธาตุโยเกสาธาตุโยอาระวันตาโยเจติยังกันทากุฏถิงจะตุลาติสาหัสเสธรรมขันเทเปสัมปัตตะเจติยังอะหังวันตามีสัพพโสลำดับต่อไปจะได้กล่าวกำวันตาน้อยจะได้สุมาพระเจ้าประสงค์จุลูกจุตนจุองค์มาให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมนะครับว่าวันตาพร้อมกันนะครับ วันตามีพันเตสัพพังอาปะลาตังขับมาเมพันเตมะยากะตังปุญญังสาติตัปปังสามินากะตังปุญญังใบหังตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิอภิวาทานะสีลิสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุเชิญคณะเจ้าภาพได้นำบริวารกฐินเป็นปัจจัยสมทบในการสร้างเจดีย์มาประเคนท่านอาจารย์วรรณชัยพร้อมกับรับของที่ระลึกขอเจริญพรได้เรียงแถวกันมาเลยเนอะคณะของคุณอนุพงษ์แซ่ตั้งเพื่อนญาติมิตรเชิญคุณวงกฎจันทรมังกรคุณวรังคณาวรังคณาคุณอาศิละคุณประเวศครูศิริศิลป์พร้อมกับคณะได้นำปัจจัยบริวารกฐินได้ประเคนอาจารย์วรรณชัยแล้วก็รับมอบของที่ระลึกจากท่านอาจารย์วรรณชัยศรัทธาเดียวก็ได้ฮับเหมือนกันเนอะเข้าแถวมาเอาเนอะกำเดียวรอเจ้าภาพได้มาประเคนปัจจัยบริวารกฐินให้เรียบร้อยแล้วก็รับของที่ระลึกบันทึกภาพพร้อมกันอนุโมทนาทุกท่านทุกคนช่างภาพบันทึกภาพไว้เนอใจเย็นเย็นยืนก็ได้จับต่อกันจับต่อกันแต่กี้หันเด็กน้อยสองคนนะเด็กน้อยสองคนเนี่ยแต่กี้โอ้เก่งมากตัวลุงมัดนี่ลูกศิษย์อวดวัดลูกสัตว์อวดเจ้าของลูกน้องอวดเจ้านายลูกหลิงลูกชายอวดพ่ออวดแม่แน่อันนี้แปลงดีไว้ให้ลูกแปลงถูกไว้ให้หลานสาธุอายุนักโสดก็ไม่อุ้ยเป่งเหี่ยก้าเนี่ยมาวันเนี่ย95ไม่อุ้ยเป่งเสดสมบ้านห้วยโจอายุ95มาทำบุญกฐินตัววันนี้รับของที่ระลึกจากท่านอาจารย์วรรณชัยเสร็จแล้วก็เรียงแถวกันเดี๋ยวตู้ลุงจะสัมภาษณ์หน่อยนะนี่สองคนเนี่ยเดี๋ยวรับของแล้วมาเพเนอะรับของแล้วมาเพเดี๋ยวจะสัมภาษณ์หน่อย เด็กน้อยนี่กล้าแสดงออกตู้ลุงมัดมือหน่อยเหรออีวะเรียกอาจารย์วรรณชัยเป็นตุลุงนะศรัทธาเขาก็เดียวใจเย็นๆนะอยู่ตรงนอกนะเอามามีไหนที่มัดมือแต่กี้มันนี่หน่อยมาหาตุลุงนี่เดี๋ยวจะสัมภาษณ์น้อยเปลี่ยนบรรยากาศนะไหมถือไม้เลยลูกไหว้พระได้ไหมไหว้พระหน่อยให้พี่อรหังสัมมาไหว้พระเลยนี่พี่สาวไหว้พระเลยเป็นไหมมาสวดให้หลวงพ่อฟังหน่อยสอนให้ตุลุงฟังหน่อยมาเดี๋ยวให้กำไรอีกอันหนึ่ง
ไอ้กี้นี่ไปทนหล่นมาหาตุลุงมัดมือให้น้อยเหรออีน่ะอ้าวมาสวดมนต์ได้ไหมอ่ะอิติปิโสมาเร็วๆลูกเก่งมาเร็วสวดที่บ้านยังไงมาเอาแม่เอาไปถือไม้เลยเอาว่าเลยยืนตรงหน้าเลยว่าสวดมนต์เลยอะหังสัมมาสัมพุทโธสังฆะหังวาหังหาเทมิสาธุว่าไปแถมเอาต่อไปแถมข้าโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจบละจบมือหน่อยเก่งละตะอี้ก็เก่งละอันนี้เนาะอันนี้จะว่าอย่างมานะโมก่อนเก่งศรัทธาเขาเข้าแถวมาเนอะเข้าแถวกันมารับของที่ระลึกจากท่านอาจารย์วรรณชัยส่วนต้นท่านก็เดียวรอจะเกณฑ์ขำมือเพื่อแล้วใจก็ก้อยยกมาตอนนี้ใจเย็นๆเนอะศรัทธาเขารับของยืนเอานะโยมไม่ต้องนั่งโยมยืนแล้วก็ยื่นมือไปยื่นมือโยมยืนแล้วก็เดินผ่านยืนแล้วก็เดินผ่านไปเลยอันนี้เป็นวัตถุมงคลเอาไปเป็นที่ระลึกนะโยมยืนเอาไม่ต้องนั่งเพราะว่าข้างหลังมีเยอะเข้าแถวมันโยมยืนแล้วก็เดินผ่านไปเลยนะโยมไม่ต้องฟังนะโยมใจเย็นๆไม่ต้องฟังเตียงแถวมาปีหน้าก็มาแหมเนอะปีหน้ามาแถมวันเดือนไว้เนาะปีหนึ่งแป๊บเดียวปีหนึ่งแป๊บเดียวปะโตเผลอกำเดียวปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งผ่านไปเหลือเวลาอีกกี่วัน50 วันวันนี้วันที่10เหลือเวลาอีก50 วันหมดปี67ดอกเอาแหม50 วันหมดอีก50 วันก็จะหมดแล้วปี67นี่เอาตันไปเลยได้กะเอาไปเมื่อเลยศรัทธาหกเลี้ยงแถวเข้ามายืนเอามาต้องนั่งละยืนแล้วก็แบมือยื่นมือไปกรรมการมาเนอะนะก็เดี๋ยวต้นไผ่จะมาก่อยขยับขยายใจเย็นเนอะออกไปก่อนรถตั้งหลังก็จะได้ออกโดยไปเก็บไปไหนละใช่ของอาจารย์พอดีๆของเขาอันนี้อาจารย์ใช่ลูกคิงเก็บของเนี่ยอาจารย์เนี่ยไม่พอเก็บของคนอย่างต้นของขอเจริญปอนเอามาเกณฑ์อยู่ดีมีสุขเนอะร่วมบุญบ่ต้องนั่งเนอะเตียวแล้วก็แบมือโอ้มีแพนด้าก็มาตัวเนี่ยดูมีแพนด้าได้มาตามตัวมีน้องหมูเด้งมาเนาะดังแต่ดังว่าหมูเด้งเขาก็นึกว่าลูกจีนไปว่าฮิปโปอย่างเป็นหมูเด้งมีลูกจีนเด้งหมูเด้ง
โมทนาบุญทุกคนเนอมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเอาไม้นี่เฮือตุลุงชัยพรก็ได้เตรียมไม้ไปเฮือผู้หมวดชัยพรออกยากรถประดมไปเลยขึ้นรถไปเลยเนอะอันดามานี่เตียวโวยกับวัดเนาะก็เดี๋ยวหมู่ที่เขาอยู่ตั้งจอมตองตั้งเดินรอเขาค่อยไปเอาตั้งลุ่มเอาที่เพิ่นอยู่ไกลๆเนี่ยศรัทธาที่เขาได้ปะอาจารย์วรรณชัยบ่อยๆเขาก็ไปเอาตั้งลุ่มเอาเพิ่นตึงไปหาปะเฮาก็เดี๋ยวไปปะเข้ากรรมแฮมเนาะก็เดี๋ยวไปปะงานอิติปิโสปะตังเจริญแฮมเพื่อก็เอาไปแจกลุ่มพุ่นแฮมอุ้ยเปงอันเนี้ยอายุ95 ปีอุ้ยเปงเสิร์ชชมบ้านห้วยโจอันนี้จากรุ่นสู่รุ่นหลายวัยถ้าเป็นงานรุ่นเริงก็จะมีก้าคนหนุ่มถ้าเป็นงานอย่างอี้นี่ทุกวัยเลยทุกเพศทุกวัยได้มากินตาลห่วมกันยืนเอาเนอะยืนแล้วก็เตียวผ่านเฮ้พี่น้องตั้งไก่ก่อนกัลยาพี่น้องแม่แจมพี่น้องตังดอยเต่าเพิ่นก่อนหมู่เฮาที่เฮาจะปะอาจารย์วรรณชัยบ่อยๆเฮาตึงได้ปะเปิ้น11 ธันวาเปิ้นก็จะไปนั่งนักปักตังเจริญพุ่นอยู่อุบาวรรณชัยอันนี้มนต์ตุลงยองเลยครับที่มนต์ครับนี่มนต์ตอนนี้ก็กำลังแจกวัตถุมงคลเป็นแก้วเฮ้ยตามที่ตุลุงมาหันนี่นะม่อนห้วยแก้วหนองผาขาวแล้วก็พุทธสีคีรีนี่เปิ้นนิยมนะชมชอบตังแก้วตังหินนี่ก็จะหินธรรมดาเนอะอันนี้นะแก้วก็แก้วปงคามอยู่ดีมีสุขคามเนอะสถาขามกูสิ่งกูอย่างอาจารย์สมหวังว่าคามดุคามด่าหมดก้อยเลงเข้ามานะโยมเริ่มมีปะเลอะปะเต๋อก็ต้องรีบร้อนอาจารย์พระครูว่าไม่ต้องฟาวเดี๋ยวมันจะฟาวโอ้ขอบคุณเนอะตังพี่นานพระอาจารย์มัคคนายกเสียงดีนี่ได้ยินอาจารย์พระครูเปิ้นชื่อว่าตังพี่นานวัดตั้งข้ามไตเนอะเหนือกะเนาะตั้งข้ามเหนือตังพี่นานพ่ออาจารย์เฮาตะกี้พอนี่โอ้คนนี้มันจะธรรมดาเนอะนะเป็นว่าเปิ้นเป็นพ่ออาจารย์มัคคนายกโดยนะอย่างก็ชื่อเปิ้นนามสกุลมะลิเนี่ยมะลิซ้อนกะขอบคุณมะลิวันเนาะพี่นานยังก็ชื่อเปิ้นน่ะถ่ายรูปพี่นานก็จะฟังพิกวัดก่อนนะพี่นานนะโอ้งานเปิ้นก่อเข้าแต่เหมาะขอแสดงความเสียใจตัวเนื้อขยมขยมแต่ละวัดมาฮับเบาตั้งสังฆทานไปโต้ยาวเป็นกิโลพวกนั้นเดี๋ยวนี้แล้วง่ายไม่ต้องนั่งก็ได้แม่ยื่นมือไปฮับไปเลยปกป้องคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยนะขอให้ทุกท่านทุกคนรวมทั้งเจ้าภาพใหญ่วันนี้ได้บุญนักบุญหลายเหมือนกันหมดเนาะได้บุญนักบุญหลายกันญาติโยมที่จัดถวายต้นแต่ละต้นนะก็ได้อยู่ หรือว่าเขาจะเอาต้นปีกบานเอาไว้งานบื้ออื่นต่อก็เจิญเด้อแล้วก็จะไปลืมเด้อในวันที่11นะ11ของเดือนธันวาเดือนหน้าเนี่ยก็งานบุญสวดอิติปิโส
108 จบที่ห่วงแก้วอารามทั้ง3ของวัดปักตางเจริญเด้อไปร่วมบุญด้วยกันเนาะไปร่วมกินร่วมทานด้วยกันขอบคุณทุกท่านทุกคนโดยขอบคุณท่านพระมหาสมชาติโดยตั้งอกตั้งใจงานเต็มหน้าเต็มตา ก็ยังบาละครูบาอาจารย์เนาะได้มาได้ยินได้ฟังก็เป็นเพราะอาจารย์มหาเพื่อมาติดตั้งเครื่องถ่ายทำโอ้ขอบคุณเนอะเจ้าภาพใหญ่เนาะเดินทางไกลเดินทางปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเนอะนะขอบคุณเครื่องเสียงของพระหลวงเจษฎาโดยปันตะพระหลวงบ้านปักตางเจริญเนอะแล้วก็น้องเจเจโดยไอ้ทองอินโดยเนอะ ไอ้ทองอินโดยอันนี้ลูกน้องของน้องเจเจ เอาไปหลายๆเนอะเอาไปหลายๆ ขอบคุณเจ้าภาพเก่าโอ้เป็นนาบุญแท้คณะคุณโยมเป็นประธานในการกล่าวคำขอบคุณนี่12 ปีที่ได้ร่วมกับท่านอนุพงษ์แท้ตั้งหรือว่าเฮียเล็กนี่มีความมั่นคงศรัทธาในพระศาสนาได้จัดสร้างวิหารจนแล้วสำเร็จเลยนะที่วิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้วอันนี้ก็เบนเข็มมาทางบนดอย ก็ไม่เกิน3 ปีนะจะได้แห่โคตานแล้ว โชคดีนะโยมนะเอาเพิ่มเติมไปอย่าอมนะอย่าโยมได้ไปแล้วอย่าอมนะเดี๋ยวมันจะซาน เดี๋ยวมันจะเหาะ เป็นของดีนะในเมตตาธรรมอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในการเผยแผ่ธรรมแต่ยื่นมือมาเลยโยมได้ยื่นมือมาบาต้องโควิดตายหรือสดาญาติโยมได้ทุกคนพี่น้องทางบ้านนั้นมันเกิดของท่านมาท่านอาจารย์พี่น้องอันห้วยละ ห้วยทกพี่น้องทางบ้านโฮ่งนะบ้านแล้วก็มาฮับของดีด้วยเป็นของกำนันรางวัลเล็กๆน้อยๆแต่มากด้วยน้ำใจนะน้อมลำนึกถึงอาจารย์พระครูอภิวาปีหน้ามาแถม ปีนี้บาตราปีหน้าก็มากันแถมสดาญาติโยมงานเลี้ยงต้องมีความเลิกลาปีหน้านี้ก็คงจะใกล้จะสำเร็จแม่อุ้ยเป่งตะกี้ปตูบาแข็งแหงตั้ง95 ปีเนี่ยคนมีบุญนะเนาะจัดแล้วปังหลังนี่อาจจะได้เป็นหมอยาจ้ะ อายุมั่นยืนยาวได้เด้ออาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์มอบเกี้ยขึ้นไปโดยถึง100 สาว ถึง100 สาวอุ้ยหมอนเนาะอุ้ยหมอน5 แผ่นดินแล้วว่าเพิ่นว่าอีแม่เกิดแล้วรู้แต่เมื่อเป็นละอ่อนเนาะ95 ปีบรรณาเชื่อ
างท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพระครูอภิวัฒนะวิกรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ตรงนี้ได้มาเป็นตนบนมิสทายาโยมเป็นเนื้อนำบนมิสทายาโยมในถวายการอันเป็นมหาสังฆทานในวันนี้นะอีแม่ยืนเอาคนข้างหลังมันใจนะมายืนมานั่งนะครับของมาได้สาธุเนอะรถก่อนห้าเวลาเขาว่านี่จะสวะไม่นี่นะรถทาหันเนาะแม่เนาะรถทาหันเนอะสาธุขอบคุณหลายๆอุตส่าห์มาไก่เท่าใดก็มาเป็นอุปสรรคปัญหาเนอะการไก่ไม่ใช่ปัญหาของใจเขาถึงกันเนาะทุกปีท่านอาจารย์ก็ดีใจที่ศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะพี่น้องหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ที่เขาเคารพนับถือกัน ขยับขยา ได้ ย มีครูบาอาจารย์ ใจเย็น เดียวกันบอกว่าพี่น้องขึ้นราบพี่น้อง รถกันใดที่อยู่ตั้งหน้าก็ออกไปก่อน พี่น้องชนเผ่าร ถตั้งหลังก็จะได้ออกโดยไปขยับขยายเอามาเนอศรัทธาต้นของไผ่จะเก็บก็ขอเจริญพรเอามาเกณฑ์อยู่ดีมีสุขเนอะร่วมบุญบ่ต้องนั่งเนอะเตียวแล้วก็แบมือโอ้มีแพนด้าก็มาตัวเนี่ยดูมีแพนด้าได้มาตามตัวมีน้องหมูเด้งมาเนาะดังแต่ดังว่าหมูเด้งเขาก็นึกว่าลูกจีนไปว่าฮิปโป อย่างเป็นหมูเด้งมีลูกจีนเด้งหมูเด้งโมทนาบุญทุกคนเนอมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเอาไม้นี่เฮือตุลุงเตรียมไม้ไปเฮือผู้หมวดชัยพรอู้ต่อไปเดี๋ยวจะขยับขยายย้ายรถเดี๋ยวจะออกยากรถประดมไปเลยขึ้นรถไปเลยเนอะอันดามานี่เตียวโวยก็เดี๋ยวก็ถึงรถละกับวัดเนาะก็เดี๋ยวหมู่ที่เขาอยู่ตั้งจอมตองตั้งเดินรอเขาค่อยไปเอาตั้งลุ่มเอาที่เพิ่นอยู่ไกลๆเนี่ยศรัทธาที่เขาได้ปะอาจารย์ว่าเนี่ยใช้บ่อยๆเขาก็ไปเอาตั้งลุ่มเอาเพิ่นถึงไปหาปะเฮาก็เดี๋ยวไปปะเข้ากรรมแฮมเนาะก็เดี๋ยวไปปะงานอิติปิโสปะตังเจริญแฮมเพื่อก็เอาไปแจกลุ่มพุ่นแฮมอุ้ยเป่งอันเนี้ยอายุ95 ปีอุ้ยเป่งเสิร์ชชมบ้านห้วยโจอันนี้จากรุ่นสู่รุ่นหลายวัยถ้าเป็นงานรุ่นเริงก็จะมีก้าคนหนุ่มถ้าเป็นงานอย่างอี้นี่ทุกวัยเลยทุกเพศทุกวัยได้มากินตาลห่วมกันยืนเอาเนอะยืนแล้วก็เตียวผ่านเฮ้พี่น้องตั้งไก่ก่อนกัลยาพี่น้องแม่แจมพี่น้องตังดอยเต่าเพิ่นก่อนหมู่เฮาที่เฮาจะปะอาจารย์วรรณชัยบ่อยๆเฮาตึงได้ปะเปิ้น11 ธันวาเปิ้นก็จะไปนั่งนักปักตังเจริญพุ่นอยู่อุบาวรรณชัยอันนี้มนต์ตุลงยองเลยครับที่มนต์ครับนี่มนต์ตอนนี้ก็กำลังแจกวัตถุมงคลเป็นแก้วเฮ้ยตามที่ตุลุงมาหันนี่นะม่อนห้วยแก้วหนองผาขาวแล้วก็พุทธศรีคีรีนี่เปิ้นนิยมนะชมชอบตังแก้วตังหินนี่ก็จะหินธรรมดาอันนี้นะแก้วก็แก้วปงคามอยู่ดีมีสุขคามศรัทธาขามกูสิ่งกูอย่างอาจารย์สมหวังว่าคามดุคามด่าหมด
ก้อยเลงเข้ามานะโยมเริ่มมีปลเลอะปลเต๋อก็ต้องรีบร้อนอาจารย์พระครูว่าไม่ต้องฟาว เดี๋ยวมันจะฟาวนะโอ้ขอบคุณเนอะตังพี่หนานพออาจารย์มัคคนายก เสียงดีนี่ได้ยินอาจารย์พระครูเปิ้นชื่อว่าตังพี่หนานวัดตั้งข้ามไตเนอะเหนือกะเนาะตั้งข้ามเหนือตังพี่หนานพ่ออาจารย์เฮาตะกี้พอนี่โอ้คนนี้มันจะธรรมดาเนอะนะเป็นว่าเปิ้นเป็นพ่ออาจารย์มัคคนายกโดยนะอย่างก็ชื่อเปิ้นนามสกุลมะลิเนี่ยมะลิซ้อนกันขอบคุณมะลิวันเนาะพี่หนานยังก็ชื่อเปิ้นน่ะถ่ายรูปพี่นานก็จะฟังพิกวัดก่อนนะพี่นานนะโอ้งานเปิ้นก่อเข้าแต่เหมาะขอแสดงความเสียใจตัวเนื้อขยมขยมแต่ละวัดมาฮับเบาตั้งสังฆทานไปโต้ยาวเป็นกิโลพวกนั้นเดี๋ยวนี้แล้วง่ายอ่ะไม่ต้องนั่งก็ได้ไหมยื่นมือไปฮับไปเลยฮับไปเลยปกป้องคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยนะขอให้ทุกท่านทุกคนรวมทั้งเจ้าภาพใหญ่วันนี้ได้บุญนักบุญหลายเหมือนกันหมดเนาะได้บุญนักบุญหลายกันญาติโยมที่จัดถวายต้นแต่ละต้นนะก็ได้อยู่ หรือว่าเขาจะเอาต้นปีกบานจะต้นปีกบานเอาไว้งานบื้ออื่นต่อก็เจิญเด้อแล้วก็จะไปลืมนึในวันที่11นะ11ของเดือนธันวาเดือนหน้าเนี่ยก็งานบุญสวดอิติปิโส108 จบที่ขวงแก้วอารามทั้ง3ของวัดปักตางเจริญเด้อไปร่วมบุญด้วยกันเนาะไปร่วมกินร่วมทานด้วยกันขอบคุณทุกท่านทุกคนโดยขอบคุณท่านพระมหาสมชาติโดยตั้งอกตั้งใจงานเต็มหน้าเต็มตาญาติโยมที่มาพยาบาลละครูบาอาจารย์เนาะคณะของมาได้ยิน โยมเอสุขุมพรเชิญด้านบนได้ไม่ว่าจะมาจากจังหวัดเชียงรายต่างจังหวัดโอ้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เนาะเดินทาง เพราะว่าได้เปิดแอร์ต้อนรับเย็นสบายเรียบร้อยแม่บ้านขอน้ำดื่มกำเนอร์แม่บ้านญาติโยมขอประสานช่วยน้ำดื่มด้วยพระหลวงเจษฎาโดยปันตะพระหลวงบ้านปักตางเจริญนึแล้วก็น้องเจเจโดยไอ้ทองอินโดยนึ ไอ้ทองอินโดยอันนี้ลูกน้องของน้องเจเจ เอาไปหลายๆนึเอาไปหลายๆ ก็จะไปแจกเพื่อนเพิ่นขอบคุณเจ้าภาพเก่าเนี่ยโอ้เป็นนาบุญแท้คณะคุณโยมเป็นประธานในการกล่าวคำขอบคุณนี่12 ปีที่ได้ร่วมกับท่านอนุพงษ์แท้ตั้งหรือว่าเฮียเล็กนี่มีความมั่นคงศรัทธาในพระศาสนาได้จัดสร้างวิหารจนแล้วสำเร็จเลยนะที่วิหารหลวงของวัดม่อนห้วยแก้วอันนี้ก็เบนเข็มมาทางบนดอย ก็ไม่เกิน3 ปีนะจะได้แห่โคตานแล้ว โชคดีนะโยมนะเอาเพิ่มเติมไปอย่าอมนะอย่าโยมได้ไปแล้วอย่าอมแล้วเดี๋ยวมันจะซาน เดี๋ยวมันจะเหาะ เป็นของดีนะในเมตตาธรรมอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านมีความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจในการเผยแผ่ธรรมแต่ยื่นมือมาเลยโยมได้ยื่นมือมาบาต้องโควิดตายหรือสดาญาติโยมให้ได้ทุกคนพี่น้องทางบ้านนั้นมันเกิดของท่านมาท่านอาจารย์พี่น้องอันห้วยละ ห้วยทกพี่น้องทางบ้านโฮ่งนะมาแล้วก็มาฮับของดีด้วยเป็นของกำนันรางวัลเล็กๆน้อยๆแต่มากด้วยน้ำใจนะน้อมลำนึกถึงอาจารย์พระครูอภิวาปีหน้ามาแถม ปีนี้บาตาปีหน้าก็มากันแถมสดาญาติโยมงานเลี้ยงต้องมีความเลิกลาปีหน้านี้ก็คงจะใกล้จะสำเร็จแม่อุ้ยเป็งตะกี้ปดโต
ตู้บากแข็งแหงตั้ง95 ปีเนี่ยคนมีบุญนะเนาะจัดแล้วปังหลังนี่อาจจะได้เป็นหมอยาจ้ะ อายุมั่นยืนยาวได้เด้ออาจารย์แม่ครูกัลยาณปราโมทย์มอบเกี้ยงไปโดยถึง100 สาว ถึง100 สาวอุ้ยหมอนเนาะอุ้ยหมอน5 แผ่นดินแล้วว่าเพื่อนว่าอีแม่เกิดแล้วรู้แต่เมื่อเป็นละอ่อนอ่ะดูมาถึงตอนนี้95 ปีบรรณาเชื่อแต่มีนายโยมนะที่หิมบ้านของตุลุงพุ่นพี่น้องต้าไม้แม่อุ้ยจันอุ้ยหมอนจันอายุ102 ปีมาวัดใดนะเจ้าพระท่านพระเดชพระคุณมาเลยฮะมาเลยจุกยืนในวันนี้ยื่นมือมาเลยโอ้ไผ่มันได้ก็มาเอาลือมีคณะ ได้ของดี ญา จาก ติโย วัดพุท ม ธศรีคีรีนี่ สาธุชนเศรษฐีผู้ใจบุญในทุนผู้ใจดีกัลยาณมิตรผู้มีเมตตาอันชอบธรรมหลายฝ่ายหลายคณะและหลายครอบครัวโดยเฉพาะพี่น้อง อันประกอบด้วยคุณแม่สุขุมาพรรังพึ่งได้พร้อมคณะทีมงานมืออาชีพระดับประเทศนามว่ามิสมันนี่โปรแกรมโปรเจกต์และกัลยาณมิตรทุกฝ่ายรวมถึงสาธุชนผู้เป็นที่สนิทชิดเชื้อสนิทคุ้นเคยเพื่อนร่วมบุญกันในวันลำพูนในเมธาในป่าซางเราเป็นต้นคณะที่สองมีคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยวัดพระธรรมกายโดยการนำของนายแพทย์นพรัตน์แพทย์หญิงเสาวณีวิบุลสันติเป็นผู้แทนของคณะศิษยานุศิษย์โดยโครงการทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วประเทศคณะกรรมการสายบุญก็มีคุณพ่อรัฐคุณแม่ผ่องพันธ์ปานลำพงบริษัทพึ่งน้อยเบเกอรี่วันนี้ติดภารกิจเลยส่งครอบครัวตลอดจนถึงญาติพี่น้องเป็นผู้แทนขอบคุณคณะที่สองพลอากาศตรีหญิงอิสริยาพรพิชัยสงครามคุณหมอวุฒิพงศ์อารยธรรมโสพลนายกสมาคมเพื่อนไทยในเยอรมันมีคณะครอบครัวของคุณแม่ฟองรวนกันทาทรัพย์ร่วมเป็นเจ้าภาพสายบุญคณะครอบครัวของแม่บัวบานโยริยะและคุณหมอนิลวรรณชัยมาลาตลอดจนถึงสาธุชนญาติโยมหลายคณะในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านพร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมาร่วมด้วยช่วยกันขบวนที่จะเคลื่อนทับบุญตั้งแต่อาคารอเนกประสงค์หรือว่าอาคารหมู่บ้านหน้าโรงเรียนสปุงตอนนี้สักครู่หนึ่งก็จะออกไปเตรียมและตั้งขบวนเพื่อจะเคลื่อนเข้ามาในเวลา 15 นาฬิกาขอเจริญพรต้อนรับคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม80 ปีหลวงพ่อธรรมชโยทั้งสองท่านมีคุณหมอนายแพทย์นพรัตน์แพทย์หญิงเสาวณีสาธุอนุโมทนาตมาภาพในนามเจ้าอาวาสไม่แปลกใจว่าทำไมหล่อจังเลยทำไมน่ารักจังเลยสาธุยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดสปุงน้อยวันนี้เปรมปรีและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะญาติโยมหลายท่านหลายคนมาร่วมในงานทอดกฐินเพราะฉะนั้นเอาดังเหมือนตะกี้เลยมันเบาไปก็มาร่วมโดยดังเหมือนเมื่อกี้เลยตลอดอันนี้ก็ถือว่ามันออกวิทยุด้วยคนที่เป็นต้นแบบหน้า
ญาณจะไปวิทยุด้วย ไม่ต้องเบา ก็ถือว่าเป็นกัล เอ่ ยา อ ณมิตร ญาติโยม กัลยาณธรรม ศรัทธา ของ สาธุชน ญาติโยม บ้านเฮาเนอร์ ของเฮาเนอร์ วันนี้มีหลายฝ่ายหลายคณะ แม่แรง พร้อมเพรียงเรียงหน้ากันมา ของเฮาได้ครับ ร่วมกินยอตาลทักทายไปยังญาติโยม การพัฒนา ผู้ฟังทางสถานีวิทยุ ต่างๆเนาะ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ และได้ถ่ายทอดสด มีความสุขความ ทั้งภาพและเสียง ธุรกิจการงานก็ขอ ได้นำเรียงกับท่านทั้งหลายได้ชมได้ฟังกัน ก็ได้ดิบได้ดีกันกูคู่กูคนอายุมันขวัญยืนเนาะศรัทธาทุกท่านทุกคนตัวเนอร์เอาละน้องเจเจ เปิดเพลงเบาๆให้เปิดฟังเนาะส่งศรัทธาพอสมควรแล้วลารายการสำหรับรายการถ่ายทอดสดในวันนี้อาตมาภาพในนามของทีมงานถ่ายทอดสดของคลื่นสีขาวโดยท่านอาจารย์ใหญ่พระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาวและสถานีวิทยุในเครือข่ายติลิงสัญญาณเชื่อมสัญญาณออกอากาศไปยังบ้านยังจองฮือศรัทธาสาธุชนท่านเจ้าตั้งหลายได้ติดตามรับฟังรับชมการทอดกฐินที่วัดพุทธศรีคีรีในวันนี้ตลอดถึงพิธีตั้งแต่เปิ่นขบวนแห่จนจบพิธีการลาศรัทธาญาติโยมเปิ่นก็กลับกันเป็นส่วนใหญ่แล้วฉะนั้นอาตมาภาพในนามของครอบครัวข่าวในนามครูบาอาจารย์ต้องขอขอบคุณ มาบนศาลามาเอา ทุก เค ค รื่อง น ดื่ม ทุกท่าน มา ที่ เอา มา น้ำ ในงานนี้อยู่ใน โม บ เฮ ริเวณงาน ต้า ก็ มา ดี เอาบนนี้ ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านจังจรก็ดีขอความสุขความสัสดีจงมีแก่สถานาบุญทุกท่านทุกคนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปะระมังสุขัง